เราพยายามทำอยู่ตลอดเวลาและทุกพื้นที่กระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้ครอบคลุมเริ่มเปิดให้ลูกหนี้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนนี้เป็นต้นไปนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าเพื่อให้การช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเป็นไปอย่างต่อเนื่องตรงจุดและทันการยิ่งขึ้นกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนโดยแบ่งเป็น2ระยะในระยะแรกเป็นการเปิดช่องทางการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ซึ่งขณะนี้มีสถาบันการเงินตอบรับเข้าร่วมแล้ว56รายครอบคลุมหนี้จากสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเช่าซื้อรถจำนำทะเบียนรถนาโนไฟแนนซ์และสินเชื่อทุกประเภทของสถาบันการเงินเฉพาะกิจส่วนระยะที่2จะเพิ่มโครงการส่งเสริมความรู้ทางการเงินควบคู่กับการสร้างวินัยทางการเงินพร้อมจัดงานมหกรรมสัญจรทั้งในกรุงเทพและภูมิภาคทั้ง4ภาคทั่วประเทศคาดว่าจะจัดระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ถึงเดือนมกราคมปีหน้าในส่วนของกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องกับทางธนาคารประเทศไทยเลยหลังจากที่เปิดให้มีการลงทะเบียนเราก็จะอยู่ในระบบเดียวกันเราก็จะมีการจัดมหกรรมที่ต่อเนื่องกันนะครับในช่วงระยะเวลาระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม66นะครับจะเป็นเรื่องของการที่กระทรวงการคลังธนาคารประเทศไทยแล้วก็สมาคมสถาบันการเงินของรัฐจะจัดรูปแบบงานมหกรรมสัญจรทั้งในกรุงเทพและ4ภาคทั่วประเทศด้านนายรณดลนุ่มนนท์รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการจัดมหกรรมแก้หนี้ครั้งนี้เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ให้กับลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่รายได้ยังไม่กลับมาปกติจากสถานการณ์โควิด -19 หรือได้รับผลจากค่าครองชีพและอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างตรงจุดสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้พร้อมกับได้รับการส่งเสริมความรู้และสร้างวินัยทางการเงินเพื่อหลุดพ้นจากกับดักหนี้ได้อย่างยั่งยืนเอกวินกาเกนิกรายงานประธานคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาเปิดเผยผลรับฟังความเห็นของประชาชนออกผลิตภัณฑ์ใหม่สลาก6หลักสลาก3หลักเชื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคาและการซื้อหวยนอกระบบได้นายชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาเปิดเผยถึงผลสรุปการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและศึกษาผลกระทบทางสังคมเกี่ยวกับทางออกสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักผ่านการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและการสำรวจด้วยแบบสอบถามทางออนไลน์ทางไปรษณีย์และการสัมภาษณ์ต่อหน้าพบว่าผู้มีส่วนได้เสียส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการออกผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้ง2รูปแบบเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาและการซื้อหวยนอกระบบได้ทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำเงินนอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบรวมทั้งเพื่อให้นำเงินรายได้ส่วนหนึ่งกลับคืนไปแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในมิติต่างๆและแก้ไขปัญหาการพนันในสังคมไทยเพราะรายได้จากการขายสลากส่วนใหญ่มาจากกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเห็นว่าการกำหนดราคาสลาก6หลักควรอยู่ที่80 บาทควรจำหน่ายทั้งในแบบใบและแบบดิจิทัลเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุหรือคนชนบทที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีส่วนเหตุผลที่ประชาชนสนับสนุนการออกสลากตัวเลข3หลักเพราะมองว่าตอบโจทย์ความต้องการของผู้ซื้อสามารถกำหนดหมายเลขที่ตนเองต้องการได้และสามารถลุ้นรับรางวัลทั้ง4รางวัลในรายการเดียวพร้อมเห็นด้วยกับการจัดสรรและจ่ายเงินรางวัลแบบผันแปรและการสมทบเงินรางวัลรวมทั้งการเสนอแนะออกมาตรการจำกัดการเล่นเกมหรือการซื้อสลากด้วยตนเองของผู้ซื้อรวมทั้งมาตรการควบคุมและป้องกันการซื้อสลากของเด็กและเยาวชนโดยกำหนดให้มีระบบลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนซึ่งเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารอย่างชัดเจนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะรวบรวมความคิดเห็นรวมทั้งผลการศึกษาผลกระทบทางสังคมในทุกมิติตลอดจนมาตรการต่างๆเสนอต่อคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและกระทรวงการคลังเพื่อพิจารณานำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าหากรัฐบาลจีนเปิดประเทศจะทำให้มีนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยมากถึง30 ล้านคน
นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยถึงภาวะเงินเฟ้อที่ทำให้ธนาคารกลางในหลายประเทศประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะที่ประเทศไทยได้รับอานิสงส์ในส่วนของเงินบาทอ่อนค่าจาก30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐมาอยู่ที่ระดับ 36-37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจึงส่งผลดีต่อการใช้จ่ายท่องเที่ยวในประเทศทำให้นักท่องเที่ยวมีกำลังซื้อสูงขึ้นและเดินทางเข้ามาเที่ยวหรือพำนักในประเทศไทยนานขึ้นโดยททท.ตั้งเป้าหมายรายได้การท่องเที่ยวจากทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศในปี 2566 อยู่ที่ประมาณ 1.25 ถึง 2.38 ล้านบาทหรือคิดเป็นการฟื้นตัว80%เมื่อเทียบกับรายได้รวมก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 เมื่อปี 2562 อยู่ที่ 3 ล้านบาทอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลจีนอนุญาตให้ชาวจีนออกเที่ยวนอกประเทศได้ประเทศไทยจะมีโอกาสได้นักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึง30 ล้านคนแม้ยาต้านไวรัสโควิด -19 จะอนุญาตให้กระจายไปสถานพยาบาลทั้งภาครัฐเอกชนคลินิกและร้านขายยาได้แล้วแต่คณะกรรมการอาหารและยาย้ำยังเป็นยาควบคุมที่ต้องสั่งจ่ายตามใบสั่งแพทย์เท่านั้นนายแพทย์ไพศาล ด่านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้ออกประกาศเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 โดยมีผลบังคับใช้วานนี้อนุญาตให้ผู้ได้รับอนุญาตนำเข้ายาต้านไวรัสโควิดชนิดรับประทานสามารถกระจายยาดังกล่าวให้กับสถานพยาบาลภาครัฐภาคเอกชนคลินิกเวชกรรมและร้านขายยาที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องโดยมีเภสัชกรประจำร้านได้อย่างไรก็ตามยาต้านไวรัสโควิด -19 เป็นยาควบคุมพิเศษจะมีระบบติดตามการกระจายยาเหมือนยาควบคุมพิเศษอื่นๆเช่นยาสเตียรอยด์โดยสิ่งที่เน้นย้ำคือร้านขายยาจะขายยาต้านไวรัสโควิด -19 ให้ผู้ที่มาซื้อได้ผ่านใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นขณะนี้ได้รับข้อมูลเบื้องต้นว่าผู้ได้รับอนุญาตนำเข้ากระจายยาไปยังโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเช่นองค์การเภสัชกรรมหรืออภ.ยืนยันการดำเนินการของอย.ในการอนุญาตให้นำเข้ายาและกระจายมาถึงร้านขายยาเป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้ปิดกั้นการเข้าถึงยาแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามการใช้ยาต้านไวรัสโควิด -19 มีความจำเพาะสูงการกระจายยาจึงต้องอาศัยดุลยพินิจของแพทย์ตามการวินิจฉัยโรคการให้ร้านขายยาขายได้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องได้รับยาต้านไวรัสการได้รับยาต้องเป็นไปตามหลักการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลซึ่งการเข้าถึงยาในขณะนี้ไม่ได้มีปัญหาเพราะปัจจุบันรัฐบาลจ่ายยาให้ทุกคนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วขอเพียงประชาชนเข้ารับบริการตามสิทธิสุขภาพของตนเองนฤมล อุดมพรรายงานรัฐบาลกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อป้องกันและช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ติดอยู่ในรถยนต์เสียชีวิต จากเหตุการณ์นักเรียนถูกลืมบนรถตู้รับส่งนักเรียนจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ไขปัญหาและให้นำบทเรียนจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากำหนดมาตรการรองรับไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาประสานไปยังสถานศึกษาในสังกัดทั้งของรัฐและเอกชนทั่วประเทศให้คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ป้องกันและช่วยเหลือเด็กที่ติดอยู่ในรถยนต์ขณะที่นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES เร่งพัฒนาโครงการ Smart School Bus ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเป็นไปตามนโยบาย Thailand 4.0 โดยเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นการนำระบบเทคโนโลยีระบบ Internet of Things Sensor หรือ IoT Sensor ที่นำเซ็นเซอร์ติดตั้งเข้าไปในอุปกรณ์เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวและคลื่นความร้อนของเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถซึ่งหากมีการลืมเด็กนักเรียนไว้ในรถเซ็นเซอร์นี้ก็จะทำงานโดยระบบจะแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไปยังโทรศัพท์มือถือผู้ปกครองหรือครูและศูนย์บัญชาการของระบบซึ่งจะทำให้รู้ว่ามีการลืมเด็กไว้ในรถนักเรียนและสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีอันนี้ก็เป็นระบบที่จริง
ก็มีการใช้อยู่แล้วในบางเคสอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ด้วยนะฮะแต่ในเรื่องอื่นๆก็มีเซ็นเซอร์แบบนี้ใช้อยู่แล้วในการตรวจวัดว่ามีมนุษย์อยู่ในสถานที่อย่างเช่นระบบ security ห้องตู้เซฟมันไม่ใช่แค่เซ็นเซอร์นะมันต้องมีซอฟต์แวร์มีระบบคอมพิวเตอร์มีแอปพลิเคชันในมือถือเซ็นเซอร์มันเตือนว่าเราลืมเด็กใช่ไหมฮะสัญญาณไปที่ศูนย์บัญชาการคอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งส่งมาที่มือถือของครูหรือของเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนให้ไปเอาเด็กออกคือถ้าลืมเด็ก10 นาทีก็ขึ้นเตือนแหละอย่างไรก็ตามขณะนี้มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาหลายแห่งได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ออกมาบ้างแล้วแต่ยังไม่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายอาทิวิทยาลัยเทคนิคลำปางได้สร้างระบบป้องกันและเตือนภัยกล่องควบคุมจะสั่งการเปิดประตูรถยนต์และส่งสัญญาณ SMS พร้อมพิกัดสถานที่ไปยังโทรศัพท์ที่ตั้งค่าไว้วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมได้ประดิษฐ์ชุดควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในรถยนต์เมื่อถึงค่าที่กำหนดเครื่องก็จะทำงานและเปิดประตูรถอัตโนมัติและวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีได้ประดิษฐ์เครื่องทำลายกระจกรถยนต์โดยจะติดตั้งไว้ในรถเมื่อกระจกถูกทำลายจะแตกตัวแบบเมล็ดข้าวโพดซึ่งนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมานั้นเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือจากนี้จะประสานไปยังโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของวิทยาลัยนั้นเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มาริชัยโยรายงานDSI เตรียมทยอยเรียกผู้เกี่ยวข้องคดีแชร์ Forex 3D เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมส่วนดีเจแมนและใบเตยอาสยามรอชี้ชัดในการประชุมสรุปของพนักงานสอบสวน7 กันยายนนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าในวันที่7 กันยายนนี้จะมีการประชุมของพนักงานสืบสวนสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในคดีแชร์ Forex 3Dเพื่อหาข้อสรุปว่ามีบุคคลใดบ้างที่จะต้องถูกดำเนินคดีและหลังวันที่10 กันยายนจะมีการทยอยออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในกลุ่ม16 คนว่าบุคคลใดบ้างที่จะต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งในจำนวนนี้มีนายพัฒนพลมินทขินหรือดีเจแมนนางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตยอาสยามแน่นอนแต่จะเข้าข่ายความผิดหรือไม่จะต้องรอดูพยานหลักฐานที่จะมีการสรุปในวันที่7 กันยายนนี้ก่อนว่าเพียงพอต่อการแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าค่ะรัฐบาลเร่งฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศแก้ไขความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยอนุมัติงบประมาณ 5,282 ล้านบาทให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่69 จังหวัดทั่วประเทศใช้ก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนและพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำที่ได้รับความเสียหายจากสาธารณภัยแบ่งเป็นภาคเหนือ9 จังหวัด183 โครงการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ19 จังหวัด883 โครงการภาคกลาง16 จังหวัด580 โครงการภาคตะวันออก7 จังหวัด52 โครงการภาคตะวันตก5 จังหวัด65 โครงการและภาคใต้13 จังหวัด323 โครงการทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเน้นย้ำให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2565 โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของราชการและประชาชนค่ะสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562โครงการพัฒนาระบบกสิกรรมด้วยศาสตร์พระราชาช่วยส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรโดยรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้มีความเป็นอยู่ที่ดีสร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชนแต่ละพื้นที่อย่างเหมาะสมต่อเนื่องสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาปวงประชาเปี่ยมสุข7:18 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศแคนาดาอนุมัติการใช้วัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นของบริษัทโมเดอร์นาที่ปรับปรุงเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแคนาดากล่าวว่าการทดลองทางคลินิกของวัคซีนที่ปรับสูตรใหม่นี้สามารถตอบสนองต่อการสร้างภูมิคุ้มกันในการต้านเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนได้สูงอย่างมีนัยสำคัญกว่าวัคซีนสูตรเดิม
และยังมีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อไวรัสดั้งเดิมด้วยโดยการฉีดวัคซีนดังกล่าวจะใช้เป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นในผู้ใหญ่ที่อายุ18 ปีขึ้นไปขณะที่อังกฤษก็อนุมัติวัคซีนสูตรปรับปรุงใหม่ของบริษัทโมเดอร์นาแล้วรวมทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปก็อนุมัติทั้งวัคซีนสูตรปรับปรุงใหม่ของบริษัทโมเดอร์นาและบริษัทไฟเซอร์ที่มีเป้าหมายในการต้านเชื้อโอมิครอนด้วยแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 รายวันในญี่ปุ่นมากกว่า300คนต่อวันติดต่อกัน3วันแล้วขณะที่ระบบสาธารณสุขของประเทศเผชิญความท้าทายจากการระบาดระลอก 7ที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงญี่ปุ่นรายงานจำนวนผู้เสียชีวิต303คนในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทั้งหมดเพิ่มเป็น 4258 คนนับเป็นจำนวนสูงกว่า 40,000 คนเป็นครั้งแรกขณะที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 149,906 คนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดเพิ่มเป็น 19,117,599 คนอย่างไรก็ตามรัฐบาลญี่ปุ่นไม่ได้บังคับใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อควบคุมการระบาดของโรคแม้จำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในการระบาดระลอกใหม่นี้การเจรจาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่20ชาติหรือ G20 ในอินโดนีเซียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาไม่มีการออกแถลงการร่วมแม้อินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพจะเตือนว่าประเทศชั้นนำด้านเศรษฐกิจของโลกต้องร่วมกันดำเนินการเพื่อต่อสู้กับภาวะโลกร้อนหรือไม่เช่นนั้นก็อาจเสี่ยงต่อการกลายเป็นดินแดนที่ไม่ได้รับการบันทึกไว้ในแผนที่สื่อรายงานว่าความล้มเหลวในการออกแถลงการร่วมของ G20 มีขึ้นขณะที่ปากีสถานเกิดน้ำท่วมหนักทำให้ประชาชนกว่า 1,000 คนเสียชีวิตซึ่งหลายฝ่ายระบุว่าเหตุการณ์เลวร้ายดังกล่าวมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกและมีขึ้นหลังเกิดภาวะภัยแล้งอันเป็นผลมาจากคลื่นความร้อนแผ่ปกคลุมทั่วทั้งครึ่งประเทศจีนต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 คว้าชัยเป็นเกมที่3ติดต่อกันมี9คะแนนจาก5นัดอยู่ที่5ส่วนจิ้งจอกสยามมีแต้มเดียวอันดับสุดท้ายฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีอาตาลันตาชนะโตริโน่ 3-1 ขึ้นเป็นจ่าฝูงมี10คะแนนจาก4นัดเท่ากับโรม่าอีกคู่โบโลญญาเสมอกับซาลานิตาน่า 1-1 มาต่อกันที่การแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์750 เจแปนโอเพ่นที่เมืองโอซาก้าหญิงเดี่ยวรอบ2เมย์รัชนกอินทนนท์มือ8ของโลกตบแซงชนะหานยู่มือ17จากจีน2-1เกมเข้าไปเจอกับคู่ปรับไทซื่อยิงมือวาง2จากไต้หวันขณะที่พรบบีช่อชูวงศ์มือ10โลกพิชิตหวังซี่ยี่จากจีน21-16ทั้ง2เกมรอบ8คนไปเจอกับด่านแกร่งอากาเนะยามากุชิมือวาง1จากญี่ปุ่นชายเดียวกันทพลหวังเจริญมือ28โลกตบชนะรุ่นน้องกุลวุฒิพิทิสารกรองแชมป์โลกคนล่าสุด2-0เกมกันทพลเข้าไปเจอกับฉียู่ฉีจากจีนหญิงคู่จงกลพันธ์กิติธารากุลกับลวินดาประจงใจคู่มือ8ของโลกประสานพิชิตคู่มือ12ของโลกจากจีน2-0เกมเข้าไปเจอกับคิมโซยังกับคองฮียองคู่มือ4จากเกาหลีใต้และคู่ผสมเดชาพลภัววนานุเคราะห์กับทรัพย์สิริแท้รัตนชัยคู่มือวาง2ยังได้ไปต่อตบชนะคู่จากสิงคโปร์2-0เกมด่านต่อไปเจอคู่จากเกาหลีใต้โคซุงฮุนกับเฮวอนสหพันธ์จักรยานนานาชาติ UCI ประกาศโควต้านักปั่นทั่วโลกที่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลก UCI Road Cycling 2022 ที่ประเทศออสเตรเลียวันที่ 18-25 กันยายนนักปั่นไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งด้วยการได้โควต้าถึง2ที่นั่งในรุ่นประชาชนชายซึ่งสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยจะส่งสราวุฒิศิริโรณชัยนักปั่นมือ1ประเภทถนนควงคู่พิรพลชาวเชียงขวางนำทัพไปร่วมชิงชัยรวมทั้งรุ่นประชาชนหญิงเพชรลดาเด่นสมราชกับชนิพรปัตยะและรุ่นเยาวชนชายอีก2คนติณภัทรเมืองเดชกับณัฐวัฒน์มังกรวงศ์เป็นการเพิ่มโอกาสในการลุ้นโควต้าโอลิมปิกเกม 2024 นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปีครั้งที่2วันที่ 9-11 กันยายนที่อาคารชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมามี4ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดประกอบไปด้วยไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนามซึ่งทีมสาวไทยจะลงแข่งเวลา 18 นาฬิกาทั้ง3นัดประเดิมสนามวันที่ 9 กันยายนพบฟิลิปปินส์จากนั้นวันที่ 10 กันยายนพบอินโดนีเซียและวันที่ 11 กันยายนพบเวียดนาม
กอล์ฟอาชีพสตรี SAT TWT Open สนามที่ 7 ชิงเงินรางวัลรวม 2,500,000 บาทสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยที่กบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรีโปรปลายพัชรตุธาคงกระพันธ์แชมป์สนามที่ 4 และ 5 ทำวันเดียว 7 อันเดอร์พาร์สกอร์ 2 วัน 11 อันเดอร์พาร์เท่ากับกุสุมามีชัยสาวเจ้าถิ่นโดยมีบุษบากรสุขพันธ์ตามหลังสโตรกเดียวลุ้นแชมป์กันวันสุดท้ายวันนี้พงษ์เกษมสมศุขรายงานต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ด้วยอันหนึ่งในช่วงวันที่ 4-7 กันยายนร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมิมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 10:18 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 49 เซนติเมตรและเวลา 20:52 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 84 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 4:58 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง38 เซนติเมตรและเวลา 15:54 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง80 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:34 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:29 นาที1 นาทีกับกปท.พฤติกรรมการขับรถที่ไม่ดีก็มีส่วนส่งผลให้ยางเสียหายจนถึงขั้นเป็นปัจจัยที่อาจทำให้ยางระเบิดได้เช่นขับรถปีนหรือเบียดขอบถนนชนไหลทางหรือขอบฟุตบาทบ่อยๆหรือมักออกรถหรือขับรถด้วยความเร็วสูงเบรกรถกระทันหันและบรรทุกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากเกินกว่าที่กำหนดซึ่งล้วนเป็นพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับนอกจากนี้ห้ามเติมลมยางที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐานเพราะจะทำให้ไหลยางเกิดความร้อนสูงเนื้อยางไหม้แก้มยางฉีกขาดบวมซึ่งอาจจะทำให้ยางระเบิดส่วนการเติมลมยางมากเกินไปจะทำให้โครงยางเบ่งตัวเต็มที่ทำให้ความยืดหยุ่นลดลงเมื่อได้รับแรงกระแทกหรือถูกวัสดุทิ่มตำจะเสี่ยงต่อการระเบิดสูง
หลีกเลี่ยงการบรรทุกน้ำหนักมากเกินไปเพราะจะทำให้หน้ายางที่สัมผัสผิวถนนเกิดการบิดตัวและเกิดความร้อนสูงครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอสำนวนหัวมังกุท้ายมังกรหัวมังกุท้ายมังกรเป็นสำนวนหมายถึงส่วนประกอบหรือสิ่งที่ประกอบกันแต่มีลักษณะไม่เข้ากันทั้งมังกุและมังกรในสำนวนนี้มีที่มาจากชื่อเรือตามอักขราพิธานศัพท์เรือมังกุมีหัวและท้ายลักษณะเป็นสามเศร้าส่วนเรือมังกรเป็นเรือพระที่นั่งกราบในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเห็นได้ว่าเรือมังกุเป็นเรือที่ใช้ทั่วไปในลำน้ำส่วนเรือมังกรเป็นเรือพระที่นั่งกราบมีขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเรือกราบนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ว่าเป็นเรือพายมีกระดานเสริมปากเรือพรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดสะเดาะนพเคราะห์พิธีสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพและพุทธาภิเษกพระประจำวันนพเคราะห์จัดงานวันศุกร์ที่ 2 กันยายนพุทธศักราช 2565 โดยกราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระช่วงเช้า 9:30 นาทีเป็นรอบแรกรอบที่ 2 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ 12 ขบวนที่ 7 3 กันยายน 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองเต่าคำตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 8 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือกลับมายังพุทธสถานเชียงใหม่ 20 นาฬิกาเป็นการจัดงานวันกตัญญูพุทธสมาคมและมูลนิธิพุทธสมาคมเป็นเจ้าภาพขบวนที่ 9 18 กันยายน 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนไปยังวัดลังกาตำบลพระห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 10 25 กันยายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดอรัญยวาสตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 11 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงไปยังวัดสันป่าแดงตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนสุดท้าย 10 ตุลาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงเดินทางไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ก็เป็นวันมอบโล่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นรายการกำหนดการรถด่วนขบวนพิเศษเทศกาลเข้าพรรษาในปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่โดยมีกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการก็เป็นกำหนดการที่ท่านจะได้ไปร่วมกิจกรรมในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษในปีนี้ก่อนจากยกมือไหว้กันส่งสัญญาณพบกันอีกครั้ง
พรุ่งนี้เป็นวันพระ ขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธรรมตาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษาครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับไผ่เชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญธรรมตาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ชาติพันธุ์รวมใจรักษานาทีเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ที่2 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 ซึ่งตรงกับเดือน12เดือน10ไปขึ้น7ค่ำญาติโยมวันนี้เป็นวันเสียประจำเดือน12นี่เสีย2วันเสียพุธกับศุกร์ญาติโยมเสียวันพุธกับวันศุกร์ตามคติโหราจารย์บอกว่าวันเสียทางคติเมืองเหนือเขาก็พึงเว้นจากการทำบุญที่เป็นมังคละเป็นมงคลการเฉลิมฉลองกินแขกแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อย่างต่างๆก็พึงเว้นวันเสียตามโบราณการที่สืบสานกันมาตามปกติพื้นเมืองของวัดธาตุคำเชียงใหม่วันนี้อากาศท้องถิ่นก็คงเป็นอากาศเปิดญาติโยมนะแดดแสงแดดก็จะแสดส่องเข้ามาอากาศเปิดนั่นก็ทำให้เขาได้เดินทางสัญจรไปมาในสถานที่ต่างๆสะดวกสบายขึ้นไปกาดไปลีไปซื้อของจ่ายของก็สะดวกสบายขึ้นนี่เพราะอากาศมันเปิดวันนี้เป็นวัน7 ค่ำวันพรุ่งนี้เป็นวัน8 ค่ำเป็นวันพระวันศีลวันศีลในช่วงเดือน12นี่ญาติโยมเอาก็จะได้ไปวัดป่าอารามการกวดเข้าคันเข้า
คือแก่ทุเจ้าประสงค์และก็อุทิศส่วนกุศลเพื่อแก่พ่อแก่แม่แก่ญาติโหโยติกาบุพการีชนผู้ที่ได้ล้มหายตายจากไปนะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำเป็นคติอย่างหนึ่งเดือน12นี้เพิ่นก็บอกว่าได้ปล่อยผีปล่อยเปรตมาเยี่ยมรับของกินของทานจากวงวานพี่น้องอันอยู่แห่งห้องและเมืองคนก็จึงนิยมทำบุญสูนทานกันทานอย่างหนึ่งที่เดือน12เพิ่นนิยมกันก็คือทานเข้าสลากพัดทางเข้าสลากพัดอุทิศส่วนกุศลมือแก่พระสงฆ์องค์เนรวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแต่งวันดาของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาวันวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันทำบุญสุนทานตามเข้าสลากพัดของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาญาติโยมถ้าว่างการว่างงานจะมาร่วมอนุโมทนาตามเข้าสลากด้วยกันก็ขอเชิญชวนที่วัดพระบาทอุดมวันนี้ทางวัดเจดีย์งามเพิ่งจะได้ตามเข้าสลากพัดเฉพาะที่หัววัดถึงก็ประมาณสัก10-20หัววัดเนี่ยเพิ่นก็มานักหนาปาป้านสักเท่าใดเพราะว่าตามประเพณีมันผ่านพ้นไปญาติโยมนะประเพณีที่มันผ่านพ้นไปคือแก่พ่อแก่แม่แก่ครูบาอาจารย์ผู้ล้มหายตายจากไปซึ่งเป็นบุคคลอันสำคัญของครอบครัวของลูกของหลานที่เราและท่านทั้งหลายได้สืบสานมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เข้าของเงินทองนั่นก็ลบลายหายสูญไปไหนเขาได้สืบสานเข้าของสัมปติของพ่อของแม่ของพระคุณบุญงกไว้ก็คืดกินคืดตานหาพ่อหาแม่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็มาตานเข้าสลากพัดคือแก่ญาติโหโยติกาผู้ล้มหายตายจากไปอย่างนี้เป็นต้นวันนี้ได้มาพบจะเอาคุณธรรมที่มีประจำอยู่ในจิตใจของพ่อแม่คุณธรรมที่กล่าวนี้ก็คือคุณธรรมของผู้ใหญ่คือพรหมวิหารญาติโยมนะพรหมวิหารธรรมเป็นธรรมะของผู้ปกครองเป็นธรรมะของผู้ใหญ่ทุกคนจะต้องมีพรหมวิหารธรรมพระธรรมที่เป็นพระพรหมนั่นแหละญาติโยมบุคคลใดที่ได้ปฏิบัติธรรมหรือว่ามีธรรมะ4ข้อเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพระพรหมของลูกของเต้าของลูกศิษย์ลูกหาของลูกน้องป้องป่ายสำหรับเป็นผู้ปกครองถ้าเป็นพระพรหมในมงคลลมหายตายจากไปก็จะเป็นพระพรหมนั้นมี4หน้าญาติโยมหรือว่าพรหม4หน้าพรหม4หน้านั้นมีธรรมะประจำจิตประจำใจของพระพรหมหนึ่งมีเมตตาแปลว่าความรักใคร่2มีกรุณาความสงสาร3มีมุทิตาคือความพลอยยินดี4มีอุเบกขาคือความวางเฉยญาติโยมนะทีนี้เราก็มาอธิบายไล่เรียงศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมะของพระพรหมข้อที่1เมตตาแปลว่าความรักใคร่ต่อลูกเต้าบุตรธิดาต่อลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องป้องป่ายเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกพ่อแม่ทุกคนน่ะมีเมตตาต่อลูกต่อเต้าลูกเต้าจะเป็นคนมะเลเกเรจะเป็นคนยำเตอย่างใดก็ต่างจะเป็นขี้เหล้าเมายาอย่างใดก็ต่างจิตสำนึกของพ่อแม่นั้นยังมีเมตตามีความรักใคร่เมื่อได้ทราบข่าวรู้สึกว่าลูกได้มาปฏิสนธิ
อยู่ในท้องในครรภ์อยู่ในท้องในครรภ์ของแม่เนี่ยแม่ก็อมปอยดูแลลูกที่อยู่ในท้องในครรภ์อดเผ็ดอดเปรี้ยวอดหวานญาติโยมจะไปที่อื่นที่ไกลก็ต้องระมัดระวังจะย่างจะก้าวจะเดินจะเหินจะห่างเพื่อบ่ให้กระทบกระเทือนลูกในท้องของตนเองสำหรับพ่อนั้นก็มีความยินดีสี่ไขทำเวียกทำการทำงานหามรุ่งหามค่ำเสาะเบี้ยหาเงินมาจุนเจือให้ครอบครัวให้ภรรยาให้มีความสุขไม่ได้ทำงานหนักนี่คือเมตตานะเมตตาความรักใคร่พอลูกเต้ากำเนิดเกิดมาดิญาติโยมพอลืมตามองโลกดีอกดีใจได้หันหน้าลูกหน้าเต้านะบางทีก็สลบไปสลบเมียดไปเสียเลือดเสียยางเกิดกำเนิดลูกเต้าพอรู้สึกว่าลูกเต้าปลอดภัยแม่ปลอดภัยพ่อก็ดีอกดีใจนะญาติโยมท่านสาธุชนเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองลูกจะเป็นคนเกกมะเลเกเรยำเปอย่างใดพ่อแม่ก็ยังมีเมตตารักใคร่ลูกทุกผู้ทุกคนอย่างเสมอภาคอย่างลูกมีหลายคนเนี่ยญาติโยมมี 4-5 คนด้วยกันถ้าลูกคนใดเกเรพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงคนนั้นนักกว่าคนอื่นนะเพราะยังช่วยตัวเองบ่ได้เขาจะไปเข้าใจผิดว่าพ่อแม่ลำเอียงฮักคนนั้นมากกว่าไม่ใช่ลำเอียงเพราะว่ามันช่วยตัวเองบ่ได้ญาติโยมวิถีชีวิตการกำเนิดเกิดมามันบ่เหมือนกันเนาะเกิดในเลิกในยามบ่เหมือนกันพ่อแม่ก็จะต้องอุ้มชูดูแลพ่อกวายจนกว่าจะได้ดิบได้ยีจนกว่าจะได้นอนตาหลับความทุกข์ของพ่อแม่ถึงวันมีความทุกข์อยู่3สถาน1ทุกข์เพราะลูกบ่มี2ทุกข์เพราะลูกตาย3ทุกข์เพราะลูกชั่วเนี่ยญาติโยมนะทุกข์ลูกบ่มีเนี่ยโอ้เป็นที่ทุกข์ทนประมาณอยากจะได้ลูกได้เต้ามาสืบสารวงศ์ขกุลมีเข้ามีของแล้วจะเอาไผ่มาสืบสกุลของพ่อของแม่บางทีก็ไปบนบานศาลกล่าวที่ฮั่นที่นี่ที่เพื่อนเล่าขานเล่าลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะขอลูกขอเต้ามากำเนิดเกิดในครอบครัวเป็นทุกข์เป็นร้อนเมื่อมีลูกแล้วญาติโยมลูกได้ถึงแก่กาละได้ล้มหายตายจากไปเป็นทุกข์ทรมานจิตใจอย่างมากบางทีจะเป็นบ้าเป็นบินไปเป็นบ้าเป็นบินไปอย่างเราได้ยินข่าวที่เอาลูกไปห้ำไปเรียนส่งลูกเปิ้นไปรับไปเรียนแล้วไปลืมลูกเปิ้นอยู่ในรถตู้ญาติโยมเสียแก่ชีวิตไปเนี่ยแม่มาหันใส่พ่อมาใส่เป็นลมสลบไป2-3 เตื้อเป็นทุกขเวทนาทุกข์เพราะลูกตายสุดท้ายทุกข์เพราะลูกชั่วญาติโยมนะมีลูกก็ดีละมาตายและลูกชั่วนี่ญาติโยมมันทรมานจิตใจของพ่อของแม่ทุกผู้ทุกคนเรียกว่าทำลายสภาพจิตใจของพ่อแม่ต้องเป็นห่วงเป็นหามเนี่ยทุก3ทุกอันเกิดขึ้นจากพ่อแม่นี่มี3ประการทุกเพราะลูกบ่มีทุกเพราะลูกตายและทุกเพราะลูกชั่วเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเมตตาธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญมีกับพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์เราทุกผู้ทุกคนให้มีเมตตาเมตตาแปลว่าความรักใคร่ต่อลูกเต้าบุตรธิดาลูกน้องป้องปายนี่เป็นธรรมะพระพรหมข้อที่1ธรรมะพระพรหมข้อที่2คือกรุณาคือความสงสารญาติโยมสงสาร
ลูกที่กำเนิดเกิดมาสงสารลูกศิษย์ลูกหาสงสารลูกน้องป้องปายลูกเกิดมาจะเป็นคนผสมประกอบเป็นคนห้อยเปี้ยเสียแขนเสียลักษณะองค์กะเป็นคนบัดเต็มบาทบัดเต็มใบเป็นคนบ้าใบซึ่งตึงอีกพ่อแม่ก็ยังอุตส่าห์เลี้ยงทะนุถนอมนะสงสารลูกเต้ามีกรุณาสงสารลูกเต้าทุกผู้ทุกคนนี่คือเป็นธรรมะประจำอยู่ในจิตในใจของพ่อแม่เฮาทุกผู้ทุกคนที่ธรรมะประการที่สองคือกรุณาสงสารธรรมะประการที่สามธรรมะของพระพรหมคือมุทิตามุทิตานี่คือความพอยินดีพอยินดีเมื่อลูกได้ดิบได้ดีลูกศิษย์ลูกหาได้ดิบได้ดีลูกน้องป้องฝ่ายที่เคยมาอยู่กับเขาได้เป็นฝั่งเป็นฝาได้ดิบได้ดีคนที่เป็นผู้ปกครองน่ะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีมุทิตาอิ่มเบิกบานไปโดยยินดีสีไข่ไปโดยนะบ่ได้อิจฉาตาร้อนต่อลูกต่อเต้าอยู่ที่สูงพอนะมีมุทิตาคือความพอยินดีกับลูกกับเต้านี่เป็นธรรมะของพระพรหมข้อที่สามข้อที่สี่พระพรหมข้อที่สี่คือมีอุเบกขาอุเบกขานี่แปลว่าความวางเฉยนะญาติโยมวางเฉยนี่แบบว่าอยู่ห่างๆพอบ่ไปจ้ำจี้จ้ำใจบ่ไปคือเขาเกิดความรำคาญอย่างอยู่ห่างๆอยู่ที่บนช่องพ่อเหมือนกับที่เราได้ฟังวิทยุฟังเสียงเนี่ยญาติโยมนะเขาเปิดวิทยุได้เสียงบันดีแล้วบ่จับลำบ่เอาแบบไปกวดไปฟีละฟังมันตลอดถ้ามันจี้จ้อมันดับการมันก็เอาก็ไปปรับขึ้นปรับอย่างลูกเต้าบุตรธิดาลูกศิษย์ลูกหาของเขาก็เช่นเดียวกันเมื่อมันอยู่กับร่องกับรอยว่าบักให้นอนสอนบักให้ฟังก็ต้องไปปรับญาติโยมไม่ใช่อุเบกขาอยู่เฉยพอเขาอยู่ที่บนอยู่ที่สูงพอต้องไปปรับเพื่อได้ที่ได้ต่างถ้าได้ที่ได้ต่างเขาก็วางเฉยและอุเบกขาพออย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายธรรมะสี่ข้อเนี่ยเป็นธรรมะของพระพรหมของผู้ใหญ่เด้อมันมีโดยอัตโนมัติอยู่ในจิตในใจของทุกผู้ทุกคนคือมีเมตตาข้อที่หนึ่งสองมีกรุณาความสงสารสามมีมุทิตาคือความพอยินดีสี่มีอุเบกขาคือความวางเฉยอยู่ทางบนพอถ้ามันบาดเดือดร้อนวุ่นวายโบราณเพิ่นบอกว่านอนสูงหรือนอนคว่ำนอนต่ำหรือนอนหงายไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างอื่นนะญาติโยมนอนสูงนอนคว่ำเอาอยู่ที่สูงเนี่ยเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ก็พอมาตั้งรุ่มแต่นอนสูงนอนคว่ำพอลูกน้องต้องไปอยู่จะได้กินจะได้ดำเนินชีวิตอย่างใดไปปรับเพื่อได้เข้าที่เข้าทางส่งห้ามส่งเรียนศึกษาหาวิชาความรู้นี่อยู่สูงหรือนอนคว่ำนอนต่ำหรือนอนหงายลูกเฮาก็ดีลูกศิษย์ก็ดีคือพอไปทางบนพ่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ที่เปิ้นเคยอุปการะคุณเรามานี่เราจะได้ตอบแทนพระคุณของท่านเดือดร้อนอย่างใดก็เข้าไปปฏิบัติรับใช้อยู่ใกล้ชิดนี่นอนต่ำหรือนอนหงายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจะเป็นพระพรหมมีสี่หน้านะหน้าหนึ่งหน้าเมตตาหน้าที่สองหน้ากรุณาหน้าที่สามหน้ามุทิตาหน้าที่สี่หน้าอุเบกขาหรือว่าพรหมสี่หน้าเป็นพรหมวิหารธรรมเมื่อเรารับความอุปการะจากพระพรหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณแก่พ่อแม่แก่ครูบาอาจารย์เช่นพ่อแม่
เอาก็ต้องตอบตีนท่านเลี้ยงเราเลี้ยงท่านตอบช่วยพ่อช่วยแม่ทำการทำงานดำรงวงศกุลของพ่อแม่ให้ดี4ประพฤติตนเป็นคนดีสมควรที่จะได้รับทรัพย์สินมรดกตกทอดสุดท้ายเมื่อพ่อแม่สิ้นกรรมสิ้นบุญไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ท่านอันนี้เขาได้ว่าตอบนี่บุญคุณท่านได้คิดว่าเป็นบุตรที่ดีเป็นบุตรที่ดีของพ่อของแม่ที่เป็นอภิชาตบุตรเป็นบุตรีบุตรชายที่ดีของพ่อของแม่พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ของเขาก็เช่นเดียวกันเอาได้ดีได้รับคำสั่งคำสอนตั้งแต่เรียนชั้นประถมตั้งแต่เรียนอนุบาลมาได้ลวกได้แหลมได้ฉลาดขึ้นมาก็มีครูบาอาจารย์จะไปลืมบุญคุณของครูบาอาจารย์ไปปะที่ไหนพบปะสักการะบูชาเอาคุณงามความดีของท่านไปเส้นซ่องสรรเสริญหมอก้อยรับใจท่านอยู่ใกล้ชิดท่านนี่การเป็นการตอบแทนให้แก่ครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นวันนี้เอาธรรมะมาฝากเรียกว่าธรรมะพรหมวิหารธรรมคือแก่ญาติโยมลูกเต้าบุตรธิดาลูกศิษย์ลูกหาได้นำพาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเฮาก็จะเป็นมงคลกับตนกับตัวในชีวิตภพนี้ชาตินี้อย่างนี้เป็นต้นเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างก็ขออำลาจากญาติโยมท่านสาธุชนไปก่อนในภาคกลางคืนวันศุกร์วันนี้ก็จะมีการเทศน์ธรรมแสดงธรรมและการทำน้ำมนต์คือแก่ศรัทธาญาติโยมได้รับกันอย่างทั่วถึงต่อไปสุดท้ายก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงดลบันดาลให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านได้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความวัฒนาถาวรสมดังปอน4ประการคือมีอายุวันนะสุขภาระมีปฏิภาณทะนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกที่วาราติการเบิ่งกันทุกรูปทุกท่านทุกคนโดยเถิดฟ้านภาลัยก้องไปทั่วเขตสยามน้ำสามผิวงดงามยามได้มาโยนดินมเหสีแห่งเมืองฟางน้ำผิวสวยทั่วถิ่นร่ำลือทั่วท้องธานินโสภินยิ่งกว่านางใดสามกาลเวลาสีผิวนางเปลี่ยนแปลไปในทุกช่วงยามเลิศล้ำอำไพเปรนพิษไทยไหลงดงามหนึ่งในสยามพระนางสามผิวยิ่งใหญ่ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนพักษาพอถึงตอนสายมาช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่องติดตราตรึงใจแม้นใครได้มองงามเหมือนดังรูปทองมองแล้วสุราทำลงเปลี่ยนแปลงผิวแดงระเรื่องามตาพาให้ชวนชมองค์พระเจ้าฟ้าแม่นางสามผิวคู่สมผู้คนนิยมสมบารมีสีล้านนา
ษัตริย์กรุงอังวะได้แล้วอยากยนชมสุดโทธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนามแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลานรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสาวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไปชั่วกาลนานกษัตริย์กรุงอังวะได้แล้วอยากยนชมสุดโทธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนามแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลานรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสาวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไปชั่วกาลนานธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันธินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยพรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดสะเดาะนพเคราะห์พิธีสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพและพุทธาภิเษกพระประจำวันนพเคราะห์จัดงานวันศุกร์ที่2กันยายนพุทธศักราช2565โดยกราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระช่วงเช้า 9:30 น.เป็นรอบแรกรอบที่2 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่12ขบวนที่7
3 กันยายน 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองเต่าคำตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 8 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือกลับมายังพุทธสถานเชียงใหม่ 20 นาฬิกาเป็นการจัดงานวันกตัญญูพุทธสมาคมและมูลนิธิพุทธสมาคมเป็นเจ้าภาพขบวนที่ 9 18 กันยายน 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนไปยังวัดลังกาตำบลพระห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 10 25 กันยายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดอรัญยวาสตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 11 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงไปยังวัดสันป่าแดงตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนสุดท้าย 10 ตุลาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงเดินทางไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ก็เป็นวันมอบโล่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นรายการกำหนดการรถด่วนขบวนพิเศษเทศกาลเข้าพรรษาในปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่โดยมีกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการก็เป็นกำหนดการที่ท่านจะได้ไปร่วมกิจกรรมในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษในปีนี้ก่อนจากยกมือไหว้กันส่งสัญญาณพบกันอีกครั้งขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณงามความดีที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองกับพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาบริเวณคงเขตล้านนาไทยอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดสุเทพพระธาตุเจ้าหริพุนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางและพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทั้งสายโลหิตทั้งญาติธรรมทั้งหลายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหนานพ่อน้อยพี่ป้านาอาข้าราชการบ้านเมืองตำรวจทหารปกป้องรักษาประเทศและครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนหนังสือให้นักเรียนลูกจ้างนายจ้างตลอดผู้ที่ขับรถขับรางรับจ้างพ่อค้านายขายกลุ่มเกษตรขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคู่ทุกคนนานแสนนานได้เทิน
ก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้ใจบุญทั้งหลายได้ไหว้พระเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อไปปนมมือขึ้นว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมาเชนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสาธรรมสารถีสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังยัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังแปลว่าการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วเนอะเซงกล่องเซงกอง
เซ็งมองตำเข่าเซ็งตุเจ้าเตสนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮินมาถึงในเฮินมาถึงมุงมาถึงหม้อข้าวเตาไฟมาถึงในห้องน้ำห้องส้มมาถึงในรถในลามาถึงสถานที่ต่างๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้เปิดวิทยุรับฟังเมื่อว่าในไห่ในสนในกาดในลีเสียงนี้มาถึงบ้านถึงจองของพี่น้องทั้งหลายแล้วปากันลุกฟังนำฟังธรรมการฟังธรรมนี้จะทำให้คนนั้นได้ยกระดับจิตใจขึ้นสูงขึ้นบ่ให้ใจต่ำยอบลงไปมองอันใดก็มองในทางที่บวกบ่ได้มองในทางที่ลบพออันใดก็เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาไปหมดฟังอันใดก็ม่วนเพราะสนอใจแม้แต่เสียงที่เขาด่าเขาแจ้งเขาเล่าหน้าจ่าขวัญเขาประนามเขาดูแควนก็ปรับเข้าเป็นของดีหมดเพราะว่าคนยึดอยู่ในธรรมอยู่ในศีลกินในธรรมบ่ได้อ่อนโอนไปตามนั้นเฮาตึงยิ้มแย้มแจ่มใสได้ที่เขาด่าเพราะอะไรเฮาหูอยู่เพราะว่าเฮาไปยุ่งเขาก่อนเขาจึงปิกมาด่าเฮาถ้าเฮาอยู่ในศีลในธรรมแล้วเฮาบ่ไปยุ่งเขามีส่วนน้อยที่เขาจะมาด่าเฮาที่เขาเล่าเฮาเพราะเฮาเป็นคนก่อเรื่องขึ้นเขาจึงเล่าเฮาที่เขาดูแควนเฮาเพราะเฮาทำตัวให้เขาดูแควนทำใจให้เขาดูแควนเฮาจึงบ่โคตรบ่เกลียดที่เขาอิจฉาริษยาเฮาเพราะเขาเนี่ยอย่างเฮาบ่ได้เฮาจึงบ่มีความหวั่นวิตกอันหยังจึงทำให้จิตใจของคนจากที่ต่ำยอบขึ้นไปสู่ที่สูงมองอันใดก็เพลิดเพลินเจริญตาไปหมดกรรมที่บดีก็เป็นกรรมดีขึ้นสิ่งที่มันทุกข์ก็เกิดเป็นความสุขขึ้นธรรมะนี้ผู้ใดปฏิบัติแล้วฟังแล้วมีแต่บวกกับบวกดีกับดีบ่มีการที่จะลงต่ำได้เพราะฉะนั้นตุลงจึงได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังทุกวันเพื่อจะได้ปรับระบบจิตใจให้มันสูงส่งขึ้นเหมือนกับเฮาไปก้าไปขายเต้าตื่นมันก็หาสาระหาประโยชน์บ่ได้ขายปุดตื่นซ้ำหายใหญ่เมื่อขายของก็อุ่นใจได้กำให้ใจลาบเพื่อจะได้เอากำให้ใจลาบนั้นไปต่อตื่นขึ้นแถมดีขึ้นแถมในฐานะที่เฮาเป็นเจ้าพุทธเฮาจะได้อาบน้ำเฮาจะได้ฟังธรรมเพื่อทำละจิตใจที่มันสกปรกให้มันดีขึ้นสะอาดขึ้นขาวขึ้นในพุทธภาษิตบทนี้ว่าชิตสะจิตตะปริโยทปนังทำใจให้ผ่องใสทำใจให้สะอาดทำใจให้ประเสริฐเจริญยิ่งขึ้นไปเป็นต้นว่าพระพุทธเจ้าไปเผยแพร่พระธรรมคำสอนอยากจะให้คนเฮาพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้นไปถูกพวกเดรัจฉีลุมด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ใจขันติธรรมคือความอดทนด่าว่าร้ายป้ายสีต่างๆนุ่งผ้าก็เหมือนไม่ยิงนุ่งผ้าถุงก็เหมือนประจายว่าสารพัดอย่างจนพระอานนท์พุทธอนุชาทนบ่ได้แล้ว
ลนด่าตึงวันทูลขออาราธนาพระพุทธเจ้าว่าขอให้พระองค์เสด็จไปที่อื่นอย่าเตอะอยู่ที่นี่ถ้าให้เขาด่ามันหาสาระหาประโยชน์มาได้พระองค์ทรงถามพระอานนท์ว่าสิ่งที่เขาด่ามันเป็นความจริงก่อพระอานนท์ตอบว่าบ่เป็นความจริงเมื่อบ่เป็นความจริงเราต้องต่อสู้ต่อไปถ้าเราไปที่อื่นแถมเราก็อย่าโดนด่าแถมหมู่นี้เป็นต้นในที่สุดเดียรถียอมการพระพุทธเจ้ายอมแพ้เพราะพระพุทธเจ้ามีเหตุผลกว่าที่เขาด่าไปนั้นมันมีความจริงบ่ยอมโคตรบ่ยอมเกียรติพัฒนาระดับจิตใจให้สูงส่งยิ่งขึ้นไปเมื่อเฮายังมีสติมีปัญญาอยู่เฮายังกึดไอ้อย่างได้อยู่เป็นคู่เป็นคนอยู่บ่ต้องกลัวเพราะสิ่งที่เขาเหล่านั้นด่ามาบอกมามันบ่เป็นความจริงที่เขาว่าที่เขาเล่าเพราะได้ยินคนอื่นเล่ามาเขาบ่ฮู้เขาจึงเล่าที่เขาทราบเขาแจ้งเขาบ่ฮู้เพราะว่าคนอื่นไปเล่าให้ข้อมูลที่บ่ถูกต้องบางทีอาจเป็นความจริงก็ได้ที่เขาทราบเขาแจ้งเมื่อนั้นเขาก็ต้องยอมรับแล้วใจเขาจะผ่องใสบ่โคตรบ่เกียจมีความอดทนวันนี้จะได้นำเอากรรมที่ว่าลักษณะของคนที่บ่ฮู้จักทำ40 ข้อไม่ใช่40มาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังคนที่บ่ฮู้จักทำนั้นมีอยู่10อย่างดังนี้ 1. คนเมาสุรา 2. คนเลินเล่อ 3. คนบ้าคลั่ง 4. คนได้ทุกข์คับแค้น 5. คนโคตร 6. คนอดทนยาก 7. คนขี้โลภ 8. คนขลาดคือคนขี้กัว 9. คนด่วนได้ 10. คนใฝ่ในกามคุณถ้าคนใดประกอบด้วยลักษณะ10ประการนี้จะเป็นคนที่บ่ฮู้จักธรรมะธรรมโมอันใดถ้าเฮาเว้น10ประการนี้บุคคลนั้นจะฮู้ธรรมะธรรมโมตุลุงจะขอเมตตาเวลากับพี่น้องพ้องหิ่งทั้งหลายอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังในธรรมในลักษณะ10ข้อนี้ท่านเป็นเชื้ออีก่อถ้าท่านบ่เป็นเชื้ออีเชื้อที่ว่ามานี้ท่านจะมีโอกาสได้หูธรรมหันธรรมอยู่มีคนจำนวนนักทีเดียวที่ได้สดับรับฟังเสียงที่ตุลุงออกประกาศเมื่อเจ้าถามว่าบ้านใดเปิ้นก็ฟังกันกูเจ้าเพราะมันชัดเจนดีตะกี้ได้ว่าเป็นกำยองไปหน่อยกลัวพี่น้องทั้งหลายจะเข้าใจว่าเปลี่ยนคนบ่ได้เปลี่ยนคนคนเก่านั่นแล้วคือมันคืมอกคืมใจขึ้นมาว่าไปตำนานเสียงกล่องเสียงก้องเสียงมองตำเข่าเสียงตู่เจ้าเทศนาธรรมพอได้เฮียนปากไปพ่องหวังว่าคงจะบ่เป็นโทษเป็นตาหยังต่อไปนี้จะได้ขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายลักษณะของคนบ่ฮู้จักทำ10อย่างนี้เตื้อข้อไป1. คนเมาสุราเพราะว่าเมานักลำไปบ่มีสติครอบครองหันความผิดเป็นของดีหันของดีเป็นของผิดเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นว่า
เปิ้นกำลังเมาเหล้าเมายาอยู่จะไปเต้ทำถ้าเต้ไปแล้วมันเสียผลเสียประโยชน์ทราบข่าวว่ามีตุเจ้าต่อหนึ่งไปเต้ทำในงานอย่าหมูเต้ไปเล่าไปถึงที่ว่างานใดงานนั้นถ้าไปแล้วเกิบจ้างหายแล้วก็ที่เกิบหายนั้นไม่ใช่มีไผคนขี้เหล้าทั้งนั้นลักไปกำเดียวบ่หินเข้ามาบนฝ่าเงินน้ำบังกำปรากฏว่าคนขี้เหล้าบ่พอใจตุเจ้าไปว่าเงเพื่อนว่าคนขี้เหล้าลักเกิบหมู่เนี้ยมันขาดสติบ่มีสติและแถมพระการหนึ่งคนกินเหล้ามันบ่ใจหายกูคนขี้ลักขี้จกของเพื่อนมันเพียงแต่กินเหล้ามันเมาเหล้าแล้วพ่อก็จ้างแม่ก็จ้างเมียก็จ้างเวลาผัวเมาเหล้ามาลูกเมาเหล้ามากรุณาอย่าไปสอนเวลานั้นเนี่ยเชื้อใดก็จ้างเถอะมันตึงบ่ยอมมันตึงจะบ่ฟังคนขี้เหล้ามันเมาเหล้าอยู่แล้วเอาไปสอนมันยิ่งกึดยิ่งโคตรยิ่งเกลียดเพิ่มเติมขึ้นแถมขอให้ป้อออกแม่ออกผู้ฟังตุลุงในวันนี้ทั้งหลายพยายามจำเอาไว้มันเมาเหล้าก็เอาอกเอาใจมันเหียตุลุงไปนั่งอู้ป้อนานคนหนึ่งตะกอนนี่อยู่ปากกองสารปีแล้วเมื่อลุนปุ่นป่ายนี่ไปอยู่ตังมะกับตองชื่อป้อนานตานั่งอู้กันเรื่องเงี้ยเมาเหล้ามาหาป้อนานก็บอกว่าป้อนานวันนี้ผมเมาน้อยเนื่องเเมากะลูกเหล้าลูกกินมันก็เมากะไม่เป็นยังเมาเตอะลูกเมาเตอะป้อนานอู้ถูกเอาไว้เนี่ยคนมีจิตวิทยาขอฝากขอฟังกรรมนี้ไว้ให้พี่น้องปู่ป้านาอาทั้งหลายเนอพิจารณาเวลานั้นอย่าไปฟังสอนเขาบอกว่าอันยังสักยังเมินไปมันจะดีขึ้นเองตุลุงมีอ้ายคนหนึ่งอ้ายเก่าแถมซ้ำเปิ้นกินเหล้าลำเข้าวัดมาหาตุลุงกอดจามพออ้ายวันนี้กินเหล้ามานี่หน้าแดงปลึงแดงขึ้นเหลือเก่าแถมตุจะไปตักอ้ายนะอ้ายบ่ชอบนะกำข้อลังโคตรเนื้อเดียวนี่นะโคตรอะไรยังก็คนเมาไปซ้ำไปเติมกันนี่อย่างแต่ก่อนลงหนังสือพิมพ์ที่จังหวัดน่านปุ่นคนขี้เหล้ากับคนขี้ยาพิษหัวกันคนขี้ยาอายุนักคนขี้เหล้าอายุน้อยไปป้าใส่กันคนขี้ยาว่าคือคนขี้เหล้าก่อนไอ้ขี้ยาไปไหนมาบ่ะคนขี้ยาก็เอาละจุดใต้ต่ำต่อละต่อไปยังเสียบ่ได้นะไปที่ไหนจังหาอย่างไอ้ขี้เหล้าก็โคตรไอ้ขี้ยาก็โคตรตีหัวกันเนี่ยคนขี้ยามันมีจุดด่างจุดดำของมันอยู่แล้วกองตักมันก็โคตรแล้วหมอกขี้เหล้าอายุแก่หรือคนขี้ยาคินห้องครับเป็นไอนี่อย่างขอคิงไอใส่หาลูกฮะก็ไอใส่คิงกะคนขี้เหล้าก็มิ่งก็ใส่ละตึงขี้เหล้าขี้ยาตีหัวกันตีไปตีมาไอคนขี้ยานั้นมีมีดยอกคนขี้เหล้าเหี้ยคนขี้เหล้าตายคนขี้ยาไปติดคอกมันบ่มีสาระบ่มีประโยชน์อันใดที่จะไปว่าคือมันมีผ
ปมด้อยของมันคนขี้เหล้าคนขี้ยาไผ่ที่ได้ฟังตุลุงเวลานี้คือจำไว้เถอะถ้าเขาเมาเหล้าเมายามาอย่าไปอู้ซ้ำเติมเขาปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมันอย่างปริปนานตาว่าโอ้เหล้าลูกป่อกินก็เมากะแต่ก่อนป่อก็กินเนี่ยมีหลายเคยสอนคนขี้เหล้ามันบอกเป็นลายนะมีป้าน้อยคนหันคนขี้เหล้ามาก็มานั่งสอนกันหมู่นี้มันตึงบ่ฮู้ทำอยู่แล้วมันกินมันเมาแล้วนั่งสอนว่าน้อยเฮ้ยไปกินอย่างนักลำเหลือเหล้าจนพวกบ่ฮู้เนื้อฮู้ตัวโอ้ป้าน้อยเฮ้ยเมื่อป้าน้อยนมป้าน้อยก็กินเขาลูกกินนึ่งเก่าป้าน้อยก็กินเหมือนกันนะป้าน้อยกินแล้วป้าน้อยบ่เหมือนเปิ้นโลโหป้าน้อยคนบ่เหมือนคนก็หมากัน โดนขี้เหล้าด่าเป็นหมาพี่อ่ะก็เปิงมันว่างก็น่ากินแล้วบ่เหมือนเปิ้นเนี่ยมาเหมือนเปิ้นมันเหมือนไผก็หมาได้กะ เนี่ยขอเมตตาเนอะบอกว่าพ่อบอกว่าแม่ลูกเมาเหล้าเมายามาปล่อยมันถ้ามันทะละทลายแก่แต่หักฝักหักฝาขล่มต้มต้ามก็ไปบอกแก่บ้านพุทธมันมีอำนาจเหลือเฮาก่อนอินดูมันก็ปล่อยมันขล่มต้มต้ามกันเดียวมันยุบแล้วก็มันหายสร้างแล้วมันก็จะย่างคนเดียวมันลักษณะเช่นเอี้ยมันมีโอกาสคนขี้เหล้านี่จะได้หู้ได้หันในหลักธรรมคำสอนคนดีๆอย่างเปิ้นอย่างเฮานี่เฮาหู้เปิ้นว่าจะได้เฮาหู้แล้วก็นำไปปฏิบัติยกระดับจิตระดับใจขึ้นมันสูงแถมน้อยวันนี้ตุลุงจะได้อธิบายได้ข้อเดียวเนอะวันต่อไปจะได้อธิบายแถมนอกจากคนขี้เหล้าแล้วก็คนข้อที่สองคนเลินเล่อในภาษาไทยว่าเลินเล่อคนเมืองเขาว่าเลินเล่อเผลอตัวคนบ่มีสติครอบครองอันนี้ก็ฟังธรรมะบ่ได้ฝากฟังไว้กับเจ้าพี่เจ้าน้องทั้งหลายเพื่อได้พิจารณาเมื่อตะวานี้มีแม่แก้วตั้งดอยสะเก็ดปุนโทรมาว่าขอฮื้อตุลุงอู้เรื่องเดือน12มันเป็นเจ้าใดเฮ้อพี่น้องทั้งหลายได้ฟังแถมกำเปิ้นปล่อยเพศดิเจ้าใดเขาก็บอกว่าโอ้เปิ้นก็เตดไปตึงวันแล้วมันมาแน่นใจเหมือนตุลุงนะอีแถมะก็ขอเล่าให้ฟังสักหน่อยเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชใหม่ๆได้เดินทางไปศึกษาสำนักอาจารย์ทิสาประโมกแล้วเลยไปถึงเมืองราชคฤห์บ้านเฮาว่าเมืองราชกหนครพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพญาเจ้าเมืองได้ออกไปพบพระพุทธเจ้าตอนนั้นยังเป็นสมณะอยู่ขอให้สมณะได้ศึกเหียบัดบอดต่อไปละจะแบ่งเมืองให้กินเกิงหนึ่งสมณะหรือพระพุทธเจ้าของเขาเอาพระพุทธเจ้าด้วยเนาะว่าโอ้บ่ฮับเตื้อเพราะว่าตั้งอกตั้งใจบวชแล้วละลูกละเมียละทรัพย์สมบัติมาแล้ว
ฮื้อตึงหมดก็เอาไปได้พระเจ้าพิมพิสารสั่งพระพุทธเจ้าว่าถ้าแสวงหาโมกขธรรมได้หูธรรมแล้วขอมาบอกมาปั่นข้าพองเนอแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยไปพอได้ตรัสรู้แล้วก็นึกถึงกรรมพระเจ้าพิมพิสารเมืองราชคฤห์ก็เสด็จมาสู่วัดเวลุวันเวลุวันนี่แปลว่าป่าไม้ไผ่วันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารสร้างธาตุ84,000 หลังทำบุญฉลอง7 วัน 7 คืนพอหยาดน้ำหมายตาลเสร็จแล้วเมื่อคืนมาเสียงดังซุบสับอยู่ที่หิมปราสาทหันตัวก็มีบ่หันตัวก็มีหมาเห่าเต่าห้องแวดปราสาทจนนอนบ่หลับแจ้งมาก็นำเอาพวกเสนาตั้งหลายเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าที่วัดเวลุวันกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าเจ้าได้ฉลองพระเจดีย์พระธาตุ84,000 หลังหยาดน้ำอุทิศให้แก่พระพุทธศาสนาแล้วเป็นจะได้เมื่อคืนมามีเสียงซุบสับพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเสียงซุบสับหุยห้องมาเฮาแวดบ้านแวดจองนั่นคือเป็นเสียงเพศบรมวงศานุวงศ์ที่ก่อกรรมทำความบดีตายแล้วบ่ได้เกิดบ่ได้งอกเลยไปเป็นเพศแวดอยู่ในปราสาทเขาใครได้ของกินของทานพญาเจ้าเมืองบ่ได้หยาดน้ำอุทิศไปให้เขามาขอส่วนบุญในเวลาสร้างธาตุบ่ได้หยาดน้ำไปหาเขาก็บ่ได้กินก็เลยมาซุบสับแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ไปทำตามนั้นทำบุญอุทิศให้หมู่ญาติทั้งหลายที่ตายไปเป็นเพศเขาหมู่นั้นได้รับส่วนบุญบางคนกรรมน้อยก็ลวดไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาบางคนกรรมกลางก็ไปเกิดมาเป็นคนบางคำกรรมนักก็ปิกไปเป็นเพศอย่างเก่าอย่างเดิมจำเดิมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคนเอาทำบุญทำทานอันใดย่อมจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อหาแม่แล้วก็มีกรรมหยาบน้ำว่ายังกินจิกุศลังกัตตปังกัมมังสเปหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพุนโตเยเตวาอาสามิงฐานเนอติกันตาติคายุกาสตาหนตุฮัลโหลหมู่นี้เป็นต้นเดือน12นี่ตามในธรรมเมืองว่าธรรมเปตพลีว่าเดือน12ออก1 ค่ำไปถึงเดือน12ดับจ่ายมพระบาลนี่เปิ้นปล่อยหมู่ที่เป็นเพศนั้นมาเสาะหาของกินของทานคนเฮามักนิยมทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่ตานสลากหักไม้พ่องตานขันเข้าพ่องตานทำพ่องอันนี้เป็นประเพณีอันดีอันงามของคนเมืองเหนือการที่กึศถึงบุญคุณคนที่สร้างสรรค์ไว้แต่ก่อนที่เฮือนเฮาอยู่นี่ก็เปิ้นสร้างไว้เปิ้นตายละที่บ้านที่เฮาอยู่บ่เดียวก็บ้านของเปิ้นตายละไว้ให้เฮาเพราะฉะนั้นเฮาควรอย่าทำบุญอุทิศเปิ้นบ่นักก็น้อยพอให้พอดีจะไปตานนักตานหนาเมื่อหมู่นั้นไปเป็นเพศแล้วเขาจะมาขอส่วนบุญถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาไปเกิดเป็นคนเข้าสู่นิพพานแล้วก็
เฮาบ่ต้องตานหาเปิ้นก็ได้เฮาบ่ฮู้ว่าเปิ้นไปเป็นอะหยังทำบุญไปเตอะปอกออกแม่ออกบ่เสียหายอย่างเฮาดาขันตกไปสู่เปิ้นนะเปิ้นมาบ้านเฮาดาขันตกไปสู่เปิ้นเอาน้ำมาให้เปิ้นกินมาแล้วอิ่มแล้วเฮาก็ยกเขาในเฮือนแล้วเฮาจะเอาขว้างก็น่าเสียดายอยู่กับปิกเอามากินบุญนั้นก็จะสนองมาถึงพี่น้องทั้งหลายอู้นักก็บ่ได้เพราะคนบ่เดียวมันหัวแหลมจะว่าตู้เจ้าแปลงกินอย่างนี้เป็นต้นฮือกึดเอาคนเดียวพิจารณาคนเดียวแปลงกินก็บ่แปลงกินถึงบัดใจเดือน12เปงเฮาก็ถึงได้กินกันบ่ได้ว่าจะอ่านกลัวพี่น้องทั้งหลายเข้าใจผิดที่ต่างเฮาอยู่นี่รูปร่างหุ่นของเฮาพ่อแม่แปลงขึ้นมาแล้วอันเนี้ยเป็นส่วนที่เฮาได้รับจากพ่อจากแม่มาเมินแล้วของฮืดทำบุญทำทานไปเรื่อยๆเตอะมันตึงจะได้ฮอดจอดถึงฮัลโหลภาษาครูบาเจ้าเจริญพรผมอยากจะให้ตุลุงอธิบายเรื่องการอยู่ร่วมกันเพราะว่าการอยู่ร่วมกันมันจะได้ให้ตุลุงอธิบายว่าการอยู่ร่วมกันคือสามัคคีการช่วยกันปรองดองกันไอ้ยาครับยินดีนะได้อู้ไปนักหลักได้ให้ถึงวันเรื่องอยู่ด้วยกันปรองดองกันคนเฮานี่มักหันแก่ตัวลำไปจะให้มันเหมือนอกเหมือนใจหมดเป็นไปบ่ได้ฮัลโหลเอาไว้สาเจ้าก็เป็นเจ้าตอบปัญหาว่าเป็นภาษาลีบุตรภาษาลีบุตรเนาะฮัลโหลเจ้าตุลุงเจ้าอันข้าเจ้าอันพ่อแม่ข้าเจ้ามันตายเมื่อนั้นแล้วเนาะแล้วทีนี้ข้าเจ้าก็เตือนเปิ้ลเจ้าอย่าไปบางสกุลที่ประชาน่ะได้ก่อได้กะไปเตอเนอดีเนาะคือเติงหาเปิ้นนะบ่เป็นอย่างนะเจ้าบ่เป็นอย่างเด้อบ่เป็นบาปเป็นกรรมหยังบางคนก็ว่ามาดีว่าไปฮ้องเปิ้นมาแหมมีว่าบางคนบอกว่าบัดนี้ไปฮ้องเปิ้นมาแหมมีว่าไปฟังกรรมบางคนเตอะเขามันนักลำไปเขาคิดใจจะได้เขาก็ว่าอย่างนั้นนะหมู่นี้มันน่ามาเป็นอย่างนั้นเจ้าไปเตอะไปปังสกุลนึกปัญญาปังสกุลนึกปัญญาตานกับเข้านึกปัญญาเอาคิดหาบุญคูณเปิ้นพ่อเฮาแม่เฮาลูกบัดใจของเขาลูกเขาบ่คิดพ่อเขาแม่เขาเขาก็บ่คิดหาพ่อเฮาแม่เฮาทำเตอะเนอะแม่เนอะมันจำศีลกินทานเมตตาภาวนาไปใจเพิ่นถึงบอกหรอกเตียงจักใดปันลอดเบียงแก้วยอดมหาเนฮัลโหลอันไว้จ่าตุลุงตุลุงขอถามหน่อยแล้วถามว่าเชื่อใดไปวันพระเนี่ยต้นกำแพงก็ว่าเอาน้ำยาไปอันเดียวกำแพงก็ว่า2 อันก็เอาไปอันแล้วก็ยาอีกเกิงยามันดีเหรอมันดีเหรอมันดีเหรอเป็นยังไงเจ้าเอาไปอันเดียวเปาะเอาไปอันเดียวเปาะตอนจานอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งกำแพงก็เอาไป2 อันแล้วก็3 โซนหน่อตุลุงเอาไปอย่างนักเอาไปอันเดียวพอแล้วเอาไปอันเดียวพอแล้วเนอะหยัด2 เตอร์ได้หยัด2 เตอร์ได้หยัด2 เตอร์ได้เตอร์เดียวก็ได้2 เตอร์ก็ได้
พอนักะพอทีวียังกะเวลาเปิ้นทำบุญทำทานอย่างพระบรมราชินีนาถการในหลวงกาพระบรมโอรสาธิราชกาเปิ้นญาติเตอเดียวนะกะญาติเตอเดียวโลดเดียวนะโอ้เตอเดียวโลดเดียวหันแล้วก็หานป้นญาติแล้วก็ยุดแล้วก็ยังได้ไหนเนาะมันเข้าใจเป็นเจอนั่นว่าอันตอนยะทานั่นเป็นของโตเก่าอันตอนมะโลนนั่นก็เป็นของญาติไปเฮือปีเฮือน้องญาติเตอเดียวก็พอแล้วเพิ่นมาขอถ้าหอมได้อย่าหอมอย่างใดอ่ะฮะถ้าหอมอย่าหอมอย่างใดเด็กก็อยู่บ้านห้องไม่ได้ถ้ามาหาตุลงก็ได้หอมถ้ามาก็ไม่ได้หอมอ่ะถ้าหอมถ้าส่งไปส่งอย่างใดอ่ะส่งธนานัดเขาถึงแกวนละบ้านเฮานะนานัดเนาะโยมอยู่บ้านไหนอยู่สันติดียังส่งบ้านห้องละปูนบุญเจ้าส่งธนานัดไปถามเขาเด้อคนหนุ่มมาเดียวเขาถึงหูส่งฮือตุลุงทองเนี่ยส่งตุลุงทองวัดโสภนารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ถึงแน่นอนธนานัทแล้วแล้วบอกบ้านตำบลของเขาเนอะตุลุงจะได้ส่งใบอนุโมทนาไปเฮือเนอะถ้าว่าจะตานนะตอนใดก็ได้เนอะสุดแล้วแต่ร่วมบุญร่วมกุศลกับตุลุงเปิ้นมาขอเอากระสนองความต้องการของเปิ้นมาขอเอาไปฮื้อเปิ้นก็บ่ใจยินดีเอาไปละไว้เห็นบ่ได้เปิ้นมาขอก็ฮื้อเอียกะเปิ้นว่าแดงเปิ้นบ่ตีบ่ดังเป็นแดงจันไรเปิ้นตีแล้วบ่ดังก็จันไรเปิ้นตีแล้วก็ดังเปิ้นเหียนักน้อยบ่ว่าก่อนเปิ้นยังว่าอยู่ก็ตามใจเปิ้นเถอะเอาก็ตานตามมีตามเกิดฮัลโหลไปสาเจ้าคนที่เปิ้นจะต้านขันเข้านั่นน่ะเปิ้นออกมากับตุลุงบอกคือบ่ยังเปิ้นมาฟังของฮะอย่างว่ามาเปิ้นมาห้ามกันบ่เฮาไปต้านขันเข้าขันน้ำนั่นน่ะคนเปิ้นเปิ้นกินข้าวหายเตาหายเป่าหายตันน่ะเนาะนั่นเป็นยังไงก็ที่ว่าอันที่อันอีปีในบรรถามในกี้น่ะว่าเพิ่นอ้ามบ่เฮาไปตานขันเข้าหาคนตายแล้วคนหมู่นั้นมันตึงอย่างนั้นน่ะมันคนบ่ฮู้ทำมันตึงว่าไปเลยมันก็ได้ยินอยู่ตรงทุกตรงก็อธิบายให้อยู่ถึงวันไปก็ไปเกิดไปสักตึกว่านานแหละครับมันน้อยเกียงไกลมาหาตุลุงเลยเหรอได้ยินเสียงซึ้งอยู่เมื่อกี้เสียงซึ้งนี่นะครับอันนั้นจัดใจจัดเยอะนั่นน่ะไม่อยากจะสร้างแค่เก่งกูยังสีสะล้อก็เก่งเป่าคุยก็เก่งเป่าคุยเป่าเพิ่นแข็งเก่งเพิ่นแข็งเก่งเขียนเข้าง่ายแล้วปนานฟังเลยเอาฟังดูวันนั้นมาที่ตุลงเลยเนาะโอ้คนหลายม่วนเนาะม่วนเนาะวันนั้นเนาะกินม่วนทานม่วนก็ได้มันห้ามเขาก็ได้นั่นมันลูกหลานทั้งนั้นเลยลูกหลานตุลุงนั่นล้อนลูกหลานมาแต่มาว่าหมู่เจ้าด้วยเจ้าเขาหมู่บ้านเขาบ้านใดก็มาเนาะใกล้เพิ่นมาเขามันก็บ่เป็นนั่นน่ะก็นี่ตามธรรมชาติตามธรรมชาติชาวบ้านโอ้โหยังดีกว่าคนที่เพิ่นบ่เข้าใจก็อันนี้เพิ่นยังเข้าใจเพิ่นมาหาน่ะแล้วนี่โอ้ได้ยินฟังคำสั่งคำสอนทุกวันอีกครั้งล่ะไปงานกันเข้าเพิ่นยังไปแล้วก็เฮาว่าโอ้พ่อเฮาแม่เฮาญาติพี่น้องผู้มีคุณเฮามีหยังเฮาทำบุญอยู่ทานก่อนอยู่ถึงวันเนี่ยอยู่ที่เปิ้นบ้านอยู่จองอยู่ให้อยู่นาก็ที่ให้ที่สวนที่ของเปิ้นทั้งนั้น
การขันเข้าขันหน้ามึงว่าจะตึ้งไปอ้ายไปเอ้ยเฮ้ยฟังต้องตึ้งฟังตึ้งเอาให้เตาให้ตันแล้วไปแล้วเขาเกิดอาจารย์นี่เท่ามันเกิดจากความโมโหอย่างเดียวนะความโมโหกึดใจได้ก็ว่าไปเลยจำเป็นเถอะบ่ฟังบ่ฟังบ้านหน้าอินดูมันน่ะตุลงหน้าอินดูเพิ่นกันนะหน้าอินดูเพิ่นกันแล้วเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นคนที่มีคุณธรรมในจังเขาว่าตะกี้นะเจ้าว่าดึงเฉยๆยิ้มแย้มแจ่มใสพยาตานอย่างกินอย่างจังไผวันนี้มีดนตรีประกอบนะวันนี้นะออกละถ้าอย่างดูลงมาตะกี้นะมันกินเหล้ามันเมาหนึ่งหนังมันมาหาเฮามันถามอย่างเฮาก็บอกโอ้ตะก้อนก็จะกินเนี่ยคิงเนี่ยคิงกินก็เป็นยังมาคิงเมาก็เดินเนี่ยมันก็บอกว่าเมาแล้วว่าเมาก็ไปเถอะเนี่ยไปเนี่ยถ้าเขาไปว่ามันอย่างมันถ้าเขาไปว่าอย่างมันพิษใจมือตาเขาน่ะมันท้าทายนะหมูนี่นะก็เขาว่าโอ้คิงกินนังเล่าดึงมันกะหาจะกินอะไรอย่างใดวะเนาะมันบ่มีธรรมะแล้วมันบ่มีอย่างแล้วมีสติควบคุมแล้วเขามันต้องพักไปถามมันก็จะปล่อยมันผ่านไปเนี่ยมันถามเขาก็บอกมันดีๆว่ามันก็บอกเมานะไม่ละเนยเพื่อนจะไปหันไปนี่อันเท่าไหร่คิดนั่งคิดเขาเมามาเนี่ยมันก็มันกินของหาอ่ะให้มันได้อ่ะว่าได้ละมันมีสติควบคุมละยิ่งหากันยิ่งมาหาก่อนไหนยิ่งแห้งไปก็ยิ่งแห้งมาถูกละทุกลงว่าเนี่ยบอกไปจะบุญจะคุณไผ่ละเอาเก่าคนบ้าตาป่อตีตาแม่ตีไม่หันหมดอ่ะจะเอาไหว้สาทุกลงจ้าเจริญพรฮัลโหลทุกลงเจ้าเขาถามหน่อยบ้านปากแก่ล่ะวัดใจปากแก่ด้วยน้องถูกใจปากแก่กะใจบ้านยังน้องถูกบ้านต้นพึ่งต้นลุงนั่นน่ะบ้านต้นลุงนั่นบ้านใหม่เจ้าต้นลุงเจ้าถามหน่อยถามยังอ่ะลูกเจ้าอ่ะที่มันตายไปมันตายไปแต่ไม่เรียนสีนะแล้วมันเก่าที่มันใหม่อยู่ได้ที่น้องเอามันนึงจริงยังปะตามใจเถอะเรื่องลงน่ะเขาจะได้มันอ่ะเอามานงเอาไปตานเนี่ยนะเอาไปตานแล้วก็ปูจามานงเฮก็ได้หรอเจ้าปูจามานงน่ะเอาไปขวางเสียดายมันเผาก็เสียดายมันเอาไปตานให้ตูเจ้าป้อนให้มันแล้วก็เอามานงเฮก็ได้เป็นยังฟังรายการตุลุงตุบ้านฟังถึงวันเจ้าบ้านใหม่มีคนฟังหลายอ่ะอันตุลุงวันน่ะบ้านตุลุงวันน่ะบ้านตุลุงวันปิ้นเฉียวกันว่ะมันปิ้นเฉียวกับตุลุงเหรอเจ้าตุลุงวันน่ะเจ้าวิหารนั่นเมื่อตุลุงวิหารหลังเมื่อเจอแปลงวิหารน่ะเจ้าตั้งไม่รีบมาเจอค่ะคือตั้งไม่รีบมาตัวไม่รีบมาเจอเขามันเสียวมันว่าอย่างนี้แล้วว่าก็ไปกะถ้าเสียววันมันว่าอย่างก็ว่าก็ไปกะเจ้ามันกล้าที่หนาเนี่ยที่หนาเนี่ยปอยหลงที่หนานี่ล่ะเจ้าปอยหลงวัดสะแกงตุลุงแดงปิ้นเจ้าอาวาดตุลุงเจ้าข้าไหวพระเจ้าในห้องนอนเป็นยังเนาะเป็นยังก่อนนอนนะเจ้าก่อนนอนไหวพระเจ้าเฮก็หยาดน้ำไปหาปีหาน้องเฮเจ้าไหวตุลุงปล่อยหลงวัดโฮโงเนาะตุลุงเจ้าถามปัญหาหน่อยได้อ่ะถามล่ะวิจัยวาวตุลุงโฮเม็ดอดหนาวกันยาวอดขันปากกับน้ำบวยอดหนาว
ปากกับปากกับน้ำบวยแม่นอ่ะถูกกับถูกอ่ะแม่นหอมบดฮะฉันขอเลยนะเปิดมันมีเสมอในมันมีมังกอกฮะมันมีเสมอในมันมีมังกอกเปิกมันมีบ้านเสมิงเจ้าในมันมีเมืองกอกบุญเจ้าเปลือกมันมีบ้านเสมิงบุญเจ้าในมีเมืองกรุงเทพบุญในมีกรุงเทพอย่างหานี่ตอบได้เหรอใจมาก็เขาซื้อกินทั้งวันอ่ะเขาซื้อกินทั้งวันเจ้าเปิกมันอยู่บ้านเสมิงในมีเมืองกอกกินทั้งวันเจ้าไอศตรีมเหรอกะไม่ใจอ่ะไม่แม่นอ่ะเจ้าเป็นอย่างอ่ะตอบมาเลยฮะกินหนึ่งเม่งเม่งเจ้าไปเยอะนะไปเล่นนะเจ้าจกดีละกินข้าวละกินเตอเจ้าโอ้กินข้าวกับโทโคเฮกะกำลังมันหลับหมูอยู่อ่ะฮะกำลังหลับหมูอยู่อ๋อจกดีเนอะจกดีเนอะบุญรักษาเปลือกมันมีเสมิงในมีเมืองกอกเป็นว่าเมี่ยงว่ะเขาท่าดีเฮ้ยเมืองกอกนี่เป็นเกลือแล้วเนาะเขาท่าดีฮัลโหลครับกราบนมัสการตุลุงครับจากห้วยลาครับผมห้วยลานี่อยากทำปัญหาว่าทรัพย์ที่หามาได้จากที่คุณบอกเขาได้ออกบ่าออกเองนั้นทั้งชิ้นได้จากการพนันต่างๆได้จากการขู่เข็นได้จากเงินจากใต้โต๊ะต่างๆแล้วมาทำบุญนี่สร้างบ้านแปลงหนี้ต่างๆอยากจะถามว่าจะได้กุศลผลบุญมากน้อยเพียงใดครับลุงอธิบายครับบุญนั้นจะเป็นของคนอื่นไปเห็นหมดเนอะของเจ้าที่เขาไปขู่ไปเข็นออกมานะเขาก็ได้กันหน้าอย่างเดียวนะได้กันหน้าอย่างเดียวเบิ่นว่าบุญได้น้อยเขาก็ได้หน้าอย่างเดียวบุญนั่นไปเป็นของคนที่เขาขู่เขาเข็นออกมาเอาของเพื่อนมาตานมาได้ออกบ่าออกแหงยังเรามาตานโอ้ประเดี๋ยวมันเป็นเป็นหน้าก็ประธานทอดพระป่าทอดกฐินตัวเองแต่ก็ไม่ได้ยังเป็นของคนที่เป็นประธานจะได้น้อยๆเด้อไปแนะนำมือเปิ้นปนมมือเกินสัพพโลกาเวเนมุตโตสัพพสันตาปวัสสิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสนิจังมุทาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควร
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดสะเดาะนพเคราะห์พิธีสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพและพุทธาภิเษกพระประจำวันนพเคราะห์จัดงานวันศุกร์ที่2 กันยายนพุทธศักราช 2565 โดยกราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระช่วงเช้า 9:30 น.เป็นรอบแรกรอบที่2 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่12ขบวนที่ 7 3 กันยายน 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองเต่าคำตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 8 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือกลับมายังพุทธสถานเชียงใหม่ 20 นาฬิกาเป็นการจัดงานวันกตัญญูพุทธสมาคมและมูลนิธิพุทธสมาคมเป็นเจ้าภาพขบวนที่ 9 18 กันยายน 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนไปยังวัดรังกาตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 10 25 กันยายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดอรัญยวาสตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนที่ 11 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงไปยังวัดสันป่าแดงตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา 1 กันขบวนสุดท้าย 12ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการธุรธรรมนำผลดำเนินรายการโดยหยกธรรมณรัตนะขันตะธัมโมทุละธรรมาจะพุทธธัมมารัตนะธัมมาธรรมเมตตากรุณาสาธุโธขอต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านสู่แนวทางในชั้นของทุลธรรมนำพ้นในภายในก็จะขยายความจากการบรรยายในครั้งก่อนเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนและสามารถที่จะน้อมนำเอาหลักการแนวทางของธรรมะไปถือปฏิบัติในชีวิตประจำวันนำเอาไปประยุกต์ใช้เรียกว่าธรรมะประยุกต์ในสถานการณ์แวดล้อมต่างๆที่แต่ละรูปแต่ละนามเราก็ไม่รู้ได้ว่าในแต่ละวาระเนี่ย
จะมีอะไรเข้ามาทางทวารมาแบบไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวแบบปัจจุบันทันด่วน เราก็เลยต้อง ทำการเตรียมพร้อมสำหรับการรับกระทบเพราะนั้นการเตรียมพร้อมหรือเตรียมตนก็ต้องอาศัยองค์ภูมิความรู้ที่ต้องฝึกฝนไว้ก่อนถ้าตนไม่ได้ฝึกตนไว้ก่อนก็ยากที่จะตั้งหลักได้ก็คือไม่เท่าทันต่ออาการกระทบ สัมผัสทางทวารต่างๆเพราะตนไม่ได้เตรียมตนเราไม่ได้เตรียมตนไว้เตรียมแต่ตัวมันก็ไม่ทันเพราะเท่าทันต้องอาศัยสติสมาธิและปัญญาตัวนั้นตัวโลภะตัวโทสะตัวโมหะก็เป็นพื้นจิตเดิมเขาเป็นอะไรที่พร้อมใช้เพราะนั้นเราต้องมาเตรียมตนเราจึงต้องมีการฝึกฝนเตรียมพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆพวกเราอยู่ในโลกสัมผัสเราหนีไม่พ้นที่จะต้องผัสสะเวทนาตัณหาหนีไม่พ้นเราต้องเจอทุกวันผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานแล้วก็ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวกูอันนี้เป็นพื้นจิตเดิมเป็นวิถีเป็นคันลองของการดำเนินโดยลักษณะที่เป็นเราเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติเป็นพื้นจิตเดิมมันเป็นอย่างนั้นหลายครั้งผัสสะเวทนาตัณหาแล้วเกิดเรื่องราวตั้งแต่เล็กๆกลางๆแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราก็จะมานั่งบ่นว่าไม่น่าเลยถ้ารู้อย่างนี้เราจะไม่พูดอย่างนั้นจะไม่คิดอย่างนั้นจะไม่ทำอย่างนั้นไม่น่าเลยมันเป็นเรื่องเศร้าไปแล้วตอนหลังเราก็มักจะพูดแบบนี้ถ้ารู้อย่างนี้ถ้าคิดได้หน่อยหนึ่งถ้าคิดได้สักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบนี้แบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นนะชีวิตคงไม่เจอปัญหาแบบนี้คงไม่ต้องเสียเงินเสียทองแบบนี้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวมีปัญหาทั้งตัวเองทั้งคนรอบข้างก็ได้รับผลกันไปทั่วหน้าเพราะเราเผลอสติหรือตั้งหลักไม่ทันใช้การแสดงออกเพราะนั้นจุดสำคัญที่เราจะต้องมาเตรียมตนเพราะปกติเราไม่ค่อยเตรียมตนเราอยู่ใน
อนามัยของทุลโลกภายนอกทุลโลกภายในเราก็เตรียมตัวนะบรรจุกระสุนพร้อมใช้ตัวโลภะตัวโทสะตัวโมหะตัวอวิชชาตัวอัตตามานะทิฏฐิเราเตรียมพร้อมใช้สำหรับชั้นตัวทุลโลกซึ่งตรงนั้นแหละคืออันตรายแต่เปรียบเทียบกับเหมือนกับว่ายืนอยู่ตรงปากเหวแล้วจะหล่นแล้วถ้าลงไปก็งานเข้าชีวิตเรามันสุ่มเสี่ยงแบบนั้นจริงๆเราจะปล่อยให้อยู่ยืนอยู่อย่างนี้วันใดวันหนึ่งเราต้องพลาดแน่เหมือนคนเขาบอกว่าขับรถไปบนถนนอย่าประมาทระมัดระวังให้ดีนะเขาว่าอย่างนั้นขาข้างหนึ่งข้างขวาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะขาอีกข้างหนึ่งข้างซ้ายอยู่ในคุกแล้วสถานการณ์มันมาปัจจุบันทันด่วนเราไม่รู้ไงว่าเราจะเจออะไรข้างหน้านะหรือถ้าเจออะไรข้างหลังก็คือเข้ามาชนท้ายเราก็เสียผลประโยชน์เหมือนกันเราก็ขึ้นพรวดพลาดเหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นการกระทบสัมผัสในชีวิตประจำวันเนี่ยธรรมะจะมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือเราปฏิบัติธรรมทุกวันนี้เราซ้อมในสำนักซ้อมโอ้โหเข้มข้นนะเข้าคอร์ส3 วัน 7 วันเข้มข้นตลอดเวลาแต่พอเราลงสนามจริงเนี่ยเราออกมาสู่ทุลโลกภายนอกทุลโลกภายในแล้วเจอกระทบสัมผัสที่ฝึกมาที่ปฏิบัติมาหลายวาระเวลาเหมือนกับว่าไม่ได้ผลเลยใช้ไม่ได้ก็คือสอบตกโดนกระทบผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานอัตตามานะทิฏฐิตัวกูขึ้นพรวดพลาดก็เราก็ฝึกกันนะไม่ใช่ไม่ฝึกเราฝึกมาอุกฤษมากเนี่ยเราฝึกมาค่อนข้างจะหลายวาระแต่เวลาจะเอามาใช้ในสถานการณ์จริงเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ได้ผลมันทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้ทำไมอัตตาตัวกูมันขึ้นได้ตลอดยิ่งเวลาเสียผลประโยชน์โลกธรรมะก็ลืมสนิทเลยไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วกูขอลุยกับมึงอย่างเดียวมันจะว่าอย่างนั้นและสุดท้ายก็จะมาจบตรงที่นั่งเศร้าคอตกร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาไหลไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่น่าเลยผมหลงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ผมสารพัดเหตุผลที่จะหยิบยกออกมาบอกแล้วใครจะมาแก้ไขไอ้สิ่งที่มันทำไปแล้วให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกรรมมันสำเร็จไปแล้วไงมากันเป็นแผงเลยทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยอัยการศาลกรมราชทัณฑ์โอ้โหวุ่นวายมากเลยชีวิตไม่มีใครอยากไปหรอกไม่มีใครอยากเกิดเรื่องแต่ทีนี้มันควบคุมตัวเองไม่ได้ผมบันดาลโทสะผมหน้ามืดนี่ผมหึงมีเหตุผลอะไรอีกที่จะบอกว่าผมสารพัดเหตุผลเลยใช่ไหมนี่คือการขับเคลื่อนกำลังของจิตชั้นตัวในภายในอยู่ในใจของพวกเราถ้าให้น่ากลัวก็บอกว่าไอ้นี่คือผีโทสะ
ผีโลภะผีโมหะมันคอยหลอกหลอนนะแล้วก็ชี้นำการแสดงออกในทางที่เป็นผลร้ายในทางลบผีทั้งนั้นเลยก็คือผีอยู่ในใจของพวกเรากลัวผีข้างนอกนะแลบลิ้นปลิ้นตา แต่พวกเราไม่เคยกลัวผีข้างใน มันอยู่ในใจเรา ถ้าเปรียบเป็นบ้านก็คือมีผู้ร้ายอยู่ในบ้านตลอดเวลาเผลอเป็นโดนผีพวกนี้มันอยู่ในใจของพวกเราผีโทสะเราอยู่กับพวกมันจนเราคุ้นเคยว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตส่วนหนึ่งของครอบครัวเราผีแต่เวลามันบ้าขึ้นเข้มข้นขึ้นมาเนี่ยผีมันไม่เห็นเลยว่านี่คือพ่อคือแม่คือพี่คือน้องคือลูกคือหลานมันไม่สนอะไรสักอย่างสามีภรรยาผีก็คือผีไงมันไม่สนใจว่าไอ้นี่คือผู้มีคุณนะนี่คือคนที่เรารักนะ เก็บเรียบหมดเลยบางทีตายยกครัวเป็นเรื่องเศร้าเราทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่ามันอยู่ในใจเราประมาทไม่ได้ลองมันถึงจุดขึ้นมาเมื่อไหร่ยิ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมนั่นแหละยิ่งตัวดีระวังให้ดี เพราะมันจะโดนสอบโดนลองตลอดนะถูกสอบถูกลองดูว่าปฏิบัติมาเข้มข้นขนาดไหนของจริงหรือของปลอม ผู้บรรยายได้โดนตลอดถึงรู้เลยว่าโอ้โหนะโดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมไปปิดไปกั้นมันไปกดหัวมันไว้ไปสมถะ ระวังมันตีกลับล่ะนะระวังมันตีกลับอยู่ในใจของพวกเรามีอัตตามีมานะมีทิฏฐิมีสัญชาตญาณดิบโหดเอาตรงนี้แหละโอ้โหน่ากลัวเลยเราเห็นสื่อนะเราเห็นสื่อในทางโซเชียลเป็นไงโอ้โหไม่คิดเลยว่ามนุษย์นี่จะทำกับมนุษย์ได้ขนาดนี้สัญชาตญาณดิบทั้งนั้นเลยนะดิบโหดไอ้เราก็ชอบดูชอบฟังชอบติดตามแต่มันอยู่ในใจเรานะเราพร้อมจะเป็นฆาตกรพร้อมจะเป็นลองเสียผลประโยชน์มันถูกจุดเรากล้าปฏิเสธได้ไหมว่ามันเราควบคุมมันได้แล้วคือไอ้ไม่มีนี่คงไม่ปฏิเสธอะทุกคนมีหมดความรักความโลภความโกรธความหลงบรรจุมาแล้วเนี่ยบรรจุกระสุนพร้อมใช้บรรจุกระสุนพร้อมใช้บรรจุมาแล้วลงโปรแกรมมาแล้วไม่รู้ว่าใครอุตริมาลงโปรแกรมแบบนี้ให้เราก็เลยรักโลภโกรธหลงกินกามเกียจโกงนะเราก็เลยเล่นเป็นเลยแบบบทนี้เลยเล่นเป็นเลยเพราะมันมีข้อมูลให้เล่นมีโปรแกรมให้เล่นเราก็ไม่เคยเพิกเฉยใช่ไหมเราเล่นไปแล้วมันก็สนุก สนุกสนานนะโปรแกรมเหล่านี้ลงโปรแกรมมาเรียบร้อยนี่เรียกว่าจิตชั้นตัวมีปริมาณความเข้มข้นมากๆก็เป็นอัตตามากขึ้นตัวกูมากขึ้นทิฏฐิมากขึ้นเหตุผลโอ้โหเหตุผลเยอะๆนี่ไม่ใช่ดีเนี่ยมันหลบตัวกูเหตุผลไปลงที่คนนั้นคนนี้หาแพะเราถูกตลอดคนอื่นผิดตลอดเห็นไหมมันหาแพะหาที่ลงเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวปัดออกนอกตัวไปหมดตัวไม่เคยโดนสักทีไปโดนคนอื่นจิต
ธรรมะมีของแก้กันที่เรามาทบทวนเรามาขยายความก็เพราะว่าเราต้องการที่จะฟื้นให้มีกำลังของพละขึ้นมาเราก็ต้องมาฝึกฝนมาเจริญปัญญามาฟังกัลยาณมิตรผู้บรรยายยกธรรมผู้บรรยายคนนี้เป็นกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่เดินทางร่วมกับพวกเราคือเดินทางไปสู่ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายแต่ระหว่างที่ยังเดินไปยังไม่ถึงเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเบี้ยไล่ลายทางเนี่ยเราต้องเก็บเกี่ยวอะไรเราจะต้องเก็บเกี่ยวอะไรให้สมประโยชน์จากการที่เรามีกายมนุษย์และเรามีชีวิตประจำวันไม่ใช่เราไหลไปตามกระแสสัมผัสใช่ไหมอันนั้นมันง่ายล่ะรักโลภโกรธหลงกินกามเกลียดโกงอันนั้นเราคุ้นชินเรามีโปรแกรมเราเล่นเป็นแล้วไงคุ้นชินมากมีโปรแกรมเหล่านี้เราเล่นเป็นแต่ระหว่างนี้มันได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่านั้นเราต้องเก็บเกี่ยวเก็บให้ได้ในที่นี้ก็คืออาริยจิตฟังดูก็สูงชนเพดาน อาริยจิตเข้าใจนะต้องเก็บเกี่ยวอาริยจิตให้สมประโยชน์จากการที่มีกายมนุษย์ไอเราใช้กายมนุษย์ไปปุยี่ปุยำไปเก็บไปเกี่ยวไอ้นรกจิตไอ้เปรตจิตสุรกายจิตสัตว์เดรัจฉานจิตโอ้ยได้เยอะแยะคนนึงเป็นขอบเป็นกรรม เป็นกรรมเป็นเวรนะได้เยอะได้แยะแล้วโอ้โหจะเก็บอะไรกันนักกันหนาพอเก็บอย่างอื่นบ้างกายนี้ปรุงอริยจิตได้เก็บเกี่ยวอริยจิตได้ไม่เก็บไปเก็บนรกมาเปรตมาอสุรกายมาสัตว์เดรัจฉานมานะพรหมวิหารสี่ดีๆไม่เก็บไปเบียดเบียนกันโอ้ยมันถนัดทะเนคล่องแคล่วชำนิชำนาญวสีเสียเหลือเกินในการเบียดเบียนออกกฎบัตรกฎหมายกฎหมาสารพัดออกมาเต็มไปหมด ดิ้นไม่ออกแล้วทุกวันเนี่ยอยู่ตรงไหนก็อยู่ยากไปหมดมนุษย์มันเบียดเบียนกันมันเข้ากรียุคแห่งการเบียดเบียนเนี่ยธรรมะเอาไปไว้ข้างๆไม่สนใจเอากฎหมายมนุษย์นะกฎโลกมาอยู่เหนือกฎธรรมอีกเอากฎมนุษย์มากฎโอ้อานิจจัง มันเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโลกมันเป็นไปอย่างนั้นภายใต้การชี้นำของจิตที่มีตัวประกอบมันก็ต้องสร้างกฎตัวขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดจิตที่มีตัวประกอบด้วยโลภะจิตโทสะจิตโมหะจิตอัตตาจิตมานะจิตทิฏฐิจิตตัวกูจิตพวกนี้มันจะสร้างอะไรก็สร้างกฎกูขึ้นมาสิกฎกูไว้ทำอะไรกฎกูไว้กดหัวมึง ประมาณนั้น มันสร้างกฎกูกฎอะไรไม่รู้สารพัดเต็มไปหมดเลยนะนี่ก็จะหนีก็ไปอยู่ต่างประเทศก็ไปเจอกฎอื่นๆกฎกูที่ต่างประเทศอีกเพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยมันนี่แหละอยู่ในโลกของพระพุทธศาสนาที่ยังมีร่องรอยเหลืออยู่เนี่ยช้าเร็วกว่านี้อิสลามเอาไปกินหมดแล้วตอนนี้มันแทรกซึมเข้าไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นคัมภีร์พระพุทธศาสนาพวกเรายังมีโอกาสเราจะเริ่มอบรมศึกษาปฏิบัติในยุคนี้สมัยนี้เร่งรีบทำความเพียรเก็บเกี่ยวอาริยจิตเนี่ยอาริยจิตก็จะมาถึงรายการนี้ก็จะมาบอกมาเล่ามาสู่กันฟังกัลยาณมิตรไม่ใช่มาสอนหรอกเก็บเกี่ยวเอาไปไอ้ที่ดีก็เก็บเกี่ยวไปที่ไม่ดีฟังแล้วไม่เข้าท่าเอาคืนขอคืนบางทีก็คุยมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างออกทะเลบ้างเข้าป่าบ้างหัวเราะบ้างสนุกสนาน
แต่มันมีสาระอยู่ข้างในแต่สาระเล็กๆแต่ไม่มีหยอกล้อกันบ้างฟังธรรมะไปเครียดไปจะเครียดไปทำไมนะฟังแล้วเครียดฟังทำไม ฟังให้มันไม่เครียดสิเกี่ยวเก็บเกี่ยวอาริยจิตวิธีการอุบายวิธีโดยแยบคายตรงนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนี่ตรงนี้คือจุดสำคัญคือจุดพีคนะจุดสำคัญเลยคือจะต้องเป็นยุทธวิธีอุบายวิธีก็คือวิธีการในการปฏิบัติการทางจิตโดยเยี่ยงอย่างไรโดยเยี่ยงอย่างไรปรุงแล้วแต่งแล้วกำเนิดกำลังของพระห้าขึ้นมาเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพระได้อาริยจิตนี่รายการนี้เพราะเรามาถึงชั้นนี้ไงเราก็ต้องคุยเรื่องนี้ถ้าถึงชั้นโลกแล้วจะมาคุยเรื่องนี้ได้ยังไงชั้นของธุระโลกเขาก็คุยเรื่องอย่างอื่นเรื่องกินกามเกียรติโกงเงินทองสารพัดโชคลาภวาสนาทรัพย์สินเงินทองธุรกิจธุรการธุรธรรมไม่คุยเขาคุยอย่างอื่นใช่ไหมคนส่วนมากเขาก็บอกสอนวิธีทำมาหากินทำยังไงจะรวยยังไงจะให้เงินยังไงจะได้เงินยังไงแล้วก็หลอกกันไอ้บทจะได้เงินเอาถูกมันหลอกซะอีกกลายเป็นเสียเงินก็โลกในธุระโลกมันมีแต่เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายไอ้เราก็ไปหลงกลเชื่อเขาเอาลงสักเม็ด2 เม็ดลงสักหน่อย2 หน่อยเม็ดละ100,000 200,000ถูกมันโกงซะอีกนี่เดี๋ยวนี้มันโกงล้ำลึกอยู่ดีๆไม่ว่าดีโทรศัพท์กิ้งขึ้นมาเอาไอ้นี่เป็นคอเซ็นเตอร์มันหลอกเอาเงินจากบัญชีเราไปอีกเว้นนะมีสารพัดเลยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายมันมาทุกทิศทุกทางไอ้เราไม่เท่าทันบางทีนักปฏิบัติธรรมนี่เถนตรงมองโลกในแง่ดีนะวันๆเราก็มีแต่อุบายวิธีโดยแยบคายอุบายวิธีโดยแยบคายเราไปเจอเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเขาให้หงายหลังเลยเงินหมดบัญชีจบกันนะนี่โลกมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในชั้นของธุระโลกภายนอกธุระโลกภายในมันก็จะมุ่งผลประโยชน์โลกทรัพย์สินเงินทองนะมันจะมามุ่งเอานิสัยเอาธุรธรรมเอาชั่วโมงธรรมมันไม่มีหรอกก็มีแต่ชั่วโมงกรรมสร้างเวรสร้างกรรมกันทุกวันแต่มันก็มีผลตอบแทนนั่นแหละเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจในสภาวธรรมตรงตามความเป็นจริงเราก็เข้าใจว่าหลบได้เลี่ยงได้รวยแล้วทุกอย่างคงจะดีที่ไหนได้ไปสะสมกรรมไม่ต้องเยอะต้องแยะบทจะได้ใช้ตังค์ไม่ได้ใช้ตังค์ซะแล้วไปนอนพังงับอยู่ที่โรงพยาบาลกรรมมันส่งผลการกระทำมีผลตอบแทนไงจิตเขายุติธรรมที่สุดเขาบันทึกข้อมูลหมดเลยเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลหมดเก็บข้อมูลหมดดิ้นไม่ได้หลุดไม่ได้ถ้าไม่มีจิตยุติธรรมแบบนี้นี่โอ้โหโลกคงไม่มีการจัดสรรใครดีใครสูงใครต่ำละเอียดบ้าใบบอดหนวกสูงต่ำดำขาวคงจัดสรรไม่ได้หรอกแต่เพราะความยุติธรรมของจิตนะมีอยู่จริงท่านเก็บสะสมข้อมูลจริงมีผลจริงมันจึงแยกแยะได้เห็นภาพมามันแตกต่างแบบนี้นี่เองนะกลไกซับซ้อนมากเราเข้าไม่ถึงหรอกมีแต่ปัญญาญาณของสัพพัญญุตญาณของพระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ทรงเห็นลึกหลายชั้นเชิงซ้อนละเอียดเราเอาแค่ผิววันเนี้ยนะว่างเว้นจากธุระโลกเราก็อินเข้าไปในอนามัยของธุระโลกเราก็เข้าใจว่าธุระธรรมเนี่ยมันจะสอดคล้องกับธุระโลกได้ยังไงใจเรามุ่งไปเพื่อจะแสวงหาเงินหาทองใช่ไหมหาปัจจัย4ปัจจัย5เมียน้อยเมียหลวงผัวน้อยผัวหลวงกิ๊กแก๊กอะไรต่างๆเราก็มุ่งไปทางนู้น มันจะมีเวลามาธุระธรรมเหรอนะมันคิดไม่ได้นึกไม่ออกนี่แต่รายการนี้พวกเราโชคดีนะหรือผู้บรรยายโชคดีไม่รู้
เรามีกัลยาณมิตรมาบอกกล่าวมาเล่าสู่กันฟังว่าไม่จำเพาะแค่ธุระโลกหรอกนะที่มันรันนิ่งไปตามรักโลภโกรธหลงกินกามเกียรติโกงมีธุรธรรมในภายในสอดคล้องกับธุระโลกไปด้วยกันได้ไอ้ใครจะบอกว่าไปด้วยกันไม่ได้ถ้าไปโลกก็ต้องไปโลกไปธรรมก็ต้องไปธรรมไปพร้อมๆกันไม่ได้นะอันนั้นก็เป็นเหตุผลของแต่ละบุคคลที่เขาจะตีความเหมือนการตีความกฎหมายอ่ะเห็นไหมนักกฎหมายหรือทนายความแต่ละคนเขาตีความข้อกฎหมายข้อหนึ่งแตกแยกย่อยเป็นนะวรรคหนึ่งวรรคสองอะไรก็ว่ากันไปแต่ธุรธรรมนำพ้นก็เป็นแขนงหนึ่งของผู้บรรยายธรรมไงเราไม่ได้ออกนอกกรอบไม่ได้พาออกนอกทะเลเรารู้แต่ว่าแบบนี้นี่เทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติแล้วไปได้เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังด้วยเหตุด้วยปัจจัยพอโอกาสดีใช่ไหมก็มาเล่าสู่กันฟังก็เป็นองค์ความรู้เป็นทัศนคติของผู้บรรยายธรรมท่านหนึ่งแค่นั้นเองคนหนึ่งนะไม่ใช่เป็นมาตรฐานเพราะเราไม่ได้เรียนปริญญาเราไม่ได้จบปริญญาอะไรมานะจากเต็มที่ก็นักธรรมตรีนักธรรมโทสมัยบวชเป็นพระนะอันนี้มันก็พอไปวัดไปวาได้นะตอนตีสี่ตีห้าแต่ว่าประสบการณ์ชีวิตที่มันโดนมาสารพัดเนี่ยถ้าเป็นจอมยุทธมันก็บาดแผลเวอะหวะนะแต่ไม่ตายนะไม่ตายเพราะว่าตายก็คงมาบรรยายไม่ได้เพราะไม่ตายก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันซะหน่อยว่าเราผ่านมาได้ด้วยอะไรมาถึงตรงนี้โอ้โหเป็นยังไงเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ห่างไกลธรรมะไม่ได้ห่างไกลธรรมะธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมมีธรรมอยู่ในใจตลอดเวลาออนไลน์ฝึกไปฝนไปสัมผัสสัมพันธ์เจอสารพัดสารเพทั้งโลกนะเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเสียเงินเสียทองเสียดอกเบี้ยนะนี่มันก็เจ็บปวดรวดร้าวนะสารพัดนั่นคือธรรมะนั่นคือข้อสอบนะวันนั้นเรามองเห็นว่าโอ้โหชีวิตร้ายชีวิตร้าวฉานเหลือเกินตกอับตกต่ำถึงที่สุดแล้วลำบากลำบนแย่แล้วนะจะฆ่าตัวตายกันแล้วพอวันที่เรามีธรรมะเราบอกโอ้โหนั่นแหละคือข้อสอบนั่นแหละคือของดีเราได้เรียนรู้นะไม่มีมันไม่มีสวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกชีวิตที่เดินอยู่เพราะเราต้องมาฝึกตนเราต้องมาเจอโลกสัมผัสต้องมาฝึกตนมาเจอโลกสัมผัสก่อนหน้านี้เราไม่เจอทุลธรรมใช่ไหมเราเจอแต่ทุลโลกเราก็ฝึกตัวอัตตาตัวมานะตัวทิฏฐิตัวเห็นผิดตัวเพ่งโทษตัวผลประโยชน์สารพัดตัวทั้งหลายมันอยู่ในใจเราโอ้โหร้อนลุ่มกลุ่มนะมุ่งแต่อยากจะคิดจะเอาอย่างเดียวจิตที่คิดจะเอาเนี่ยจิตที่คิดจะเอาเนี่ยมันเหนื่อยนะมันก็ต้องคิดแผนนู่นทำนี่เป็นธุระโลกภายในธุระโลกภายนอกใช่ไหมนี่มันคิดไปในเรื่องราวของรักโลภโกรธหลงรักโลภโกรธหลงไปในทิศทางนั้นหมดภายในด้วยการชี้นำของจิตที่มีตัวประกอบทั้งนั้นเลยนะจิตที่มีตัวประกอบรางวัลที่ได้คือทุกเหตุเพศภัยทุกเหตุเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บให้รางวัลตลอดบางทีเงินในบัญชีมันเพิ่มแต่ว่าทุกเหตุเพศภัยไม่สบายใจเลยวันที่มาสู่ธุลธรรมมีระบบผ่อนคลายระบบผ่อนคลายคลายอัตราตัวกูให้มันลดปริมาณลง
นะเพราะว่าอัตตาตัวกูที่มันเหนียวแน่นเนี่ยมันแตะไม่ได้กระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนขึ้นพรวดพลาดจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะขี้โมโหโทรศัพท์มือถือพังเป็นเครื่องได้อะไรขึ้นมาและชีวิตก็ผ่านไปเอา30 ปี40 ปี50 ปีขาลงแล้วไม่ได้อะไรเลยได้แต่จิตที่มีตัวประกอบเป็นอัตตาตัวกูขึ้นมาพอมีเหตุภายนอกกระทบทำใจไม่ค่อยได้ร้องห่มร้องไห้สารพัดสารเพเพราะเราไม่เคยฝึกตนไม่เคยมีระบบภูมิคุ้มกันทางจิตเราฝึกแต่ตัวมันก็มีอัตตาตัวกูแก่กล้าขึ้นเนี่ยทีนี้เราจะฝึกตนแล้วก็เข้าสู่แนวทางของธุรธรรมในภายในเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละคือศรัทธาความเพียรสติสมาธิและปัญญาดีอย่างไรทำไมต้องธุรธรรมนี่ทำไมต้องธุรธรรมดีอย่างไรแล้วจะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรในชีวิตประจำวันเราจะต้องตั้งหลักในใจเราอย่างไรเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนกำลังเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าในใจมีข้อมูลจิตอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นธรรมสายดับธรรมสายดับเราไม่ปฏิเสธธรรมสายเกิดชั้นตัวใช่ไหมมันมีจริงแต่เราก็ต้องไม่ปฏิเสธแล้วว่าธรรมสายดับนะธรรมสายเกิดชั้นตัวมันมีจริงแต่ในชั้นนี้คือธรรมสายดับชั้นตนในภายในมีจริงหลายครั้งที่รอดมาได้ก็เพราะธรรมชั้นตนคอยเยียวยาคอยช่วยเหลือถ้าไม่รอดจากความรู้สึกที่เป็นอัตตาตัวกูให้บ้าขึ้นใช่ไหมพอมีชั้นตนชะลอตัวซะหน่อยไม่ให้มันบ้ามากไปกว่านี้ใช่ไหมพอมันบ้ามากมันก็ทุกเหตุเพศภัยต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเราก็ต้องลำดับเข้าสู่ธุรธรรมในภายในซึ่งมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติและธรรมดาซึ่งมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติและธรรมดาทำความแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างลวงลึกของท่านพละ5ระดับนี้ให้ปรากฏบังเกิดขึ้นด้วยอุบายวิธีโดยแยบคายฟังดูก็ง่ายแต่วิธีการล่ะเราก็จะมาคุยกันเรื่องวิธีการในแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละลมหายใจเราจะเก็บเกี่ยวอาริยจิตระดับนี้ได้อย่างไรใช่ไหมคือทรัพย์ภายในที่เป็นอริยจิตธุระโลกเราก็เก็บเกี่ยวทรัพย์ภายนอกที่เป็นทรัพย์สินเงินทองธุรธรรมเราเก็บเกี่ยวอาริยจิตเป็นทรัพย์สินในภายในให้ปรากฏบังเกิดอะไรคือทรัพย์ภายในทรัพย์สติทรัพย์สมาธิทรัพย์ปัญญานี่คืออริยจิตทรัพย์ในภายในซึ่งเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ในชีวิตประจำวันบางคนเขาก็ต้องไปปฏิบัติการทางจิตตามสำนักธรรมต่างๆตามแต่สัญญาตามแต่ร่องรอยที่เราไม่มีเวลาไงพวกเราต้องอยู่อย่างเงี้ยต้องอยู่กับครอบครัวต้องอยู่กับเพื่อนต้องอยู่กับหน้าที่การงานเขามันต้องใช้เงินไงเนี่ยไม่มีเวลาปลีกตนอันนั้นก็แขนงหนึ่งแต่เราต้องอยู่ในสถานการณ์จริงเราจะใช้โอกาสอันงดงามอย่างนี้ในการเก็บเกี่ยวอาริยจิตให้ได้ในแต่ละวันนะด้วยอุบายวิธีโดยเยี่ยงอย่างไรบางคนฟังก็บอกมันไม่ได้หรอกมันค้านแย้งกันเพราะจะต้องไปนั่งหลับตาต้องมีเวลาต้องสงบต้องมีสถานที่
ก็ในชั้นนั้นคือสมถะก็ไม่ปฏิเสธแต่ในชั้นนี้เขาเรียกว่าสมถะวิปัสสนาธุลธรรมในภายในนี่คือสมถะวิปัสสนาไปพร้อมๆกันร่วมไปกลมเกลืนกันไปเกื้อกูลกันไปทั้งสมถะทั้งวิปัสสนามีอยู่ในตรงนี้แหละในสถานการณ์ในโลกปัจจุบันในชีวิตประจำวันนี่ไม่ได้ไปค้านแย้งแต่ความเข้าใจโดยพื้นฐานเดิมก็เข้าใจกันไปแต่ชั้นนี้ก็เป็นทัศนะหนึ่งของผู้บรรยายคนหนึ่งแค่นั้นเองเขาประยุกต์ใช้ธรรมะศึกษาธรรมะมาเขาเอาธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรทำให้ได้อริยจิตทำให้เกิดนิสัยใหม่ทำให้นิสัยเปลี่ยนทำให้โทสะมันลดลงจากกลายเป็นคนขี้โมโหนะกลายเป็นคนขี้โมโหไม่มาโหไม่มีนะเพราะมันครึ่งกลางกระด้างกระเดื่องเริ่มไม่โมโหมีแต่โมอย่างเดียวนี่เพราะถ้ามันโมโหมันเข้ารอบของมันเลยแต่นี่มันขึ้นเหมือนกันนะมันขึ้นแล้วมันขึ้นถึงกลางทางแล้วมันไปต่อไม่ได้จิตมันกลายเป็นหัวเราะไปเลยก็มีบางทีโมโหปุ๊บมือนี่คว้าจะเอาอะไรเฟี้ยงพอยกขึ้นมาแค่นั้นเอ้าหัวเราะกากเลยมันโมโหไม่เต็มกำลังเหมือนเดิมมันไม่ไปแสดงว่าปริมาณข้อมูลจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะมันลดได้จริงๆนะเราไม่ใช่กินยาแล้วมันลดนะแต่ใช้อุบายวิธีใช้อุบายบ่อยๆมากๆเนืองๆตื้อมันอยู่นั่นน่ะจนมันลดลงไปพอมันลดตอนหลังมันไม่สามารถจะชี้นำการแสดงออกในทางที่เป็นอกุศลได้เพราะแต่เดิมนี่ผัสสะเวทนาโทสะมันขึ้นเลยใช่ไหมเสียผลประโยชน์โลกมันจะชี้นำการแสดงออกผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกในทางที่เป็นอกุศลออกมา3แนวทางคิดพูดทำภายใต้การชี้นำผลักดันของจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะมูลจิตแต่พอกระด้างกระเดื่องนี่มันหมายถึงว่ามันมีกำลังจิตอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่แล้วในใจของพวกเราเขาก็เกิดจุดประกายขึ้นมาแล้วออนไลน์ขึ้นมาในใจเบียดให้มันตกล่องแซงขึ้นไปนะจนชี้นำการแสดงออกจนจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะมันขึ้นสู่วิถีจิตไม่ได้เต็มกำลังมันก็ไปถึงกลางทางก็หมดแรงนะจิตที่มีตนประกอบด้วยศรัทธาความเพียรพละเนี่ยก็เข้าควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้เพราะว่าผ่านกระบวนการในการฝึกจนชำนิชำนาญวสีในสถานการณ์จริงอันนี้เป็นธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชาท่านให้ขึ้นหรือไม่ขึ้นให้เกิดหรือไม่เกิดแต่ว่าสามารถปรุงด้วยเหตุด้วยปัจจัยนะเริ่มตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในโดยเริ่มต้นที่โยนิโสมนสิการในปฐมกาลแล้วก็จะลำดับทำให้เหตุปัจจัยภายนอกสู่ภายในกำเนิดกำลังของพละขึ้นมาซึ่งปกติเขามีอยู่แล้วไงแต่บางทีไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดเขาก็ไม่เกิดแต่พอมีเหตุมีปัจจัยให้เกิดเขาก็เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นจิตที่เข้ามายังสภาวะของใจให้สงบระงับจิตฝ่ายตรงข้ามในจิตชั้นตัวโทสะจิตเนี่ยในแต่เดิมเนี่ยเขามีเหตุมีปัจจัยให้เกิดคือเสียหน้าเสียราคาผลประโยชน์ภายนอกส่งผลสู่ภายในเป็นอัตตาตัวกูเกิดมานะเกิดทิฏฐิส่งจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะขึ้นสู่วิถีจิตเข้าไปควบคุมสถานการณ์ของใจก็เป็นสภาวะของความโกรธพอความโกรธขึ้นก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกในสัดส่วนที่เป็นอกุศลการกระทำนั่นก็คือส่งผลออกมาอย่างนั้นนั่นคือแต่เดิมจิตที่มีความโกรธก็จะเป็นอย่างนั้นผัสสะก็เวทนาโกรธขึ้น
ผัสสะก็เวทนาโกรธขึ้นทุกครั้งมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะพวกเราลองสังเกตใจเราดูเวลาเราเสียผลประโยชน์โลกหนักๆหน่วงเสียหน้าเสียราคาเสียความรู้สึกผัสสะเวทนาโกรธผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานโกรธอัตตามานะทิฏฐิโกรธโอ้ยไม่เบื่อหรือไงไอ้จิตตัวเนี้ยมันขึ้นตลอดเป็นของเก่านี่ว่าของเก่าของดั้งเดิมพวกเราก็เลยอนุรักษ์นิยมไว้ไม่เป็นไรอนุรักษ์มันไว้ในใจเรานี่แหละไม่งั้นไม่มีอารมณ์ ให้มันมีอารมณ์ซะหน่อยผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานโกรธอันนี้ยกตัวอย่างตัวเดียวเนี่ยตัวอื่นมันก็ไม่ว่ากันนะก็มันก็มีเหมือนกันนะเหมือนเดิมนั่นแหละนะผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมผัสสะเวทนาตัณหาความทยานอยากกินกามเกียรติอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมอันนี้คือเราเล่นตัวโกรธก่อนเพราะไอ้ตัวโกรธนี่คือทับหน้าถ้าโกรธลงได้แสดงว่าพละมีกำลังมากขึ้นตามลำดับเดี๋ยวก็ค่อยเขาจะไปจัดการไอ้ตัวอื่นเองเราไม่ต้องไปชี้นำอะไรมากมายพละที่มีกำลังเขาเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งที่มีปรากฏเกิดขึ้นในใจของเราด้วยเหตุด้วยปัจจัยโดยมีจุดประกายเริ่มต้นที่โยนิโสมนสิการแต่ฝ่ายตรงข้ามนี่มันเริ่มต้นด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายนะฝ่ายชั้นตนเริ่มต้นด้วยโยนิโสมนสิการเขามีกำลังของเขาขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าบางทีกำลังมันไม่แข็งแกร่งพอเราไม่ได้ฝึกตรงนี้เราไปฝึกตรงนู้นไงไอ้ฝั่งนู้นมันก็แข็งแรงแต่จะให้ฝั่งนี้แข็งแรงจนวันที่เขาแข็งแรงเขาก็จะไปจัดการกันเองเขาเรียกว่าจิตล้างจิตเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมอะไรอย่างนี้แหละเขาจัดการเขาเองไม่ใช่เราที่มีอัตตาตัวกูบอกว่าจะไปจัดการจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะในใจแล้วเกลียดมันเหลือเกินไม่ชอบมันเลยมันขึ้นแล้วมันร้อนรุ่มกลุ้มใจใช่ไหมฉุนเฉียวเกลี้ยวกราดขาดความเมตตาหน้าอินหน้าพรมมองไม่เห็นสักใครว่าใครเป็นใครใช่ไหมแต่นั่นน่ะมันเป็นธรรมชาติสายเกิดมันเป็นเพียงแค่ลมเป็นเพียงแค่ความรู้สึกมันปรุงแต่งด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่มันมีของมันอย่างนั้นน่ะจนเราคุ้นชินจนเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะนั่นคือความเพี้ยนคือความผิดปกตินั่นคืออัตตานั่นคือมานะคือทิฏฐิคือตัวกูนั่นคือเหตุแห่งทุกข์นั่นคือสมุทัยสัตว์นั่นคือพืชเชื้อของการก่อกำเนิดขุมพลังแห่งความทุกข์นั่นคือการสืบทอดสืบต่อวัฏฏะในใจของเราให้ยืดเยื้อต่อไปนั่นคือภพนั่นคือภูมินั่นคือที่เกิดของสัตว์ต่างๆในอบายภูมิไม่เชื่อก็อนุรักษ์มันดู เราก็จะเห็นว่ามันส่งไปไหนก็มันเวลามันเกิดขึ้นมันก็เหมือนทุกขติเป็นที่หวังได้มันทุกข์อยู่แล้วไงแล้วมันจะส่งไปสุขติภูมิหรือเปล่าล่ะมันไม่ใช่พืชเชื้อของการนำส่งภาวะฐานะจิตวิญญาณสู่สุขติภูมิมันจะพาไปอบายภูมิแล้วถ้าขืนเราตัวเนี่ยเราสะสมไว้ในปริมาณมากๆล่ะมันก็คือมะเร็งทางจิตทางวิญญาณนั่นเองผลมันออกเป็นทุกข์แน่นอนอยู่แล้วเรามีจิตชั้นตนตนเข้ามามีสติสมาธิปัญญามาเตือนตนเตือนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละจะมาช่วยเหลือจะมาปลดล็อกชั้นตัวให้มันบรรเทาเบาบางจนหมดศักยภาพก็คือตนอะไรเราก็ต้องส่งเสริมตนศรัทธาความเพียรตนสติตนสมาธิตนปัญญาใช่ไหมซึ่งธรรมชาติชนิดนี้มีอยู่แล้วในใจของเราสามารถปรุงกำลังของธรรมชาติเหล่านี้ให้มีปริมาณมีความเข้มข้นมีกำลังมากขึ้นในยุคสมัยที่มีกายมนุษย์เราก็เข้าสู่กระบวนการในการเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติธรรมเริ่มต้นสู่ธุรธรรมภายนอกกฎระเบียบรูปแบบสีสันพิธีกรรมของเส้นไหว้ต่างๆเป็นธุรธรรมภายนอก
เข้าสู่ธุรธรรมในภายในที่สุดก็มาถึงชั้นนี้ชั้นของธุรธรรมในภายในเราไม่ได้ว่ากันเรื่องกฎระเบียบรูปแบบภายนอกแล้วเพราะจะเดินสู่ความว่างเปล่าของชีวิตแล้วจะไปเอาอะไรมาติดไม้ติดมือไปอีกอ่ะใช่ไหมเราจะต้องเดินสู่ความว่างเปล่าของชีวิตไปสู่จุดศูนย์ถ่วงซึ่งมันไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่าจริงๆนะแต่เดิมมันว่างเปล่าอิสระลอยตัวที่มันมีรายละเอียดมากมายเพราะไอ้ชั้นตัวมันสร้างขึ้นมาตัณหาอุปทานมันสร้างโลกมันสร้างอัตตาสร้างมานะสร้างทิฏฐิสร้างเรื่องราวต่างๆโครงการนู่นโครงการนี่กฎบัตรกฎหมายสารพัดสารเพขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละคือจิตชั้นตัวเรากำลังสู่ความเป็นอิสระลอยตัว เดินสู่ความว่างเปล่าของชีวิตจะไปแบกกฎรูปแบบสีสันต่างๆเอามาทำไมมันไม่มีเหตุปัจจัยของการที่จะต้องไปแบกตรงนั้นอีกแล้วก็คือเข้าสู่ธุรธรรมในภายในเหลือข้อสุดท้ายคือรู้ควรอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีหน้าที่2ชั้นธุระโลกตามสัญญาตามร่องรอยต่างๆหน้าที่การงานครอบครัวก็ต้องบริหารไปปากท้องใช่ไหมเงินทองมันต้องมีต้องใช้เป็นธุระโลกภายนอกลึกๆในใจนะกำหนดหมายไว้เก็บเกี่ยวอาริยจิตเป็นธุรธรรมอยู่ในภายในนะใช้สูตรเข้าไปกำกับนะใช้สูตรเข้าไปกำกับเป็นบทปฏิบัติการทางจิตเป็นธุรธรรมในภายในชีวิตประจำวันนะไม่ได้หนีโลกหนีสังคมไปอยู่คนเดียวในป่าอยู่ในป่านิสัยถูกกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนแล้วนิ่งในไม่โต้ตอบแล้วยอมแล้วหยุดแล้วเย็นแล้วนิ่งในไม่โต้ตอบเพื่อต้องการอาริยจิตฝืนทนต่ออาการของวัฏจักรจิตเดิมจริงๆแล้วไม่ยากง่ายมากก็คือไม่ต้องทำอะไรกระทบสัมผัสกำหนดกรอบไว้ก่อนตั้งโยนิโสมนสิการไว้ก่อนกำหนดกรอบไว้ก่อนตั้งโยนิโสมนสิการไว้ก่อนถึงหัวข้อของการควบคุมการแสดงออกคือเราจะควบคุมการแสดงออกให้ดีที่สุดไม่หลุดไม่รั่วไม่โผล่นะไม่หลุดไม่รั่วไม่โผล่ไม่เผลอนี่ตั้งหัวข้อแล้วเราจะยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบไม่ยากไอ้ที่ยากเพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันไม่ยอมเนี่ยใช้สูตร4 ยอเข้าไปกำกับเป็นเทคนิคเป็นวิธีการของผู้บรรยายธรรมคนหนึ่งของนักปฏิบัติธรรมคนหนึ่งใช้สูตร4 ยอเข้าไปกำกับเข้าไปจับไปกำหนดกรอบกระชับพื้นที่ไม่ใช่กระชับที่พื้นที่แถวลาดประสงค์ไม่ใช่นะอันนี้กระชับพื้นที่ในใจของเรากำหนดกรอบใช้สูตร4 ยอเข้าไปกำกับยอที่1โยนิโสมนสิการยอที่2ยอมยอที่3หยุดยอที่4เย็นมีดีเทลเข้าไปหน่อยหนึ่งคือนิ่งในไม่โต้ตอบใช้สูตรนี้กำกับแค่นี้แหละสูตร4 ยอโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือเรากำหนดกรอบแล้วเรากำลังเข้าสู่บทปฏิบัติการทางจิตใช้เป็นลักษณะธรรมะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจะเรียนมาขนาดไหนศึกษามาขนาดไหนไม่สนใจเราก็เอามา
กรอบแล้วมาประยุกต์เป็นธรรมะปฏิบัติในภายในปัจจุบันใช้บทปฏิบัติการทางจิตแค่นี้เป็นธุรธรรมในภายในภายนอกก็ทำไปนะหน้าที่การงานไม่ได้สนใจไม่ได้เกี่ยวกันนะไอ้ข้างนอกก็ทำไปสิไม่ได้ค้านแย้งกับธุระภายนอกเลยเพราะเรายังคงต้องยืนเดินนั่งนอนกินนะเดินทางไปนู่นไปนี่ปกติแต่ในใจลึกๆเนี่ยเราใช้ธรรมะธุรธรรมในภายในเข้าไปกำกับเป็นบทปฏิบัติการทางจิตเพื่อที่ต้องการให้ได้เกิดกำลังจิตขับเคลื่อนคือพละห้าและสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นตัวเพาะบ่มเป็นตัวหล่อหลอมพอเกิดสถานการณ์เข้ามาตนที่ตั้งไว้ก่อนเนี่ยเขาจะเข้ามาทำหน้าที่ในการควบคุมระบบแสดงออกในระหว่างฝืนทนต่ออาการกระทบสัมผัสภายนอกระหว่างฝืนระหว่างทนระหว่างที่ตนออกแรงเนี่ยมันจะกำเนิดกำลังของพละขึ้นมาตรงนี้ต่างหากเราต้องการตรงนี้สักนิดสักหน่อยสักครั้งหนึ่งในการทำได้ก็ถือว่าเป็นมหาอานิสงส์ยันยิ่งใหญ่เป็นมหากุศลจิตมีอานิสงส์แรงเร็วหนักหน่วงแน่นอนมากๆอันนี้ผู้ฟังเอาไปทำและเอาไปสัมผัสสภาวะเองไม่มีใครบอกใครสอนใครเป่าใครเสกได้หรอกตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครทำใครก็ได้ใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ใครทำชั้นตัวก็ได้ชั้นตัวใครทำชั้นตนก็ได้ชั้นตนใครทำธุระโลกก็ได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ว่ากันไปใครทำธุระธรรมก็ได้กุศลผลบารมีอาริยทรัพย์อาริยจิตเก็บเอาสิเกี่ยวเอาสิทำเอาสิในสมัยที่มีกายมนุษย์เนี่ยเพิกเฉยอยู่ได้อย่างไรแล้วมันก็แห้งเหี่ยวตายไปในที่สุดจบเกมในชาตินี้เกิดแก่เจ็บตายไม่ได้อาริยจิตเลยไม่ได้มีการขับเคลื่อนกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของมรรคเลยเสียดายเสียชาติเกิดนะเกิดมาสูญเปล่าเสียชาติเกิดเรามีกายมนุษย์เพื่อการนี้นะเพื่อการนี้เพื่อตรงนี้นี่คือสมประโยชน์ของการเกิดเป็นมนุษย์แล้วโอ้โหคุ้มแล้วคุณเกิดมาครั้งนี้คุณถ้าไม่ได้พืชเชื้อของโพธิไปสักนิดสักหน่อยนี่เสียโอกาสอันมหาศาลจากการเกิดเป็นมนุษย์เลยนะเพราะนั้นอย่ามัวหมกมุ่นแต่ธุระโลกอย่างเดียวต้องธุระธรรมด้วยทำแล้วได้นิสัยลดปริมาณความโกรธลงเห็นชัดๆเลยล่ะนะคนผู้ปฏิบัติจะสัมผัสสภาวะเองและจะเห็นอุณหภูมิในใจเองว่าอะไรมันขึ้นอะไรมันลงอะไรมันเบาบางอะไรมันหนาแน่นอะไรมันเจริญงอกงามอะไรมันพร่องไปนะมันจะเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติธรรมะเขาจะปรากฏขึ้นเองในระหว่างที่เราปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับเราไปข้างนอกแล้วจะเดินกลับเข้าบ้านเดี๋ยวเรากลับมาถึงบ้านแล้วก็บ้านเราจะมีเป็นบ้านไม้สูง2 ชั้นจะมีชานพักขึ้นบันไดมาแล้วก็จะมีชานพักแล้วก็กลับถึงบ้านแล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ไปนั่งพักตรงชานพักเนี่ยเราก็ไปส่วนมากเราก็จะไปพักตรงนั้นไอ้ตรงชานพักนั่นแหละคือสมถะส่วนมากไปอยู่ตรงนั้นกันหมดยังไม่เข้าบ้านนะยังไม่ได้ถึงบ้านแล้วขึ้นบ้านแล้วแต่ขึ้นไปบันได5 ขั้นก็ไปมีชานพักอยู่ตรงหัวบันไดไปนั่งตรงนั้นมันสบายวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาขนลุกขนพองตัวเบาตัวหายไปพักอยู่ตรงนั้นแล้วยังไม่ได้เข้าบ้านก็นึกว่าถึงบ้านแล้วนึกว่าแต่ยังไม่ได้เข้าบ้านส่วนมากไปพักอยู่ตรงนั้นกัน
นะก็จะต้องก้าวไปอีก 4-5 ขั้นขึ้นไปถึงประตูบ้านใช่ไหมไปถึงประตูบ้านก็ไม่ใช่ว่าเข้าไปในบ้านได้เลยมันก็ต้องมีกุญแจเปิดเข้าบ้านเพราะประตูยังปิดอยู่ประตูที่จะไขเข้าไปในบ้านนั่นน่ะคือโยนิโสมนสิการกุญแจนั่นน่ะนี่เพราะนั้นหลายรูปหลายนามได้มาแล้วมาถึงบ้านแล้วจะกลับบ้านเก่าจะไปนิพพานจะกลับบ้านเก่านะไปติดอยู่ตรงชานตรงระเบียงบ้านชานพักมาอยู่ตรงนั้นกันโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ไม่ขึ้นไปต่อไม่ไปต่อไปติดอยู่ตรงนั้นไอ้ที่ขึ้นไปต่อขึ้นไปถึงประตูบ้านเอาเข้าบ้านไม่ได้อีกไม่มีกุญแจนะไม่มีกุญแจก็เข้าไม่ได้ยืนออยู่ปากประตูนั้นแต่มีคนหนึ่งก็มีกุญแจเขาก็โอ้โยนิโสมนสิการนะกระทำไว้ในใจโดยแยบขายถึงกรอบปฏิบัติการระบบควบคุมการแสดงออกจะเข้าไปในบ้านได้นะเข้าไปในบ้านก็โอ้เนี่ยควบคุมการแสดงออกได้พละห้าเจริญเติบโตนิสัยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนแล้วเริ่มทำนิสัยนะโยนิโสมนสิการเริ่มเข้ามามีบทบาทในการควบคุมการแสดงออกในชั้นต้นก็ใช้ระบบช่วยเสริมนะเพื่อให้สมบูรณ์ถึงพร้อมเป็นสมถะวิปัสสนาก็คือในชีวิตประจำวันเนี่ยยังไม่ได้เลยเวลาเรานั่งสมถะถ้าเราจะเอาบทนำล่องเข้าสู่กระบวนการในการขับเคลื่อนกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลระดับชั้นของมรรคเนี่ยเราภาวนาอย่างนี้เลยโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบอันนี้คือคำบริกรรมภาวนาเลยโยนิโสนั่งสมาธิเนี่ยพอซ้อมไว้ก่อนเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพื่อที่จะต้องลำดับเข้าสู่ตรงนี้นะหรือบางคนก็มีสมถะเขาก็ภาวนาพุทโธสัมมาละหังยุบหนอพองหนอบริกรรมคำบริกรรมภาวนานี่หรืออานาปานสติลมหายใจเข้าออกจิตกำหนดนะเห็นตามดูรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานสติเป็นบทบาทฐานพอสักพักหนึ่งวิตกวิจารนึกคิดตึกตรองประคองไว้ในอารมณ์นี้เป็นสมถกรรมฐานอ่อนๆพื้นๆนะอันนี้คือบทปฏิบัติการในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ยืนเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนข้างในใจเราก็เตรียมพร้อมสำหรับการลำดับขึ้นสู่เตรียมพร้อมสำหรับการลำดับขึ้นสู่ในภายในก็เป็นธุรธรรมในภายในใช้บริกรรมภาวนาเกาะกระแสไว้ก่อนใช้อานาปานสติลมหายใจเข้าออกเป็นวิตกวิจารปีติเป็นลำดับเข้าสู่องค์ฌานเล็กๆโดยพื้นฐานเป็นสมถะเพื่อที่จะต่อองค์ความรู้เป็นความรู้ความเข้าใจก็ต้องมีการลำดับขับเคลื่อนพละอีกระดับชั้นหนึ่งต่อเนื่องเพราะชั้นแรกนี่ใช้กำลังของพละในระดับของสมถะและอีกชั้นหนึ่งเป็นพละในระดับชั้นของมรรคพอเข้าสู่กรอบปฏิบัติการควบคุมระบบแสดงออกพละห้าระดับชั้นของมรรคก็เข้ามาทำหน้าที่โดยพื้นฐานในกรอบของสมถะพละห้าในระดับของสมถะก็ทำหน้าที่แต่กำลังและบทบาทความเข้มข้นไม่เหมือนกัน
พละเหมือนกันแต่พละคนละชนิดกันพละระดับของสมถะก็ออกแรงในระดับหนึ่งแต่ระดับชั้นของมรรคเป็นระดับของการควบคุมระบบแสดงออกแล้วมันมาทุกทิศทุกทางแล้วทีเนี้ยทางหูทางตาจมูกลิ้นกายใจผัสสะเวทนาแต่ว่าระบบของพละ5ระดับชั้นของมรรคเขาทำหน้าที่แล้วเขาออนไลน์อยู่ในใจแล้วเขาจึงควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้เขาจึงควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้เพราะในจังหวะนั้นเนี่ยไม่เปิดช่องว่างให้จิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะจริงๆมันมีหลายตัวนะแล้วเอาโทสะเป็นเป้าเป็นตัวอย่างของฝ่ายสายเกิดนะเราพูดถึงว่าโทสะนี่ก็คือครอบคลุมตัวอื่นด้วยเพราะมันก็กำลังจ่อจะมาผสมโลงด้วยอยู่แล้วนะพละ5ระดับนี้เขาควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้ก่อนคือต้องเตรียมพร้อมแม้กระทั่งก่อนที่จะมีการกระทบสัมผัสถ้าไม่เตรียมพร้อมเวลามันมีจุดกระทบสัมผัสจิตเดิมที่มีตัวประกอบด้วยโทสะมันก็ปริ่มอยู่แล้วเวลาเสียผลประโยชน์โลกมันจะวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตเลยเบียดแซงจิตทุกจิตออกว่ากลายเป็นอัตตาตัวกูเป็นโทสะขึ้นมามันชิงลงมือก่อนเพราะนั้นมีลักษณะชิงไหวชิงพริบชิงพบจากผู้ดีจากผู้ร้ายเนี่ยมันเสี้ยววินาทีเดียวละของลมหายใจเลยความรวดเร็วของจิตนะแต่ว่าอุบายวิธีโดยพื้นฐานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ากำหนดหมายโดยเยี่ยงอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไม่เปิดโอกาสแต่ละฝ่ายก็จะไม่เปิดโอกาสให้แต่ละฝ่ายหนึ่งก็ผลประโยชน์ฝ่ายหนึ่งก็ผลบารมีนี่จิตเขาก็จัดการเขากันเองชิงลงมือก่อนแต่ว่าอุบายวิธีโดยแยบคายเนี่ยเราต้องกำหนดในปฐมกาลเพื่อสร้างความเคยชินเพื่อให้บทปฏิบัติการนี้สมประโยชน์ในระหว่างที่มีจุดกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆเราก็จะเก็บเกี่ยวอาริยจิตได้ในสถานการณ์ที่ต้องควบคุมการแสดงออกในระหว่างนี้เราใช้สูตรสำเร็จเข้าไปกำกับกำหนดกรอบเพื่อให้จิตชั้นตนดำเนินออกมาถ้าไม่กำหนดกรอบก็หลุดไปในจิตชั้นเดิมจริงๆแล้วไม่ยากนะก็แค่กำหนดเป็นอุบายวิธีโดยแยบคายในปฐมกาลเพื่อให้จิตชั้นตนลำดับขึ้นสู่วิถีจิตก็จะมีองค์ประกอบด้วยศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาพละ5อินทรีย์5เนี่ยจะขึ้นสู่วิถีจิตพอเขาขึ้นบ่อยครั้งธรรมชาติชนิดนี้ก็จะมีกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นในการควบคุมสถานการณ์ของใจให้ได้มากขึ้นพอควบคุมสถานการณ์ของใจได้เขาก็สามารถที่ผลักดันพฤติกรรมการแสดงออกที่เป็นสำรวมอินทรีย์ควบคุมไม่ให้การแสดงออกนั้นหลุดรอดเป็นอกุศลได้อันนี้คือกลไกไม่ยากนะไม่ยากไม่ง่ายไอ้ที่ยากเนี่ยคือมันมีแรงต้านของจิตเดิมลำพังโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบเนี่ยผัสสะเวทนาก็โยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบเขาก็จะเซตไปสู่ที่ระบบของอุเบกขาเวทนาก็นิ่งในไม่โต้ตอบคอยสังเกตสังการดูอยู่แต่มันเกิดแรงต้านของจิตเดิมที่ว่ายากก็เพราะว่าไอ้ตัวเดิมเนี่ยมันไม่ยอมจิตชั้นตัวมันไม่ยอมอัตตามันไม่ยอมมานะมันไม่ยอมทิฏฐิมันไม่ยอมตัวกูมันไม่ยอมเพราะเขายึดอำนาจการปกครองใจนี้ไว้ก่อนตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ปล่อยโอกาสที่จะเสียบัลลังก์มารไปได้ในโอกาสต่างๆเขาไม่ยอมอยู่แล้วแต่ทีนี้จิตชั้นตนเนี่ยก็มีกำลังแต่เดิมไม่มีกำลังชี้นำพอเริ่มมีกำลังขึ้นมาระดับหนึ่งมันก็จะเจอแรงต้าน
นะมันก็ไม่ยอมลงจากอำนาจง่ายๆนะมันจะเป็นลักษณะแรงต้านอันมหาศาลจิตที่มีตัวประกอบเนี่ยมันก็ไม่ยอมไม่หยุดไม่เย็นอยู่ๆเราจะบอกให้มันยอมนะหยุดเย็นเนี่ยมันก็ไม่ยอมไม่หยุดไม่เย็นก็ตัวอัตตาตัวมานะมันเข้มข้นมันเหนียวมันหนาแน่นมันดึกดำบรรพ์น่ะมันมีสัญชาตญาณดิบมันโหดนะสัตว์เดรัจฉานมันจะขนาดไหนนรกมันจะขนาดไหนเราก็ต้องดูเราก็ต้องรู้เพราะว่ามันอยู่ในใจเราไม่รู้กี่ขุมมันอยู่ในนี้หมดนะเราก็ดูภายนอกเราก็หน้าตาก็หล่อเหลาภายนอกก็ดูสวยงามแต่เวลามันเสียผลประโยชน์ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาอัตตาตัวกูมันขึ้นเราถึงจะเห็นตัวกูตัวที่แท้จริงของมันนะเห็นตัวกูที่แท้จริงของมันว่าโอ้โหไอ้ภายนอกก็แบบเป็นสามีเป็นภรรยาทำไมกลายเป็นฆาตกรไปได้นะไอ้ภายนอกก็ดูเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่นะภายนอกก็ดูเหมือนเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องใช่ไหมเวลาผลประโยชน์มรดกแบ่งจัดสรรไม่ลงตัวมันก็ฆ่ากันแล้วทำไมมันมีสัญชาตญาณดิบออกมาได้ยังไงดูหน้าตาร่างกายถูกทำลายนี่คือบทพิสูจน์ว่าสัญชาตญาณดิบโหดก็คือจิตที่มีตัวประกอบในภายในมีอยู่จริงและยังเป็นขุมพลังงานนะเป็นขุมนรกเป็นระเบิดเวลาที่เราพกกันมาคนละลูกสองลูกนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้พกกันคนละลูกสองลูกเรามากันไม่รู้กี่เป็นคลังของระเบิดเวลาที่อยู่ในใจของพวกเรานะบางทีเราก็อาจจะเปลี่ยนสถานภาพได้โดยไม่คาดคิดซึ่งอันนี้เราก็หน้าหวาดเสียวอยู่ประมาทไม่ได้เพราะเราดูแล้วคนรอบข้างเราก็อันนี้ก็มีเป็นคลังข้างซ้ายก็ลูกหลานเผ่าพันธุ์ญาติพี่น้องก็มีคนละคลังสองคลังระเบิดเวลานะแต่ส่องไปดูจริงๆก็ยังมีอยู่ก็เห็นพระอยู่หลายองค์อยู่นะพระสติพระสมาธิพระปัญญาส่องไปส่องมาเจอแต่ผีเปรตผีโลภะผีโทสะผีโมหะผีอวิชชาผีบ้ากามนึงมันอยู่ในนั้นหมดเลยอยู่ในใจเราส่องไปดูดีๆนะส่องดูดีๆส่องดูไม่ดีเดี๋ยวมันตีกลับเอาก็ยังมีพระศรัทธาความเพียรสติพระสมาธิพระปัญญาที่จะคอยเป็นผู้ที่ควบคุมคอยคุ้มครองคุ้มปกป้องภัยไอ้อย่างนี้เราก็ยังพออุ่นใจได้ว่าเราอย่างน้อยเราก็ยังมีพระอยู่ในใจแต่ว่ายังไม่แสดงตนออกมาเต็มที่นะจะแสดงตนเต็มที่ก็ตอนสถานการณ์สร้างวีรบุรุษวีรบุรุษวีรสตรีก็ต้องเจอสถานการณ์แต่ว่าโลกสัมผัสสร้างอาริยะสร้างนรกสร้างเปรตจะสร้างอาริยะก็ตรงจุดกระทบสัมผัสถ้าควบคุมการแสดงออกได้แสดงว่าพละทำหน้าที่องค์มรรคขับเคลื่อนระบบคิดพูดทำเป็นสัมมาถ้าควบคุมการแสดงออกไม่ได้แสดงว่าชั้นของวัฏจักรชั้นตัวทำหน้าที่ผลักดันพฤติกรรมการแสดงออกก็อย่างที่รู้ๆกันเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าผลักดันการแสดงออกได้จนเป็นผลเป็นวสีชำนิชำนาญนิ่งในไม่โต้ตอบตลอดเวลาสงบระงับพละก็จะโตขึ้นตามลำดับในระหว่างที่กำลังกำหนดหมายขณะนี้ก็มีฌานปัญญาญาณอยู่ในนั้นมีทั้งสมถะและวิปัสสนาเพื่อที่จะเป็นบทนำล่องให้เราเข้าสู่ธุรธรรมในภายในชีวิตประจำวันเราต้องจำได้หมายรู้ในข้อวัดปฏิบัติอย่างหนึ่งก็คือภาวนาแม้กระทั่งเรานั่งหลับตาภาวนานั่งสมาธิอยู่ออกจากสมาธิเรายืนเดินนั่งนอนเราก็ต้องภาวนาไปด้วยจะกำหนดอานาปานสติแล้วก็มีลมหายใจเข้าออกระลึกรู้ตลอดเวลา
หรือกำหนดบริกรรมภาวนาเราก็พุทโธสัมมาอรหังยืนเดินนั่งนอนนะทำภารกิจธุระโลกก็ให้ดำเนินอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาพร้อมเพื่อที่จะเป็นบาดฐานนำล่องไปสู่การขับเคลื่อนกำลังของพละที่จะเข้ามามีบทบาทในการควบคุมการแสดงออกในภายหลังจากการกระทบสัมผัสถ้าเราไม่เตรียมพร้อมไว้ก่อนหลุดแน่นอนใช่ไหมหลุดแน่นอนเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันเรายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเราภาวนาอยู่ในใจลึกๆนะวิตกวิจารปีติเป็นสมถะเล็กๆขณะยืนเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนทำภารกิจหน้าที่ตามปกติข้างในใจมีองค์บริกรรมภาวนาไว้หรือกำหนดอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกไม่จำเพาะว่าจะต้องนั่งอยู่กับที่เพียงอย่างเดียวไม่จำเพาะว่าจะต้องนั่งอยู่กับที่เพียงอย่างเดียวทำให้ได้ตรงนี้จนเกิดความวสีชำนิชำนาญแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่เป็นไปอย่างปกติวิสัยเราเดินทั้งธุระโลกภายนอกเดินทั้งธุระธรรมในภายในเพื่อผลิตกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลระดับชั้นของอาริยจิตเราก็ไม่เสียเปล่าโลกก็ไม่ช้ำธรรมก็ไม่เสียข้างนอกก็ได้เงินข้างในก็ได้อริยจิตอย่างนี้มันน่าจะสมบูรณ์กว่านะแต่เดิมเรามีแต่ธุระอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจเลยว่าธุระธรรมในภายในจะทำได้หรือไม่ได้เราเข้าใจแต่เพียงว่าการปฏิบัติธรรมนี่จะต้องไปอยู่ป่าอยู่เขาอยู่คนเดียวนะอยู่ในป่านิสัยนี่แหละในป่านิสัยเนี่ยเราต้องการอริยจิตต้องการนิสัยชั้นสูงเราก็ต้องเจอนิสัยโลกมันกระทบยิ่งมันกระทบมากเราก็ยิ่งดูว่าโอ้เรายิ่งแข็งแกร่งมากเรานิ่งในไม่โต้ตอบได้มากเรายิ่งแข็งแกร่งมากถ้าเราสวนแสดงว่าเราสอบตกสอบตกแล้วก็ตั้งลำขึ้นมาใหม่ไม่ว่าเราอยู่ในภาวะฐานะอะไรภายนอกมันจะมีดีกรีอะไรขนาดไหนไม่ได้สนใจตรงนั้นเขาสนใจว่าขณะกระทบสัมผัสเนี่ยเราควบคุมระบบแสดงออกได้ขนาดไหนควบคุมได้ก็เป็นอาริยจิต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 ควบคุมไม่ได้ก็เป็นโทสะจิตโมหะจิตโลภะจิตนะควบคุมได้ก็ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนควบคุมไม่ได้ก็เตรียมตัวลงชั้นล่างชงชั้นล่างนะพอลงชั้นล่างจิตก็เก็บสะสมข้อมูลจิตมาเก็บสะสมข้อมูลมากขึ้นก่อนที่เราจะตายเนี่ยมาเลยละนี่มันจะมาเลยคตินิมิตอารมณ์มันจะขึ้นมาเลยมรณวิถีจิตสุดท้ายมันจะขึ้นมาเลยคุณสะสมอะไรไว้ก่อนหน้านี้งานเข้าเลยสะสมแต่นรกคุณได้สิทธิ์ไปนรกแน่นอนสะสมเปรตโกงคอร์รัปชันกินทุกอย่างกินสารพัดสารเพคุณได้สิทธิ์ไปเปรตแน่นอนนี่อันนี้คือสัจจะภาวะไม่ต้องให้ผู้บรรยายมาบอกหรอกพวกเราจะรู้ตัวเราเองเพราะคตินิมิตอารมณ์มันปรากฏแค่นั้นนะมรณวิถีจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะส่งไปเลยนี่ปฏิสนธิจิตเกิดปุ๊บมันจะไปอุบัติบังเกิดทันทีเลยตรงไหนก็ตรงนั้นไปตามแต่ข้อมูลที่เราอยากจะไปนะเราจะไปที่ชอบตรงไหนเราชอบไม่ได้เลือกไม่ได้หรอกมันไปตามข้อมูลยุติธรรมมากเลยนะจิตนะจิตยุติธรรมจริงๆต้องยอมรับเลยว่าเพราะฉะนั้นเราต้องศรัทธาเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเราต้องศรัทธาเชื่อมั่นในกรรมมีผลตอบแทนจริงๆวันนี้เราปรุงเหตุปัจจัยของการเจริญปัญญาฟังธรรมเนี่ยจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลระดับชั้นของมรรคเป็นอันมากได้บังเกิดในใจของเราเนี่ยอานิสงส์มหาศาลแรงดึงดูดแรงมากดึงเราขึ้นนะไม่ดึงลงแน่นอนดึงขึ้นนะเพราะกุศลจิตเกิดในใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือพูดเร็วๆฟังต่อเนื่องฟังต่อเนื่องไม่ให้ขาดช่วงเลยกุศลเกิดนะไม่ให้มีช่องว่างของจิตที่มีตัวประกอบด้วยอกุศลมันโผล่เข้ามาเลยใช่ไหมขณะเนี้ยถ้ามันโผล่มันก็แวบหนึ่งมันก็ตกลงไปแล้วก็เป็นกุศลต่ออย่างเงี้ยเพราะนั้นกุศลตลอดต่อเนื่องบุญบารมีตบะเดชะอำนาจการอิทธิฤทธิประสิทธิตั้งความปรารถนาอย่างไรก็สมปรารถนาอย่างนั้นนี่มันเป็นอย่างนั้นดีไหมดีนะ
ก็สะสมกันไปเก็บเกี่ยวกันไปจิตควบคุมฟังดูมีเหตุผลไหมเนี่ยพอฟังได้ไหมกัลยาณมิตรมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะที่บรรยายไปนี่คือธรรมะประยุกต์เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันประยุกต์กำหนดกรอบนะไม่ยากเลยนะยังไม่ได้ในตอนนี้ให้ศึกษาคำว่าตัวและตนแยกตัวแยกตนอย่าเพิ่งไปแยกรูปแยกนามคำว่าแยกรูปแยกนามเห็นรูปเห็นนามนั่นนะมันแยกมาจากในบัญญัติแต่โดยสภาวะเนื้อแท้นั้นนะผู้ที่จะแยกรูปแยกนามเห็นรูปเห็นนามนั้นคือพละห้าที่มีกำลังเขาจะเห็นของเขาเองเขาจะแยกของเขาเองเขาจะลดปริมาณอัตตามานะทิฏฐิของเขาอัตตาตัวกูนะเขาจะเห็นของเขาเองว่าอันนี้คือรูปนี่คือนามนี่คือสมมุติบัญญัตินี่คือปรมัตถบัญญัติไอ้เราก็ไปท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไปซะก่อนรูปเป็นอย่างนั้นนามอย่างก็ดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่าเนื้อในมันยังไม่ไปเราต้องผ่านกระบวนการของอริยมรรคมีองค์8แล้วกำเนิดกำลังของพละขึ้นมาพละจะเข้าไปแยกแยะล้วงลึกแล้วถอดถอนอัตตาตัวกูในพื้นฐานก็คือเขาต้องแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะล้วงลึกและถอดถอนถึงจุดหนึ่งเขาจะแยกแยะเองว่าอ๋อนี่ไม่ใช่อัตตาตัวกูนี่เป็นแต่เพียงสภาวธรรมนี่เป็นรูปนี่เป็นนามโดยสภาวะนะไม่ใช่แยกโดยบัญญัติแยกโดยสภาวะให้ทำให้สภาวะเกิดก่อนโดยพื้นฐานเนี่ยเอาเล็กๆง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยที่เราจะต้องสัมผัสนะจะต้องนะมันไม่ใช่ว่าเข้มข้นจนขนาดว่าจะต้องนั่งตัวแข็งทื่อเลยไม่ใช่ปล่อยไปในชีวิตประจำวันสัมผัสนอกมองในเลยสัมผัสนอกมองเข้ามาข้างในบริหารใจตนแต่เดิมนี่เราสัมผัสนอกเราจะมองข้างนอกใช่ไหมเราสัมผัสนอกเรามองนอกมองอะไรมองมันเห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวกูเราเขาเป็นสมมุติบัญญัตินะเป็นหน้าที่การงานตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้บ้าๆบอๆกันไปใช่ไหมมันมองกันไปอยู่แค่นั้นนะในชั้นนั้นคือวิสัยของโลกมันก็ต้องมองได้แค่นั้นจริงๆในชั้นนอกถ้าจะให้วิสัยธรรมเขาก็ไม่มองอย่างนั้นนะในชั้นนอกเราสัมผัสนอกมองนอกเป็นอัตตาตัวกูมองนอกมองไปเรื่อยๆทุกวันพอมองไปข้างนอกมากๆก็เป็นอัตตามากขึ้นเป็นตัวกูมากขึ้นเป็นความยึดมากขึ้นเป็นความถือมากขึ้นความมั่นมากขึ้นมันไม่ปล่อยสักทีอ่ะมันได้แต่มองข้างนอกทีนี้ไม่ต้องเราเอาข้างในบ้างสัมผัสนอกมองในบริหารใจตนเมื่อกี้นี่สัมผัสนอกมองนอกบริหารใจตัวไหลไปตามกระแสสัมผัสใช่ไหมเพราะมี2ชั้นให้เราต้องทำไงพอถึงธุรธรรมก็ต้องสัมผัสนอกมองในบริหารใจตนนี่กำหนดกรอบแล้วควบคุมการแสดงออกให้ได้ขณะสัมผัสขณะก่อนสัมผัสขณะสัมผัสภายหลังจากสัมผัสเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเป็นวิชาบังคับคือถ้าชั้นนี้จะมองเห็นเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเป็นข้อสอบชั้นนี้นะจะมองเห็นเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียเงินเสียทองเป็นข้อสอบเป็นวิชาบังคับทำให้เราแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าเป็นชั้นนอกสัมผัสนอกมองชั้นตัวนะชั้นตัวสัมผัสนอกมองนอกไม่ได้มองว่าเป็นข้อสอบมองว่าเป็นอัตตาตัวกู
มองว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่นมองว่ากูเสียผลประโยชน์ที่มันเกิดเรื่องเกิดราวก็คือเกิดตรงนี้แหละเพราะมันเป็นอัตตาตัวกูเพราะว่าเวลาเสียผลประโยชน์มันกระทบกูก็ขึ้นนะกูที่ขึ้นมาคืออะไรก็คือจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะก็กูพร้อมใช้กูก็ต้องใช้กูใช่ไหมกูก็คือจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะกูพร้อมใช้แล้วทำไมต้องพร้อมใช้ก็ใช้ทุกวันก็เคยคุ้นชินก็ใช้ทุกวันก็คุ้นชินพอคุ้นชินก็พร้อมใช้พอพร้อมใช้ก็คุ้นชินพอคุ้นชินก็พร้อมใช้มันเป็นวังวนแห่งความรู้สึกใช่ไหมคุ้นชินไหมพอเราคุ้นชินอัตตาตัวกูก็พร้อมใช้แต่พร้อมใช้ก็คุ้นชินมันก็จะอยู่ในวังวนนี้พออยู่ในวังนี้ในวังนี้ในวังวนในวังวนนี้มันก็ใช้อัตตาตัวกูมันก็ทำกรรมพอทำกรรมก็เกิดวิบากกรรมนะภายใต้การผลักดันของจิตที่มีตัวประกอบก็จะวังวนอยู่อย่างเงี้ยใจก็จะถูกเก็บข้อมูลอีกจิตก็เก็บข้อมูลเป็นอัตตาตัวกูเอาไว้ไปต่อเชื้อต่อมันก็ไม่สลายสักทีเพราะว่าคุ้นชินแต่พอชั้นตนสัมผัสนอกมองในเนี่ยมองในก็บริหารใจตนก็กำหนดกรอบแล้วรู้เลยว่าสิ่งที่มากระทบสัมผัสนี้เป็นเพียงแค่ข้อสอบไม่ใช่เอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังถึงขนาดต้องพลีชีพใช่ไหมมันเป็นข้อสอบมันเป็นสิ่งที่เราต้องมายกระดับจิตวิญญาณมันเป็นวิบากจิตที่เราต้องมาเจอมันเป็นของเก่าที่เราเคยชินเคยใช้แล้วมันส่งผลเราต้องมาเจอรูปนั้นกลิ่นนี้เสียงนั้นเสียงนี้เพราะมันเป็นวิบากที่ต้องเจอนับจากตรงนี้เป็นต้นไปเราจะลำดับขึ้นสู่การฝึกตนพอเราจะฝึกตนเราก็ต้องใช้กำลังขับเคลื่อนของจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของพละ5อินทรีย์5เข้ามากำกับให้เขามามีบทบาทเราก็ต้องกำหนดกรอบการกำหนดกรอบก็โยนิโสมนสิการเข้ามากำกับอะไรบ้างที่กำหนดกรอบในชีวิตประจำวันแล้วทำให้พละ5ขับเคลื่อนกำลังก็นิ่งในไม่โต้ตอบก็ยอมหยุดเย็นยอมคืออะไรสภาวะสัมผัสทุกยอมรับความเป็นจริงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นะยอมรับความเป็นจริงหยุดเย็นยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนะหยุดก็คือสมุทัยสัตว์การแสดงออกที่สำรวมระมัดระวังหยุดตรงนั้นไม่สำรวมระมัดระวังหยุดตรงนั้นเย็นก็คือนิพพานความสงบระงับนิ่งในไม่โต้ตอบก็คืออริยมรรคมีองค์8เพราะนั้นสูตร4ยอก็คือโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบก็คืออริยมรรคมีองค์8เชิงปฏิบัติการทางจิตไม่ใช่เชิงบัญญัติส่วนใครจะอ่านบัญญัติศึกษาบัญญัติเรียนบัญญัติรู้บัญญัติมากก็ว่ากันไปแต่ทีนี้จะต้องนำธรรมเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันเราต้องมีอุบายวิธีที่แคบกำหนดกรอบสั้นกระชับและแต่ว่าอานุภาพรุนแรงได้ผลอันนี้คือบทปฏิบัติการทางจิตในชีวิตประจำวันซึ่งโพธิปัจจยธรรม37ประการรวมอยู่ในนี้หมดเลยไม่เชื่อยังไม่ต้องเชื่อฟังให้เอาไปพิจารณาจะเอาไปทดสอบในการปฏิบัติการจริงในชีวิตประจำวันก็เอาไปไอ้ที่ไม่เอาไปก็อยู่ตรงนี้เพราะว่านี่คือธรรมะประยุกต์ไม่ใช่มาชี้นำว่าคุณจะต้องมาใช้แบบนี้เชื่อแบบนี้แต่ว่าเมื่อก่อนเราขี้โมโหตอนนี้มันเบาบางไปพอสมควรมันลดได้จริงเพราะอะไรเพราะสูตรนี้พอได้สภาวะเราค่อยไปยกสภาวะเข้าไปในบัญญัติแล้วมันจะเข้าไปในบัญญัติทุกข้อแล้วจะตีบัญญัติแตกนะแล้วก็ค่อยไปเทียบเคียงกับข้อวัดปฏิบัติมันจะเป็นเกิดการเปรียบเทียบเปรียบ
นะเองโดยอัตโนมัติเราไม่ได้ไปชี้นำหรือไปเพ่งโทษใครแต่ว่าในภายในที่มีกำลังเนี่ยมันเหมือนกับขึ้นไปอยู่ข้างบนที่มีสภาวะเนี่ยมันขึ้นไปชั้นบนแล้วมองลงมาชั้นล่างว่าอ๋อติดอยู่ตรงนั้นค้างอยู่ตรงนี้จะแก้ไขยังไงอันนี้เป็นบัญญัติอันนี้เป็นสภาวะอันนี้เป็นชั้นฌานอันนี้เป็นชั้นจิตอันนี้เป็นชั้นธรรมนิสัยอันนี้เป็นฌานนี้เป็นปัญญาเป็นญาณองค์ภูมิความรู้ในภายในทุกคนจะไปถึงตรงนี้กันหมดและจะเข้าถึงเหตุเดียวผลเดียวเพราะเหตุตรงกันผลก็ย่อมตรงกันแล้วก็เทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติเราก็จะตีบัญญัติแตกจะไปศึกษาพระอภิธรรมก็จะเข้าใจโดยละเอียดมากขึ้นวันนี้เรายังไม่มีสภาวะเราไปนั่งเรียนพระอภิธรรมปริเฉดที่1 2 3 4นะเหมือนผู้บรรยายเมื่อก่อนไปเรียนที่วัดมหาธาตุคณะ4คณะ5เรียนกับท่านอาจารย์กิติวุฒโธภิกขุจิตภาวันภาวนาสภาวะไม่มีเราทั้งมึนทั้งเบอร์เราว่าโอ้โหตอนหลังกลัวธรรมะเพราะอยู่ๆไปเรียนพระอภิธรรมเราไม่มีสภาวะธรรมรองรับเราไปเรียนบัญญัติเราโอ้โหจิตแต่ละดวงจิตกี่ดวง89ดวง1 2 3 4แต่ละดวงชื่ออะไรเต็มไปหมดมึนกลับมาตอนหลังกลัวธรรมะเลยไม่กล้าลงโอ้โหว่าของสูงมากเข้าไม่ถึงหรอกกลายเป็นเรื่องยากไปแล้วโอ้โหธรรมะกับมือเดียวเช่นผมบังภูเขาใช้สูตร4 ยอเข้าไปกำกับกำหนดกรอบกระชับพื้นที่เก็บชั่วโมงธรรมโลกสัมผัสวัดกายในใจใครถึงผัสสะเวทนากำหนดกรอบของโยนิโสในการเข้าไปตั้งโจทย์ไว้ก่อนสภาวธรรมเกิดสภาวธรรมเกิดไอ้จิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะมันไม่ขึ้นหรือมันขึ้นเร็วนะแล้วมันลงเร็วแต่ทุกวันนี้ของเรานี่มันขึ้นมันไม่ใช่ไม่ขึ้นมันขึ้นเร็วแล้วมันไม่ยอมลงไอ้ตรงที่มันไม่ลงนี่แหละไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหามันใครไม่ลงบ้างอ่ะอัตตาก็ไม่ยอมลงมานะมันก็ไม่ยอมลงทิฏฐิมันก็ไม่ยอมลงตัวกูมันก็ไม่ยอมลงนะมันก็บวกรวมเข้ามาอีกกี่ตัวเข้ากวนมันเลยทีนี้แล้วมันพาทำกรรมนะมันไม่ใช่พาสร้างกุศลกรรมก็มันมาจากพืชเชื้อของนรกมันก็ต้องเป็นแบบนรกใช่ไหมมันมาแบบพืชเชื้อของเปรตมันก็ต้องมาแบบเปรตก็ยี่ห้อนี้มันบอกอยู่แล้วมาแบบเปรตนะก็ดูที่มันมาแบบไหนก็จะเห็นเลยนะอะไรจะไปถามหาความชอบธรรมของจิตที่มีตัวประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะอวิชชาชี้นำการแสดงออกให้สืบต่อพืชเชื้อของวัฏฏะมารที่ไหนจะพาออกจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสารมารที่ไหนมารก็จะพาวนเข้าไปในวัฏฏะสงสารเพิ่มพืชเชื้อของนรกจิตเปรตจิตอสุรกายจิตสัตว์เดรัจฉานจิตนะช่วยกันเข็นกงล้อของวัฏฏะสงสารให้หมุนไปหน่อยพระบรมศาสดาก็มาบอกสรรพสัตว์นะพุทธบริษัททั้งหลายช่วยกันหมุนกงล้อของธรรมจักรแต่หมุนเท่าไหร่ก็หมุนไม่ไปสักทีเนี่ยหมุนเท่าไหร่ก็หมุนไม่ไปก็เราเคยชินกับการหมุนกงล้อของวัฏจักรใช่ไหมมารที่ไหนจะพาออกจากวังวนของวัฏฏะมันก็ไม่ส่งเสริมให้เกิดการเคลื่อนออกจากวัฏฏะสงสารเพราะฉะนั้นพอมาเกิดในโลกมนุษย์มันก็เลยมีสารพัดในการส่งเสริมโลภะส่งเสริมโทสะโมหะอวิชชาต่างๆเต็มไปหมดเพราะมันเป็นโลกสัมผัสสัตว์ที่มาเกิดที่นี่มันก็เลยเพลินหลงไปเพลินไปหลงไปเพลินไปกินเหยื่อ มันก็เอากามมาป้อนมันก็กินเข้าไปโอ้ยอร่อยรสชาติดี เอาเกียรติมาป้อนโอ้ยมีเกียรติหนูเลิศหรูเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วจะมาเกียรติอะไร
แต่งหรูดูใส่บั้งใส่อะไรเต็มไปหมด เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วนะกินกามเกียรติรักโลภโกรธหลง พยามารมันส่งเสริมก็จริงๆนะดูเลยเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วจะเอาเกียรติไปไหนอีกอะเอาเกียรติอะไรนักหนานะกินกามเกียรติโอ้กินหรูอยู่ดีเนี่ยไอเราก็ชอบนะเราก็ชอบด้วยนะไม่ใช่ไม่ชอบนี่เผลอจะไปนู่นจะไปเที่ยวพัทยาจะไปเซ็นทรัลแกรนด์มิลาดว่ายน้ำทะเลใช่ไหม กิเลสมันชวนไปให้รางวัลแก่ชีวิตบ้างเนี่ยแต่รางวัลที่เราควรจะให้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นรางวัลแบบโลกเพราะอายุสังขารเรามันเหลือเวลาน้อยลงเราต้องสร้างชั่วโมงธรรมอย่างเดียวตอนเนี้ยถึงจะปลอดภัยเราไปสร้างชั่วโมงโลกมันก็ติดโลกมันก็ไปอยู่ในโลกไปไหนไม่ได้นะมันไปเข้าทางของพยามารโลภะโทสะโมหะอวิชชาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเราต้องสร้างชั่วโมงธรรมวันนี้เราฟังเนี่ยเราได้2 ชั่วโมงธรรมบางคนฟังไปขนลุกไปนะปีติธรรมเกิดนะฟังเสียงผู้บรรยายยกธรรมเกิดธรรมปีติขนลุกเบาตัวโล่งโปร่งนี่สุดยอดนี่กุศลจิตปีติสุขฌานเล็กๆฌานอ่อนๆนะฌานอ่อนๆฌานเล็กๆเข้าฌานตลอดเวลาฌานแบบเปิดตาไม่ใช่ฌานแบบหลับตานะฌานแบบเปิดตาเนี่ยตะบะไม่ค่อยแตกเพราะมันตื่นรู้พร้อมสำหรับการรับกระทบแต่ฌานแบบปิดตานี่ตะบะแตกมาหลายคนแล้วผู้บรรยายก็ตะบะแตกพอออกจากฌานมาโอ้ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงโดนแซวโดนว่าเขาหน่อยอัตตาขึ้นพรวดพลาดเมื่อกี้ยังนั่งตัวนิ่งนะไม่ไหวติงเลยเมื่อกี้นะเหมือนกับโอ้จะบรรลุแล้วเป็นอริยะที่ไหนได้ตะบะแตกทุกคนรักษาฟอร์มไว้ก่อนดูมาดดูเข้มข้นดูโอ้ท่านองค์นี้สุดยอด นะเข้าไปหลังกุฏิหรือไม่ก็ผัสสะเวทนาขึ้นเราไม่มีหมกเม็ดไม่มีไถยจิตเรารู้ใจของเราเองภายในเพราะนั้นเอาแบบฌานเปิดตาเนี่ยแหละนะฌานเปิดตาก็กำหนดภายในวันไม่ต้องคิดอะไรมากนึกอะไรไม่ออกก็กำหนดลมหายใจอานาปานสติเข้าออกแวบหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมหรือนึกอะไรไม่ออกก็เอาคำบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเดินนั่งรถไปในกรุงเทพเนี่ยโหนรถเมย์อยู่ในใจก็พุทโธคือมันยืนเป็นชั่วโมงอ่ะมันก็ปวดขาแล้วก็ไม่มีที่นั่งมือก็แขวนอยู่ข้างบนจับราวไว้โอ้โหนึกว่าเราปวดมันก็ปวดพอเราภาวนามันก็หายปวดจิตมันไปหน่วงไว้อีกจุดหนึ่งมันก็เลยลืมไปตรงนั้นไปนี่ภาวนาไว้ก่อนเพื่ออะไรเตรียมพร้อมสำหรับการรับกระทบนะเหมือนเราเตรียมพร้อมสำหรับรถเมล์ที่มันจะจอดหรือมันจะเลี้ยวใช่ไหมมันจะเบรกเราไม่จับราวไว้ก่อนเป็นไงไอตอนที่เราจับราวไว้ก่อนเนี่ยคือเรากำลังปรับเข้าสู่องค์ฌานกำลังปรับสมถะปรับอินทรีย์นะภาวนาปรับอินทรีย์เพื่อรองรับบาดฐานการขับเคลื่อนกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลดับชั้นของพละ5อินทรีย์5เพื่อที่จะควบคุมระบบแสดงออกภายหลังจากการกระทบสัมผัสเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุให้ต้องโกรธต้องวิพากษ์วิจารณ์ต้องเห็นผิดต้องเพ่งโทษมันจะต้องมีเหตุก็เราอยู่ในโลกสัมผัสเนี่ยวันไม่พูดหรือยังไงมันมีเหตุให้พูดถ้าเรานิ่งในไม่โต้ตอบเราก็ได้อริยจิตถ้าเรานั่งไปบนถนนเราเผลอไปเราวิพากษ์วิจารณ์บันไออีมึงกูอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจิตที่มันละปรุงขึ้นมามันมีอกุศลทั้งนั้นเลยก็เป็นอกุศลจิตเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันหนักข้อเขาให้มันก็จะโกรธเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีมันไม่เป็นผลดีต่อใจของเราเพราะมันก็จะเก็บข้อมูลใจเขาจะเก็บข้อมูลของเขาถ้าเราปรุงกุศลก็มีวิบากเป็นกุศลก็เป็นสุขปรุงอกุศลมีวิบากที่เป็นอกุศลก็เป็นทุกข์ก็มีแค่นี้เองแต่เราฉลาดไงในการปรุงทำไมเราไม่เลือกปรุงสิ่งที่ดีๆลำเลียงเข้าไปในใจให้มีประกายของกุศลเกิดขึ้นตลอดเวลา
นะอยู่ตลอดเวลายังกุศลให้ถึงพร้อมไม่ทำบาปทั้งปวงทำจิตใจให้ขาวรอบนึกอะไรไม่ออกก็ภาวนามนไว้นะภาวนามนนะพุทโธสัมมาอรหังลมหายใจเข้าออกอานาปานสติดูไปดูมาข้างในใจลึกๆก็กำหนดพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบภาวนายอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบไม่ใช่ไม่สู้คนแต่ไอ้ที่สู้นะมันตายไปแล้ว บางคนเขาบอกโอ้โหไม่มีศักดิ์ศรีเลยเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์คุณไม่สู้คนเลยเนี่ยเอาเราก็ไม่จะตอบยังไงเราบอกไอ้คนที่มันสู้นะมันตายไปแล้ว ก็คือมันบันดาลโทสะไงแล้วมันก็ทะเลาะกันแล้วมันฆ่ากันแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะเราต้องใช้กายไปทำอย่างอื่นเราไม่ได้เอากายเราเกิดมาเพื่อการนี้เพื่อการที่จะมาทะเลาะกับคนนั้นคนนี้เพื่อการที่จะมาโกงมากินไม่ใช่เราจะมาสร้างบารมีแล้วก็นำพากายเรามาสร้างบารมีไม่ใช่มันลดทอนกำลังของกุศลลงแล้วไปเพิ่มอกุศลมันก็จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเราจะไปลดทอนมันทำไมเรากายมนุษย์มันสร้างกุศลได้จนถึงที่สุดคือนิพพานโอกาสมาถึงแล้วเราไม่สร้างเองแล้วใครจะช่วยเราได้ ใครจะช่วยเราได้เราไม่สร้างเองทำไมเราไม่สร้างเราไม่รู้เหรอว่ากายมนุษย์เนี่ยบำเพ็ญได้ถึงนิพพานสร้างกำลังจิตที่มีองค์ประกอบในกุศลในระดับชั้นของมรรคได้ในระดับชั้นของโพธิปักขิยธรรม37ได้ทำไมเราไม่รู้หรืออะไรมันบังเราอยู่มันปิดเราอยู่หรืออวิชชาใช่ไหมเราโทษว่าวิชานะก็ง่ายๆสบายๆทำไมเราไม่ทำสูตร4 ยออันนี้เป็นประยุกต์ใช้นะไม่ใช่มาตรฐานที่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ผู้บรรยายเขาฝึกมาอย่างนี้ไงฝึกมาอย่างเงี้ยเวลาบรรยายก็มีอย่างบรรยายอย่างเนี้ยก็บรรยายเรื่องเดียวนี่แหละคือสูตร4 ยอคือ10 ปีก่อนก็ยังเข้าใจว่าคงไม่ได้ผลอะไรมากมายไปกว่านี้หรอกอะไรธรรมะปฏิบัติต้องใช้สูตรด้วยเหรออันนี้คือการประยุกต์ใช้โดยปรับเอาธรรมะที่เจริญอบรมศึกษาปฏิบัติมาเนี่ยนะเอามากรอบไว้ในชีวิตประจำวันว่าประยุกต์ใช้แบบเนี้ยกำหนดกรอบแบบเนี้ยให้อยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดแล้วเทียบเคียงสภาวะเข้าไปในบัญญัติมันก็ไม่ได้หนีออกจากบัญญัติไปเท่าไหร่นะอยู่ในนั้นหมดเลยคือประยุกต์ใช้เขาเรียกว่าธรรมะประยุกต์ธรรมะประยุกต์ก็ว่ามันมีของเป็นของดีนะเราไม่ได้พากัลยาณมิตรหรือผู้ปฏิบัติธรรมเข้าป่าที่ไหนล่ะให้เขาก็มีปัญญาเขาก็พิจารณาได้ใช่ไหมไม่ใช่ไปเชื่อทั้งหมดนะก็ยังบอกเลยว่าที่บรรยายมานี่นะอย่าเพิ่งเชื่อเอาไปทำวิจัยเอาไปศึกษาดูเอาไปปฏิบัติดูบางทีมันก็ตรงกันบางทีก็ไม่ตรงนะถ้าเกิดว่ามีองค์ภูมิความรู้ที่สมบูรณ์มากกว่านี้โอ้ยขอเมตตาแบ่งปันให้ได้ยินได้ฟังสักหน่อยเถิดขอเมตตาเพราะว่าแสวงหามาตลอด 30-40 ปีมันได้มาแค่นี้จริงๆนะสมถะมาก็มันก็ได้มาแค่นั้นจริงๆแล้ววันนี้มันได้มาแค่นี้จริงๆก็เลยว่าโอ้ยถ้ามีองค์ภูมิความรู้บทปฏิบัติการทางจิตที่เป็นธรรมะประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนี่นะเพราะผมไม่มีเวลาไปนั่งอยู่ในป่าไม่มีเวลาปลีกตนนะมันสิ่งแวดล้อมรอบตัวมันเยอะขอเมตตาขอเถอะนะช่วยเมตตาชี้นำให้เหตุให้ผลองค์ภูมิความรู้ปัญญาธรรมจะได้เป็นบาดฐานเป็นแนวทางเอาไปเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติเอาไปทำวิจัยแล้วก็กำหนดกรอบปฏิบัติการให้เกิดตัวเราเองนะเราคิดว่าเสื้อเบอร์นี้มันใส่แล้วมันพอดีตัวเราแต่เดิมเราใส่แล้วมันหลวมแล้วมันคับแต่เบอร์เนี้ยเราว่ามันพอดีแล้วนะเนี่ยพอดีแล้วก็เล่าสู่กันฟังพอเล่าสู่กันฟังก็บอกว่าโอ้อย่าเพิ่งเชื่อเอาไปพิจารณาก่อนนะไม่ใช่จัดสรรถ้อยคำให้สวยหรูแต่ว่าลองเอาพิจารณาดูนะเพราะทุกรูปทุกนามมีองค์ประกอบมีโครงสร้างที่เป็นมนุษย์เหมือนเราเขาก็ย่อมที่จะปรุงได้ถ้าปรุงได้ก็ไม่ต้องมาชี้นำไม่ต้องมาอะไรก็บอกขอสภาวะก็ไปสัมผัสเอาเองไปสัมผัสเอาเองแล้วจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะเวลามันลงแล้วก็ยินดีด้วยนะหรือจะอนุรักษ์มันไว้ก็แล้วแต่ถ้ามันยังอยู่เนี่ยก็บอกไว้เลยว่ามันมีระเบิดเวลาไว้นะ
มันยิ่งกว่านิวเคลียร์นะยิ่งกว่าที่เขาลบกันอีกเพราะไอ้ระเบิดเวลาตัวเนี้ยมันพร้อมจะระเบิดได้ทุกเวลาแต่ไม่รู้มันจะระเบิดเวลาไหนที่เราพกมาอยู่เนี่ยมันไม่เป็นผลดีไม่เป็นผลดีต่อเจ้าเข้าเจ้าของต่อกายนี้ต่อใจนี้จิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะจิตที่มีตัวประกอบด้วยโลภะโมหะฟังดูมันก็เหมือนกับคุ้นเคยชินแล้วมันนะรู้จักมันดีนะแต่เวลาที่มันแสดงศักยภาพแสดงตัวออกมานะมันไม่ได้มองว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของมันนะมันไม่เห็นผู้มีคุณเขาเรียกว่านิสัยกรรมไอ้ตัวนิสัยกรรมเนี่ยมันมีพื้นฐานมีพื้นฐานเป็นธรรมชาติของมันเลยคือไม่เห็นผู้มีคุณเนี่ยเราก็ดูรอบข้างเราใครมีนิสัยกรรมบ้างวะเนี่ยใครมีนิสัยกรรมบ้างมันไม่เห็นผู้มีคุณจริงๆด้วยนะใครมีนิสัยกรรมก็ดูธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่เข้าใจมันเองไงเราก็ไปทุกข์กับมันถ้าเราเข้าใจมันก็ทำไมมันถึงมีนิสัยแบบนี้ทำไมคนนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้นิสัยกรรมมันเป็นอย่างนั้นแหละมันจะให้เป็นยังไงอ่ะจะให้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือกรรมที่ไหนจะมาเมตตามุทิตาอุเบกขามันมีแต่นิสัยบุญนิสัยธรรมเท่านั้นใช่ไหมที่จะมีพรหมวิหารธรรมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปเจอคนอย่างเงี้ยในสังคมเราก็จะอ่านนิสัยได้นี่นิสัยกระทบนิสัยหยาบนิสัยทุกข์นะแต่ละคนก็พกคนละหลายลูกหลายนิสัยอยู่ในใจใช่ไหมเวลาเราไปสัมพันธ์ไปอยู่ใกล้ไปผัสสะไปทำธุรกิจร่วมด้วยนะเขาก็จะเล่นงานเราเวลาเราเผลอเราก็จะโดนผลประโยชน์เสียไปนะตอดนิดตอดหน่อยเอานู่นเอานี่สารพัดสารเพว่านิสัยกรรมไม่เห็นผู้มีคุณมันเป็นธรรมชาติมันเรามีธรรมะเราก็จะไม่เพ่งโทษไม่เห็นเขาผิดไม่ถืออัตตาตัวกูไม่ถกไม่เถียงไม่ด่าไม่ว่าเพราะเราปรุงไปจิตเราก็จะเป็นอกุศลเรื่องอะไรเราจะไปเสียรางวัลให้จิตเราเป็นอกุศลใช่ไหมเขาเป็นเขาอย่างนั้นเราเข้าใจมันเราเข้าใจด้วยอะไรด้วยพละห้าองค์ความรู้ที่มีกำลังมากขึ้นเป็นฌานเป็นปัญญาเป็นญาณเข้าใจดีเราจะทำให้พละห้ามีกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างล้วงลึกถอดถอนนะเป็นฌานเป็นปัญญาญาณด้วยอะไรด้วยอุบายวิธีโดยแยบคายด้วยการปรุงยังไงกำหนดหมายควบคุมการแสดงออกกำหนดยังไงด้วยการกำหนดกรอบกำหนดกรอบอะไรโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนี่คือการฝึกปฏิบัติการทางจิตเพื่อผลคือพละห้าโดยตรงถ้าทำได้เป็นผลมีชั่วโมงธรรมมากขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับใจเราฌานเกิดขึ้นในใจเราปัญญาเกิดขึ้นในใจเราญาณเกิดขึ้นในใจเราได้อะไรลดลงอัตตาตัวกูลดลงมานะลดลงทิฏฐิลดลงอริยจิตเกิดอริยจิตเกิดและเป็นยังไงปริมาณข้อมูลของอริยจิตมีมากขึ้นโลกุตตรจิตปรากฏโลกุตตรจิตปรากฏโลกุตตรจิตปรากฏทุกคนสามารถทำให้ปรากฏขึ้นได้เมื่อโลกุตตรจิตปรากฏเกิดขึ้นจริงมีจริงเป็นจริงในใจเราโลกุตตรภูมิเป็นที่หวังได้นั้นเราจะไปอบายได้หรือเปล่าเนี่ยเราอยากไปเสียเหลือเกินเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปเพราะเราไม่มีเชื้อไปแล้วเราจะไปได้ยังไงนะตอนนี้เราไม่อยากไปแต่เราก็ต้องไปเพราะอะไรก็เรามีเชื้อไปอยู่เรามีเชื้ออบายอยู่เราไม่อยากไปคุกไปนรกไปเปรตไปอสุรกายเราต้องไปเพราะอะไรเพราะในใจเรายังมีพืชเชื้ออยู่มันมีชั่วโมงเกิดในวัฏฏะสงสารอยู่แล้วแบบนี้ใครจะช่วยใครได้เราไม่ทำแล้วใครช่วยเราใครจะทำให้เราได้ใครจะทำแทนเราได้ใครมีชั่วโมงของโลกุตตระแล้วช่วยแบ่งปันให้เราได้ไหมไม่ได้ถ้าได้นะพระบรมศาสดาพระองค์ก็คงจะ
บันดาลให้พวกเราแต่พระองค์ให้หลักธรรมคำสอนให้แนวทางให้เส้นทางให้หนทางปฏิบัติในการนำตนเข้าสู่โลกุตระด้วยแนวทางของอริยมรรคมีองค์8โพธิปัจจยธรรม37ประการอริยมรรคมีอยู่แล้วในใจของเราเป็นกระบวนการของจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลมีอยู่แล้วในใจของเราเราก็ปรุงเสียสิเราทำไมไม่ปรุงมรรคนะเราปรุงอย่างอื่นเราปรุงอย่างอื่นเราคุ้นชินในโลภะในโทสะในโมหะในอวิชชาเราก็เลยปรุงมันต่อไปเนี่ยถ้าเราปรุงมันต่อไปมันก็จะให้รางวัลเราอีกละเพราะมันคือเหตุปัจจัยของทุกข์คือสมุทัยสัตว์เราก็ได้รางวัลเป็นทุกข์เนี่ยก็จบแค่นั้นเองหมดแล้วไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเหลือแต่ตนปฏิบัติการตัวตนธรรมนะเราก็เบาๆตัวธรรมลงบ้างเราก็ใช้ตนธรรมเป็นทุลธรรมในภายในเห็นไหมเป็นทุลธรรมในภายในทุลโลกทำได้ไหมทำได้มันค้านแย้งกันในชีวิตประจำวันไหมไม่ค้านที่เราเคยเข้าใจว่าทุลธรรมเนี่ยมันจะต้องค้านแย้งกับทุลโลกเพราะเราไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมเพราะเรายังเข้าไม่ถึงเหตุผลที่แท้จริงที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเราจึงเข้าใจว่าอริยมรรคมีองค์8ต้องไปอยู่ในป่าแท้จริงแล้วมรรคเจริญงอกงามได้ในป่านิสัยไม่ใช่ป่าไม้ป่านิสัยสุดท้ายเราก็ต้องมาทำนิสัยอยู่ดีนะเราทำฌานเราก็ต้องมาทำนิสัยเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมในปัจจุบันสมถะและวิปัสสนาต้องควบคู่ไปด้วยกันเราขึ้นไปบนบ้านไปถึงฌานบ้านแล้วเราต้องเข้าไปในบ้านนะการจะเปิดเข้าไปในบ้านเราต้องมีกุญแจเปิดกุญแจก็คือโยนิโสมนสิการในปฐมกาลเห็นไหมถ้าฟังหลายๆรอบเข้าใจก็จะบรรลุอ๋อนะอ๋อสมบูรณ์ด้วยเหตุผลเหลือแต่ตนธรรมตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนตนนั่นแหละอยู่ในตนนะตนอยู่กับพร้อมกับตัวหนึ่งตัวหนึ่งตนรวมเรียกว่าเราในชั้นนี้เรากำลังนำเสนอกุศลจิตในระดับชั้นของตนนะถ้าชั้นตัวเราก็จะบอกว่าโอ้วิธีทำมาหากินทำเงินทำทองทำนู่นทำนี่ทำยังไงใช่ไหมแต่นี่คือวิธีในการปรุงกำลังจิตเพื่อให้ได้ซึ่งอาริยจิตอาริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เที่ยงแท้ถาวรเป็นที่พึ่งที่เที่ยงแท้กว่าหลักประกันใดๆในโลกถ้าเรามีอริยทรัพย์หรือญาติพี่น้องเราเนี่ยใครมีอริยทรัพย์เราไม่ต้องไปห่วงเขาเพราะยังไงเขาก็ไม่ไปอบายภูมิมันหมดห่วงส่วนการเป็นการตายของกายนี้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาต้องแตกสลายไปในที่สุดแต่ข้อมูลจิตที่เขาได้ไปเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราปรารถนามากเลยว่าต้องการให้เขาได้อริยจิตไปเพราะอริยจิตจะเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยที่มีกายมนุษย์เขาจะปรุงได้ในยุคสมัยนี้เราพาเขาหลงทางไปปรุงแต่โลกเราไม่พาเขามาปรุงธรรมให้มาสร้างชั่วโมงธรรมนะพอเขาเกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาเขาไม่มีก๊อกสองไอ้ชั่วโมงธรรมรักโลภโกรธหลงมันแก้ปัญหาไม่ได้มีแต่ความรุนแรงไอ้โทสะมันขึ้นมาเลยพอเจอปัญหาชีวิตนี่มันต้องมีก๊อกสองอะไรคือก๊อกสองกุศลจิตในระดับชั้นของทุลธรรมศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาจะขึ้นมาเตือนมาติงมาบอกมากล่าวมาบล็อกมาสกัดกั้นการขับเคลื่อนกำลังของอัตตาตัวกูเขาจะมีกำลังสูงมากอริยจิตนี่ถ้าเกิดขึ้นสู่วิถีจิตแล้วเขาจะขึ้นแล้วขึ้นเลยได้แล้วได้เลยทำครั้งเดียวมีแล้วมีเลยมีแล้วมีเลยไม่มีคำว่าสูญสลายหายไปไหนจะอยู่ในจิตในใจอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลามีเหตุกระทบเนี่ยเขาจะมีกำลังในการขับเคลื่อนกำลังของอริยจิตเวลาขึ้นสู่วิถีจิตนั่นนะเราว่าโทสะจิตมันแรงเนี่ยอันนี้แรงกว่าเครื่องแรงกว่าหลายเท่า
จิตที่มีประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะเราเข้าใจว่ามันแรงมากๆนะโอ้แรงม้ามันแรงแต่ถ้าเจออริยจิตเนี่ยโอ้โหอย่าบอกใครเชียวแรงม้านี่กำหนดไม่ได้ว่าแรงขนาดไหนกำหนดไม่ได้เลยนะว่าแรงขนาดไหนเวลาวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตนะเบียดทั้งบล็อกทั้งตัดกำลังของฝ่ายวัตตะให้ล่วงลงไปเลยนี่มีจริงเป็นจริงสิ่งเนี่ยสภาวะเนี่ยมีจริงเป็นจริงเกิดขึ้นจริงๆในใจของบุคคลนะที่มีกายมนุษย์ถ้าปรุงถูกส่วนแล้วเนี่ยถ้าอริยจิตเป็นผลเนี่ยโอ้โหอย่าบอกเลยนะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนพระองค์ใหญ่ๆกำลังแรงดึงดูดสูงมากนะบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกอ่ะเป็นพลังงานมหาศาลนะเป็นเครื่องรถยนต์ก็โอ้โหแรงม้าไม่มีข้อจำกัดมีจริงเป็นจริงนิพพานพลังงานพละนะโลกุตระสุดยอดการเป็นมนุษย์ทุกรูปทุกนามสามารถไปถึงได้เราเกิดมาในชาติเนี้ยจริงๆแล้วกายมนุษย์เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้สรรพสัตว์ที่มาทรงในกายนี้ให้มีโอกาสในการบรรลุธรรมให้มีโอกาสในการออกจากวัฏสงสารปิดเกมเพราะเราเหนื่อยมากในการเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารในภพภูมิต่างๆเราไปเกิดในภูมิต่างๆเราก็ออกจากเกมไม่ได้หรอกเราจะออกจากเกมนั้นได้ในยุคสมัยที่เราต้องมีวรสัญญาเชื่อมโยงมาเกิดมีกายมนุษย์แล้วเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติตามแนวของอริยมรรคมีองค์8นะศึกษาตามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสรู้ทรงค้นพบทางออกของสรรพสัตว์แล้วเราจึงจะออกได้ในช่วงจังหวะนี้เท่านั้นหลังจากตรงนี้ไปแล้วหมดสิทธิ์ก็คือตายจากมนุษย์ไปแล้วไม่รู้เราจะไปเกิดตรงไหนอีกวันเวลายาวนานขนาดไหนเราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วจะได้มาเจอพระพุทธศาสนาและจะได้มาเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติตามแนวของอริยมรรคมีองค์8ไม่ง่ายต้องบอกว่าไม่อยากจะพูดคำว่าไม่ง่ายไม่ยากนะไม่ง่ายแล้วก็โอ้โหยากมากโอกาสที่จะกลับมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่มีกายมนุษย์นี่ต้องภูมิอกภูมิใจอย่างที่สุดนะถึงแม้ว่าในกางเกในบัญชีตัวเลขจะไม่ค่อยมีมากก็อย่าไม่มองว่าโอ้โหน้อยอกน้อยใจกายมนุษย์นี่แหละสุดยอดแล้วคืออริยทรัพย์ไม่ต้องมีทรัพย์ภายนอกหรอกนะมันคือความสุดยอดแล้วนะนี่เพราะนั้นอย่าได้มองข้ามตรงนี้ไปนะก็สมควรแก่เวลาก็อนุโมทนาในกำลังของจิตที่มีองค์ประกอบในกุศลเจริญเกิดขึ้นเป็นอันมากในใจของเราทั้งหลายการได้สะสมชั่วโมงธรรมวันนี้2 ชั่วโมงธรรมก็ถือเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ขออนุโมทนาสาธุจริงๆเลยกำลังจิตที่มีองค์ประกอบในกุศลเนี่ยเขาไปสะเดาะเคราะห์ล้างกรรมทำบารมีให้บังเกิดขึ้นนะทุกเหตุเพศภัยบรรเทาเบาบางนะเขาจะเป็นเขาเองนั่นแหละเขาจะมีอานิสงส์ระดับนั้นเองก็อนุโมทนาสาธุสายด่วนธรรมปฏิบัติก็ติ่งไว้หน่อยเผื่อมีคนโทรศัพท์มาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ผู้บรรยายยกธรรม095-143-1989รัตนมหันทโยหยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคผลธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมส่องนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่ง
นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นายวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นายวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่าง ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดสะเดาะนพเคราะห์พิธีสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพและพุทธาภิเษกพระประจำวันนพเคราะห์จัดงานวันศุกร์ที่2 กันยายนพุทธศักราช 2565 โดยกราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระช่วงเช้า 9:30 น.เป็นรอบแรกรอบที่2 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่12 ขบวนที่ 7 3 กันยายน 2565 ขึ้น 8 ข้ามเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดหนองเต่าคำตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 8 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ข้ามเดือน 12 เหนือกลับมายังพุทธสถานเชียงใหม่ 20 นาฬิกาเป็นการจัดงานวันกตัญญูพุทธสมาคมและมูลนิธิพุทธสมาคมเป็นเจ้าภาพขบวนที่ 9 18 กันยายน 2565 แรม 8 ข้ามเดือน 12 เหนือรถด่วนไปยังวัดรังกาตำบลพระห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 10
25 กันยายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดอรัญยวาสตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนที่ 11 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงไปยังวัดสันป่าแดงตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันขบวนสุดท้าย 10 ตุลาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงเดินทางไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ก็เป็นวันมอบโล่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นรายการกำหนดการรถด่วนขบวนพิเศษเทศกาลเข้าพรรษาในปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่โดยมีกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการก็เป็นกำหนดการที่ท่านจะได้ไปร่วมกิจกรรมในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษในปีนี้ก่อนจากยกมือไหว้กันส่งสัญญาณพบกันอีกครั้ง ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมพระพุทธศักราช 2565 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันพร้อมกับรายการธรรมะสาระต่างๆที่เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลตลอด24ชั่วโมงมีแอปพลิเคชันนี้เพียงแค่แอปพลิเคชันเดียวเท่านั้นที่รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆไว้ในที่เดียวกันหลายสถานีแต่ละสถานีนั้นเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบของผู้ฟังในพื้นที่ต่างๆเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยวัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์วัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101วัดป่าบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์วัดสามชุก
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมวัดเขาปรีดีอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดเกาะบกรัตนารามอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเป็นต้นยังมีอีกหลายจังหวัดหลายสถานีที่เป็นสถานีชั้นนำของประเทศไทยของเราในด้านการให้ความรู้ธรรมะในพระพุทธศาสนารวมอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันนี้38สถานีณปัจจุบันใครที่บอกต่อให้ผู้อื่นดาวน์โหลดผู้ที่บอกนั้นจะได้อานิสงส์แห่งบุญไปด้วยยิ่งบอกมากยิ่งบอกเยอะอานิสงส์บุญก็จะได้เยอะตามไปด้วยโดยลำดับเพราะผู้ที่ฟังแอปพลิเคชันนี้เขาจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายจากการฟังซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งปัญญาสัมมาทิฏฐิที่เราสร้างให้กับผู้อื่นด้วยการบอกต่อนี่คือการสร้างมหากุศลแบบลูกโซ่ซึ่งเราสามารถช่วยกันทำให้เกิดขึ้นได้ท่านสาธุชนทั้งหลายอย่ารอช้าเลยช่วยกันขยายช่วยกันกระจายข้อมูลความรู้เหล่านี้ให้กับพี่น้องชาวพุทธของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราครอบครัวของเราชุมชนของเราสังคมของเราประเทศชาติบ้านเมืองของเราตลอดจนถึงสถาบันพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราและสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือแอปพลิเคชันหนึ่งเดียวในโลกที่ทำให้พวกเราจะรวมกันเป็นหนึ่งเพราะเป็นแอปพลิเคชันสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ใครที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดจึงได้บุญด้วยประการฉนี้แลโยมไม่สาธุกันล่ะสาธุแล้วรวยนะโยมอนุโมทนาสาธุทีนี้มาเข้าเรื่องเนื้อหาสาระของรายการในวันนี้หลายท่านหลายคนที่ฟังรายการเมื่อวานรอคำตอบว่าความเป็นไทยนั้นคืออะไรประเทศไทยคืออะไรอาตมาไม่ลืมนะโยมแต่ก่อนจะถึงเนื้อหาตรงนั้นแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลให้ครูบาอาจารย์ของเราสักเล็กน้อยนะโยมนะหลังจากออกพรรษาไปแล้วเนี่ยมันเป็นบุญประเพณีที่พวกเราคนไทยทั้งประเทศจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันจัดร่วมกันทำโดยมีวัดในพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางนี่แหละคือวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของเราทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าประเทศไทยนี่แหละคือประเทศไทยของเราเป็นส่วนหนึ่งนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ยังมีความเป็นประเทศไทยอีกเยอะแยะที่จะต้องนำมากล่าวในที่นี้มากมายซึ่งจะได้ไปเฉลยกันในตอนกลางๆรายการและก็ตอนปลายๆในวันนี้ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์บุญประเพณีที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือบุญกฐินโยมเป็นบุญใหญ่มากเป็นบุญที่ได้อานิสงส์มากเพราะเป็นบุญที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระบรมพุทธานุญาตไว้ให้ชาวพุทธเราจัดเราทำกันได้แต่ในสมัยครั้งพุทธกาลกับในสมัยปัจจุบันนี้ 2565 เนี่ยสถานการณ์ของโลก
มันเปลี่ยนแปลงไปคนละทิศคนละทางเลยโยมคนละเรื่องศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่ศาสนาล้าหลังเป็นศาสนาที่มีความทันสมัยใหม่อยู่เสมอเราสามารถประยุกต์หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ตลอดเวลาบรรพชนไทยของเรามีความเฉลียวฉลาดอย่างมากๆที่รักษาพระพุทธศาสนามาให้แก่เราได้ก็ด้วยบุญประเพณีทั้งหลายทั้งปวงที่สืบต่อกันมาจนถึงพวกเรานี้แหละและพวกเราก็จะต้องสืบต่อสารต่อรักษาต่อยอดกันต่อไปโดยมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นต้นแบบทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดผ้าพระกฐินทุกปีโยมพวกเราเนี่ยดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านมาตั้งแต่บรรพชนเราแล้วไม่ใช่เรามาจัดมาทำกันเองนะโยมและบุญประเพณีต่างๆทั้ง12 เดือนเนี่ยเราก็รับมาจากในรั้วในวังมาประยุกต์ใช้ในระดับของชาวบ้านของชุมชนประชาชนของเราซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีของประชาชนที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ของเราส่วนหนึ่งด้วยที่เรารับบุญประเพณีเหล่านั้นมาสืบสารต่อมาดำเนินรอยต่อจากพระบาทของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความเป็นไทยอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงบุญทอดกฐินปีนี้โยมอย่าลืมนะฮะครูบาอาจารย์ของเราที่ประกาศเชิญชวนทางสถานีวิทยุต่างๆเนี่ยโยมขอให้โยมเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานตั้งสัจจาธิษฐานไว้เลยว่าฉันจะต้องไปร่วมงานบุญกฐินที่ฉันสามารถไปได้ที่ใกล้ที่สุดวัดไหนที่ออกอากาศสถานีวิทยุที่ฉันฟังอยู่ฉันจะต้องเป็นเจ้าภาพกฐินสัก1 กองหรือตามกำลังที่ฉันทำได้ขอให้ฉันได้มีส่วนร่วมด้วยเถิดการตั้งจิตอธิษฐานตั้งสัจจะไว้ในเบื้องต้นเนี่ยโยมมันเป็นบารมี1 ใน 10 ทัศนะโยมนะอธิษฐานบารมีไงแล้วก็มีสัจจะบารมีอีกด้วยเห็นไหมแล้วเมื่อเราเดินทางไปถึงวันงานไปทำบุญให้ทานก็เป็นทานบารมีเห็นไหมเล่าแล้วก็ยังมีอะไรอีกอะเนกขัมมะบารมีก็ได้ด้วยอย่างวัดสามชุกเนี่ยจัดงานทอดกฐินวันที่8 พฤศจิกายนวัดสามชุกสุพรรณบุรีนะญาติโยมที่ฟังอยู่ที่สามชุกกำหนดจำไว้แล้วโยมอธิษฐานจิตเลย8 พฤศจิกายนฉันจะไปทอดกฐินที่วัดสามชุกเวลาบ่าย3 โมงหลังจากนั้นฉันก็จะบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมต่อเนื่องจากวันที่8ไปจนถึงวันที่11 พฤศจิกายนบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมในงานบุญกฐินวัดสามชุกโยม8 ถึง 11 พฤศจิกายนดีทีวีของอาตมาภาพจะไปถ่ายทอดสดงานที่วัดสามชุกด้วยเชิญชวนไว้เลยนะโยมนะเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้เรื่อยๆส่วนในต้นออกพรรษาจะมีบุญกฐินที่กำหนดตายตัวไว้เลยคือพอออกพรรษาปุ๊บวันแรกวันเริ่มต้นวันใหม่วันพรุ่งนี้แรม1 ค่ำเดือน11ของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยโยมวัดป่าจริยธรรมจะจัดงานบุญกฐินหลังจากออกพรรษา1 วันปีนี้ก็คือแรม1 ค่ำเดือน11ตรงกับวันอังคารที่11 ตุลาคมวันที่11 ตุลาคมนะโยมนะแต่ว่าญาติโยมต้องไปที่วัดป่าจริยธรรมในวันออกพรรษาก่อนคือวันที่10 ตุลาคมตรงกับวันจันทร์เป็นวันพระโยมไปบวชเนกขัมมะวัน1 คืน 1ไปถือศีลพอเช้าวันที่11ทอดกฐินกันเลยโยม
วัดป่าจริยธรรมมีบุญใหญ่รอพวกเราอยู่ทำได้ทั่วประเทศนะโยมนะเดี๋ยวอาตมาจะให้เบอร์โทรศัพท์ 1. สร้างมหาอุโบสถเนื้อที่900ตารางวา900ตารางวาก็คือ2 ไร่กับอีก1 งานโยม2 ไร่1 งานเป็นพื้นที่สร้างอุโบสถหลังนี้หลายคนเอาอีกแล้วว่าพระอีกแล้วทำไมสร้างใหญ่สร้างโตกันเหลือเกินพระเดี๋ยวนี้ญาติโยมถ้าครูบาอาจารย์ของเราไม่มีเป้าหมายท่านจะไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกพระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยรูปนี้เนี่ยท่านคิดท่านทำอะไรมีการวางแผนและเป้าหมายชัดเจนเหล่าบรรดาอาตมาภาพเราทำงานร่วมกันมาตั้งเป็น10 กว่าปีเกือบ20 ปีเนี่ยเรารู้ใจกันครูบาอาจารย์ตั้งแต่ภาคเหนือจนมาถึงภาคใต้เนี่ยเรารู้ใจกันทั้งนั้นแหละแต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละองค์โยมท่านมีเป้าหมายทั้งนั้นแหละทำเพื่อความเจริญและมั่นคงของพระบวรพุทธศาสนานี่คือเป้าหมายทั้งหมดทุกวัดเลยในปัจจุบันนี้นะไม่ว่าจะเป็นบุญเดือนไหนทั้ง12 เดือนเนี่ยครูบาอาจารย์เรามีเป้าหมายทั้งนั้นแหละทำเพื่อความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนาและพุทธบริษัทของเราทั้งสิ้นเพราะศาสนาพุทธนี่แหละอุบัติขึ้นมาในโลกทำให้โลกนี้สงบร่มเย็นและเป็นธรรมถ้าหากว่าโลกนี้ขาดพระพุทธศาสนาไม่มีพระพุทธศาสนาแล้วก็โยมก็จะเห็นอะไรอย่างที่โยมเห็นนั่นแหละจะมีสงครามมีการไล่เข็นฆ่าทำลายล้างเผ่าพันธุ์กันทั่วไปหมดนั่นคือพื้นที่ที่ไร้พระพุทธศาสนาพื้นที่ที่ไม่มีพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่สอนให้เมตตากรุณาต่อกันและกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจยกเว้นนะป้องกันตนเองพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนให้เหล่าสาวกของพระองค์ท่านยืนให้พวกโจรหรือพวกคนชั่วเนี่ยมาทำลายเราเฉยๆโดยที่เราไม่แก้ไขอะไรเลยนะใครที่บอกว่ายืนเฉยๆให้เขาฆ่าทิ้งเฉยๆเนี่ยไอ้พวกนั้นมันพวกมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้นแหละเอาพูดภาษาชาวบ้านว่าเราก็มีมือมีตีนเหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองใช่ไหมโยมกราบขออภัยครูบาอาจารย์แล้วก็ขอขมาญาติโยมด้วยนะภาษารายการคดีโลกคดีธรรมมันเป็นอย่างนี้นะโยมอย่าถือสานะก็เรามีมือมีเท้าพูดเพราะๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวโยมฟังกันไม่ได้เราก็ต้องป้องกันตัวเราเองสิเราจะไปยอมให้ชีวิตนี้มันตกล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ทำไมเล่าก็ป้องกันเอาไว้เพื่อทำความดีต่อไงรักษาชีวิตไว้ทำความดีไม่ใช่ปล่อยให้พวกโจรมันฆ่าทิ้งเฉยๆทำลายล้างทิ้งเฉยๆไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าคนโง่ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้เราโง่นะโยมเพราะฉะนั้นใครที่พยายามสอนให้เราโง่เนี่ยโยมอย่าไปเชื่อศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมการกระทำกรรมวาทีวีริยะวาทีนะโยมความเพียรพยายามไม่ใช่ยืนซึมโง่ให้เขาตีหัวตายอย่างเงี้ยไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้วล่ะนั่นน่ะเป็นศาสนาผีที่ไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราเมื่อเราไม่เบียดเบียนใครแต่ใครก็อย่ามาเบียดเบียนเราก็แล้วกันเห็นไหมเราไม่ได้ทำลายเขาเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขานะเขาเบียดเบียนเราจึงต้องลุกขึ้นมาป้องกัน
รายการคดีโลกคดีธรรมที่พูดอยู่ทุกวันด้วยวจีกรรมเนี่ยเป็นวจีกรรมกระทำเพื่อป้องกันไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำร้ายใครสักนิดจริงไม่จริงท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูให้ดีแล้วที่มีบางคนไม่ชอบรายการนี้หมายความว่าอะไรลองพิจารณาความรู้สึกนึกคิดในใจของตนเองดูสิว่าเป็นอะไรเพราะอะไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมจึงไม่พยายามจะเข้าใจในสิ่งที่กล่าวที่บอกที่แนะนำที่เชิญชวนให้ช่วยกันแล้วก็กลับมาตำหนิมาแสดงอาการที่ไม่พอใจถึงขนาดเบียดเบียนก็มีนะโยมเบียดเบียนด้วยวาจาเป็นวจีกรรมฮะส่วนมโนกรรมนั้นไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยเบียดเบียนอยู่ในใจมีโทสะอยู่ในใจไม่พอใจมีความอิจฉาริษยาในใจมีอุทธัจจะกุจจะมีวิจิกิจฉาอยู่ในใจเป็นอกุศลจิตทั้งนั้นเลยถ้าใครสั่งสมอารมณ์เหล่านี้อยู่เนืองๆเนี่ยเวลาใกล้จะตายสิ่งเหล่านี้แหละมันจะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิตคตินิมิตในขณะเวลาที่จิตจะดับไม่มีระหว่างขั้นฮะถ้าคตินิมิตเหล่านี้กรรมนิมิตเหล่านี้ไปปรากฏเพราะมันมีกำลังมากนี่มันสั่งสมทุกวันพอฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมันก็เกลียดทุกวันมันก็ตำหนิทุกวันน่ะเขาเรียกว่าสั่งสมกรรมที่เป็นอกุศลพอใกล้จะตายแล้วสิ่งนี้มันจะไปปรากฏไงเพราะมันมีกำลังมากสั่งสมทุกวันมันก็มีกำลังมากนะโยมถึงบอกพวกเราว่าอันตรายมากนะเรื่องของการสั่งสมอารมณ์ในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครสั่งสมไม่ดีเนี่ยอันตรายต่อภพข้างหน้ามากรายการคดีโลกคดีธรรมครูบาอาจารย์ของเราจึงประกาศเชิญชวนให้พวกเราฟังธรรมะกันให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทยเนี่ยไว้ในโทรศัพท์กันไว้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนว่างๆนั่งบนรถบนเรือยกเว้นบนเครื่องบินมันฟังไม่ได้นะโยมนอกจากจะบันทึกเป็นคลิปเอาไว้โยมก็เปิดฟังได้ทุกที่เลยทั่วโลกเปิดฟังพระครูจริยสารธรรมเปิดฟังพระอาจารย์พระประหลัดประเสริฐเปิดฟังพระครูสมุวิสุวัตเปิดฟังท่านพระครูปริยัติโพธิธรรมพระครูอุดมวรานุวัตรเปิดฟังท่านพระครูจริยสารธรรมเปิดฟังท่านพระครูสมุนิติศาสตร์เปิดฟังท่านพระครูประภัสสมาธิคุณเปิดฟังท่านพระครูสุวรรณวิจิตรเปิดฟังท่านองค์พจนกรโกศลเปิดฟังท่านบ่าวหลวงพระครูสิริยานวิมลเป็นต้นเหล่านี้แล้วก็มีครูบาอาจารย์อื่นๆอีกเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยที่ท่านบรรยายทำให้เราฟังกันแบบง่ายๆเห็นไหมสั่งสมอารมณ์แห่งธรรมะเข้าไปสู่จิตสู่ใจเราโดยใช้หูเราเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ในปัจจุบันให้มากที่สุดทุกวันนี้เราใช้ตากับหูไปดูสื่อแมลงวันกันอยู่ใช่ไหมเล่าอันตรายนะเสพทุกวันน่ะมันเหมือนกับกินยาพิษทุกวันน่ะโยมมันสั่งสมไปเรื่อยพอวันใกล้จะตายจิตจะดับยาพิษมันออกฤทธิ์ขึ้นมาลงนรกอบายภูมิกันเรียบเลยเพราะสั่งสมกันอยู่ทุกวันเนี่ยกลัวกันบ้างไหมเนี่ยกลัวไหมโยมนี่พูดเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นะโยมไม่ได้เมคขึ้นมาพูดเพื่อมาข่มขู่พวกเรานะเป็นเรื่องจริงนะโยมนะอาตมาภาพนี่ศึกษาเรื่องวิถีจิตมาแล้วในตำราชื่อของเขาจริงๆอย่างถูกต้องเขาเรียกวีธิสังคหะวอแหวนสระอีถอถุงสระอิแต่พอมาอ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยมันสลับตัวสระอิกับสระอีเอาอีเอาไว้ที่ถอถุงเอาสระอิจากถอถุงมาไว้ที่วอแหวนก็เลยเป็นวิถีจิตนั่นแหละลองมาศึกษาดูสิโยมจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะเรื่องจิตของคนเราเนี่ยมันสั่งสมอารมณ์อะไรไว้พอถึงเวลาใกล้จะตายเนี่ยไออารมณ์เหล่านั้นแหละ
มันจะมาปรากฏตอนที่จิตใกล้จะดับจะไปนรกหรือจะเกิดเป็นมนุษย์หรือจะอยู่สวรรค์มันอยู่ที่อารมณ์ตรงนั้นแหละช่วงอะไรเขาเรียกว่าช่วงรอยต่อไม่มีระหว่างขั้นเป็นอนันตรปัจจัยตรงนั้นนะโยมจะส่งไปทันทีตายปุ๊บเรียกว่าจุติปุ๊บปฏิสนธิปั๊บเลยไม่มีระหว่างขั้นฮะเนี่ยถ้าศึกษาเรื่องนี้กันดีๆนะทุกคนจะขวนขวายกุลีกุจอดูฟังทำแต่สิ่งที่ดีๆกันทางวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมก็จะขวนขวายแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลกันอยู่ตลอดเหมือนกับญาติโยมเราทุกวันเนี่ยเห็นไหมฟังธรรมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบวชเนกขัมมะทำกันเป็นปกติเป็นประจำถ้ามีโอกาสก็ทำกันได้ก็ทำเป็นบุญเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตนเองมากมายมหาศาลเลยรายการคดีโลกคดีธรรมก็เลยขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนั่นคือระดับปัจเจกบุคคลนะโยมนะแต่รายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้หยุดอยู่แค่ปัจเจกบุคคลเท่านั้นโยมในระดับชาติบ้านเมืองรายการคดีโลกคดีธรรมก็ให้ความสำคัญไม่น้อยเลยจึงพยายามพูดเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่มีผลต่อการกระทำให้เกิดความเสื่อมของศีลธรรมที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการบ้านเมืองของใครบางคนบางกลุ่มบางพวกเพื่อจะสกัดกั้นเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเผยแพร่ไปสู่ในจุดต่างๆของประเทศจึงให้พวกเราเนี่ยได้ช่วยกันทำกัน3 ข้อรณรงค์ให้พี่น้องคนไทยของเราเนี่ยได้ยึดหลัก3 ข้อนี้เอาไว้อันนี้แหละเขาเรียกว่าทำได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องรอใครมาสั่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากจิตที่เป็นอสังขาริกจิตที่เป็นอสังขาริกเนี่ยมันแรงมากโยมมันมีอานิสงส์ผลที่แรงมากอสังขาริกะคือมันไม่มีใครมาชักชวนมันเกิดขึ้นเองหลังจากที่ได้ยินได้ฟังปรโตโคสะจากใครก็แล้วแต่มาแล้วก็มานั่งขบนั่งคิดนั่งพิจารณาจนมันเกิดปัญญาขึ้นเองฮะเขาเรียกว่าจิตที่เป็นอสังขาริกแล้วก็เร่งขวนขวายทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อส่วนรวมรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีจึงได้พยายามมาพูดในลักษณะเช่นนี้ในรายการคดีโลกคดีธรรมจะไม่เหมือนกับรายการธรรมะอื่นๆหรอกอาตมาภาพเคยพูดแล้วว่าถ้าจะให้อาตมาภาพพูดธรรมะเนี่ยก็พูดได้ไม่ใช่พูดไม่ได้โยมจะให้พูด2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง10 ชั่วโมงพูดได้ทั้งนั้นแหละแล้วใครล่ะที่จะมาใส่ใจในเรื่องชาติบ้านเมืองในระดับภาพรวมองค์รวมของสังคมที่กำลังถูกทำลายแบบซ่อนเร้นมีใครจะกล้ามาพูดมาบอกกับพวกเราบ้างไหมล่ะแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขตรงเนี้ยมีแต่น้อยมากอาตมาภาพก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นฮะขอมาทำหน้าที่บอกพวกเราว่าประเทศไทยของเรานั้นมีรากฐานที่บรรพชนเขาใช้ชีวิตเลือดเนื้อปกป้องรักษามาถึงพวกเราทุกวันนี้มีอยู่นะรากฐานของประเทศอ่ะทีนี้พวกเราจะเข้าใจหรือเปล่าในระดับของการบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแห่งการทำลายหรือส่งเสริมมันได้ทั้ง2 ส่วนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่อาตมาภาพทำการสังเกตศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ย 80% มันอยู่ในเหตุแห่งการทำลายทั้งนั้นเลยไม่ได้ส่งเสริมเลยโยมสรุปกันสั้นๆให้ฟังแบบนี้อย่าให้อธิบายเลยเดี๋ยวยาวพูด3 ชั่วโมงก็ไม่จบคือเราถูกทำลายถึง 80% จากการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้มีการส่งเสริมสักเท่าไหร่เลยส่งเสริมก็ส่งเสริมแต่ด้านวัตถุไม่ได้ส่งเสริมทางด้านจิตใจอะไรสักเท่าไหร่
มีวิชาพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าวิชาศีลธรรมหน้าที่พลเมืองก็ไปตัดไปยกเลิกวิชานี้ออกการตัดการยกเลิกวิชาภาคบังคับแบบเนี้ยมันเป็นการส่งเสริมหรือเป็นการทำลายลองใช้สมองคิดกันดูสิแบบธรรมดาสามัญพวกเราจบป .4 ป .6 กันเนี้ยอาตมาก็จบแค่ป .6 นะโยมอาตมายังคิดออกคิดเป็นเลยไอระดับปริญญาทั้งหลายตรีโทเอกจะคิดไม่เป็นนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วการตัดเอาหลักสูตรวิชาภาคบังคับของชาติบ้านเมืองวิชาศีลธรรมวิชาหน้าที่พลเมืองวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปจากหลักสูตรภาคบังคับเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมชาติบ้านเมืองหรือทำลายชาติบ้านเมืองแล้วทำไมไม่นำกลับมาล่ะที่ไม่นำกลับมาเนี่ยเป็นการส่งเสริมหรือเป็นการทำลายไม่นำกลับมาเนี่ยมันก็มีคำตอบคำถามสามารถถามและตอบได้ทุกคนก็ตอบได้ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อตอบได้แล้วพวกเราล่ะคิดจะทำอะไรช่วยกันแก้ไขไหมมีไหมมีไม่มีอาตมาไม่รู้แต่อาตมาภาพมีวิธีมาแนะนำว่าช่วยกันได้ช่วยกันด้วยการสร้างจิตสำนึกขึ้นมาให้กับตัวเราเองก่อนวิธีการก็แนะนำแล้วหลายครั้งมาโดยตลอดเมื่อวานก็เพิ่งจะแนะนำไปช่วยกันทำ3 ข้อเนี่ยพวกเราที่ฟังรายการอยู่ทุกคนเนี่ยทำ3 ข้อเนี้ยออกมาให้เป็นรูปธรรมให้ได้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นทำต่อเพียงแค่ใช้ปากเราให้เป็นประโยชน์นะปากเราเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์พูดคำเนี้ยประโยคเดียว16 พยางค์เนี่ยครับพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานี่คือข้อที่ช่วยกันพูดช่วยกันกล่าวคำนี้ให้ลูกหลานเยาวชนเราเนี่ยให้ติดหูติดปากติดตาติดใจเลยเกิดมานี่ก็พูดหรือให้ฝึกพูดในท้องเลยก็ได้ออกมาคลอดมาก็พูดให้เขาฟังตั้งแต่ในท้องคลอดออกมาจนกระทั่งเรียนอนุบาลท่องให้ได้จนถึงประถมมัธยมให้เขาท่องอยู่อย่างนี้แหละฝังลงไปเป็นชิปในสมองเขาเลยในใจเขาเลยนี่เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงามและถูกต้องเขาเรียกว่า back to basic ดึงกลับมาจากคนรุ่นใหม่ของเราที่จะใส่ให้เนี่ยยุคปัจจุบันนี่แหละไม่ต้องไปรออย่าไปรอรัฐบาลทำอะไรกันอยู่พวกเราก็รู้ใช่ไหมออกกฎหมายเอื้อประโยชน์กับใครเราก็รู้อยู่ใช่ไหมล่ะเอื้อประโยชน์กับพวกเราหรือเปล่าออกกฎหมายบางฉบับออกมาเนี่ยเอื้อให้กับใครถ้าอยากจะรู้ก็ไปดูคลิปวิดีโอหม่อมช้างพิมพ์คำว่ากฎหมาย3 ฉบับตามที่รายการแนะนำไปแล้วหลายครั้งก็ไปดูกันได้เพราะฉะนั้นเมื่อทางการไม่ส่งเสริมแล้วเราคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศแท้ๆเนี่ยเป็นเจ้าของอธิปไตยแท้ๆเนี่ยนะเราจะมานั่งกันเฉยๆทำเป็นทองไม่รู้ร้อนก็ละลายกันหมดเขาก็เอาไปขายต่อกินสบายเท่านั้นแหละเราก็ถูกแปรสภาพไปในที่สุดเห็นไหมนี่อุปมาง่ายๆแต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยฟังกันแล้วจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าวิธีการป้องกันที่เราสามารถทำได้ในภาคประชาชนก็คือ3 ข้อที่บอกรณรงค์กันบอกลูกสอนหลานเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยให้เขาให้เห็นความสำคัญและยอมรับในข้อนี้ข้อที่1พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกองคาพยพใช้วาจาใช้ปากเรานี่แหละสร้างแนวความคิดที่ถูกต้องตรงประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นของเดิมนี่แหละหนึ่งในความเป็นประเทศไทยคือตรงนี้อีกข้อหนึ่งที่เราต้องช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดบรรพชนของเราอันนี้เป็นสมบัติของบรรพชนนะโยมที่พูดเนี่ยที่พาพวกเรากล่าวเนี่ยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเนี่ยอันนี้เป็นสมบัติที่บรรพชนเราสืบสารรักษาต่อกันมาเราก็ต้องสารต่อจะปล่อยปละละเลยไม่ได้รายการนี้เน้นแล้วเน้นอีกว่า
มันไม่ใช่คำพูดเลื่อนลอยไม่ใช่คำพูดที่ไร้สาระแต่มันเป็นสาระและมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมของเราอย่างมากบรรพชนย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องเหล่านี้มีปรากฏเป็นหลักฐานมากมายหลายที่นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี่ใกล้ตัวเรามากคือเรื่องของธงชาติไทยคนไทยทุกวันนี้จะมีสักกี่คนในประเทศนี้สักกี่คนถามจริงๆเถอะแม้แต่คนในรัฐบาลเนี่ยอาตมาชี้หน้าได้เลยที่เป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเดินเข้าไปในคณะรัฐมนตรีทำเนียบอาตมาบอกให้ท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ให้หน่อยสิผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ไม่มีใครท่องได้สักคนหนึ่งเชื่อไหมตรงนี้บ่งบอกให้เห็นอะไรฮะบ่งบอกให้เห็นถึงความล่มสลายของความมีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่6ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในคณะรัฐบาลจะสืบสารพระราชปณิธานในข้อนี้ของพระองค์ท่านทั้งที่ธงชาติก็ยังมีปรากฏใช้งานอยู่ถึงทุกวันนี้จริงไม่จริงหรือใครจะเถียงอาตมาลองดูสิคนที่คิดว่าตัวเองรู้และเข้าใจในข้อที่สองเนี่ยลองโทรศัพท์มาบอกอาตมาหน่อยสิใครว่ารู้แล้วเข้าใจแล้วเห็นคุณค่าแล้วประโยชน์สูงสุดแล้วก็ได้ชวนผู้อื่นได้ทำแล้วมีไหมในระดับผู้บริหารกิจการบ้านเมืองมีไหมหรือแม้แต่บริหารงานในหน่วยงานและองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ได้ที่เป็นผู้นำองค์กรน่ะไม่มีนี่แหละคือสัญลักษณ์แห่งความล่มสลายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรล่มสลายก่อนความเห็นทิฏฐิความรู้ความเข้าใจในข้อปฏิบัติที่ถูกที่ตรงมันจะถูกทำลายก่อนเลยคือเรื่องทิฏฐิเขาทำลายสัมมาทิฏฐิของเราข้อนี้ก่อนรายการนี้จึงมาฟื้นฟูไงฟื้นฟูให้พวกเราคนไทยรักษาสืบสารและต่อยอดที่องค์พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านได้ทรงกระทำไว้ให้แก่พวกเราเป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่มากธงชาติไทยเนี่ยมีคนคิดจะเปลี่ยนแปลงทำนองเพลงชาติมีคนคิดจะเปลี่ยนแปลงสีธงชาติมีคนคิดจะบิดเบือนความหมายธงชาติมันทำทั้งนั้นแหละไอ้พวกเนี้ยแล้วมันอยู่ในอำนาจด้วยอาตมาถ้าไม่รู้ไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกโยมหนังสือที่เป็นหลักฐานก็มีอยู่ชื่อนามสกุลของคนที่เป็นหัวหน้าในการจัดทำก็เห็นอยู่มีอยู่ในหนังสือนี่แหละถ้าอ่านชื่อนามสกุลออกไปเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะพาเป่านกหวีดปี๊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 ดนั่นแหละคนนั้นแหละรู้จักหรือยังว่าใครนั่นแหละตัวทำลายเลยแหละทำลายความหมายธงชาติบิดเบือนขององค์พระมหากษัตริย์หม่อมหลวงกาญตพงศ์วรวุฒิหรือหม่อมช้างรวบรวมหลักฐานข้อมูลไว้แล้วเตรียมที่จะดำเนินการในอนาคตเพราะมันเป็นหลักฐานที่มียืนยันอยู่ตลอดกาลเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนี่คือข้อที่สองคือเราต้องท่องจำความหมายพระราชทานธงไตรรงค์ให้ได้จำให้ได้ฮะรายการคดีโลกคดีธรรมถึงขนาดลงทุนจ้างนักร้องบริษัทใหญ่ๆแห่งหนึ่งให้ผลิตเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็มีอยู่แค่เพลงเดียวนี่แหละเป็นความภาคภูมิใจของรายการคดีโลกคดีธรรมนะฮะที่ได้อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์แบบฉบับสมบูรณ์มาใส่เป็นเนื้อร้องทำนองให้พวกเราได้ร้องกันในตอนท้ายรายการทุกวันโยมร้องกันให้ได้ถ้าร้องได้นั่นแหละเท่ากับว่าท่านท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้แล้วขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดนี่แหละคือบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์อาตมาภาพให้นักดนตรีค่ายดัง
ดังที่สุดในประเทศไทยก็แล้วกันจัดทำให้ผลิตให้ถ้าอยากจะทราบจะรู้เดี๋ยวค่อยเปิดเผยทีหลังว่าบริษัทไหนใครยังไงมีตัวตนฮะทุกวันนี้ยังอยู่พร้อมที่จะมาแสดงตัวตนได้เสมอเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะท่องจำได้แบบง่ายๆก็ร้องเพลงคดีโลกคดีธรรมให้ได้โยมเท่านั้นเองเหมือนอย่างที่วัดบ้านปลาคูนญาติโยมนักจัดรายการวิทยุแม่สุบินแสงศักดิ์ครูพ่อคำสอนสมอาสาเป็นต้นนะฮะเขาร้องกันเป็นล่ำเป็นสันเลยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างที่สุดยอดมากทำต่อไปนะโยมบอกลูกสอนหลานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเราให้จำกันให้ได้พอเราท่องจำได้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีบทสรุปอยู่ประการหนึ่งที่ต้องย้ำให้ทุกคนกล่าวในข้อที่สองก็คือสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นพูดไปเลยตมาท้าเลยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย77จังหวัดไม่มีผู้ว่าคนไหนกล้าพูดอย่างนี้เชื่อไหมอาตมากล้าท้าเลยไม่มีใครกล้าพูดหรอกข้าราชการสายปกครองของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดไม่มีใครสักคนหนึ่งกล้าพูดอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ไม่กล้าที่จะบอกชาวบ้านให้พูดตามแบบนี้เชื่อไหมทั้งที่องค์พระมหากษัตริย์พระราชทานความหมายไว้อย่างชัดเจนถูกต้องทุกประการแล้วก็ไม่สามารถจะแปลความหมายเป็นอื่นได้ด้วยแต่ข้าราชการกรมการปกครองทั่วทั้งแผ่นดินไม่นำพาของพระองค์ท่านหมายความว่าอย่างไรพวกท่านยังมีความจงรักภักดีอยู่จริงหรือจริงไหมลองพิจารณาตัวเองดูสิคุณไปฟังใครคุณไปเชื่อใครอยู่จึงไม่กล้าพูดคำนี้นายของคุณหรือนายของคุณคือใครแล้วนายของคุณไปรับแนวคิดจากใครมาอีกต่อหนึ่งแล้วคนนั้นคือใครล่ะยังไงก็ตามเถอะใครก็ตามเถอะที่คุณไปฟังเขาอยู่เนี่ยคนนั้นก็เป็นเพียงแค่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ใช่องค์พระมหากษัตริย์ที่ได้พระราชทานความหมายนี้ไว้แล้วคุณปฏิเสธได้ยังไงจริงไหมท่านผู้ฟังครูบาอาจารย์ที่เคารพเพราะฉะนั้นมึงจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะปฏิเสธในข้อนี้เลยจะต้องดำเนินการโดยส่วนเดียวเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พวกเราทุกท่านทุกคนต้องช่วยกันกล่าวคำนี้ให้ถูกต้องตรงกันสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นคนศาสนาอื่นจะมาน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะประเทศนี้เป็นประเทศพุทธชาวโลกก็เพิ่งจะยกย่องยกฐานะให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งโลกเมื่อเร็วๆนี้เองประเทศไทยเราแล้วบรรพชนเราองค์พระมหากษัตริย์ไทยของเราพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ก็ทรงนับถือพระพุทธศาสนากันมาตลอดตั้งแต่ครั้งยุคสุวรรณภูมิมาจนกระทั่งถึงลพบุรีล้านนาศรีสัชนาลัยไม่ว่าจะเป็นทวาราวดีไม่ว่าจะเป็นกรุงสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีจนกระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้องค์พระประมุขของชาติของแผ่นดินทรงเป็นพุทธมามกะทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นใครที่จะมาต่อต้านคัดค้านจะมาทำลายแนวทางที่ถูกต้องตรงนี้ระวังตัวให้ดีนะจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกกบฏระวังตัวให้ดีเพราะฉะนั้นเราจึงมีสิทธิ์ที่จะสืบสารรักษาต่อยอดพระราชปณิธานขององค์พระมหากษัตริย์ของเราด้วยความจงรักภักดีตามที่รายการคดีโลกคดีธรรมทำอยู่แนะนำอยู่รณรงค์อยู่เราไม่ได้เดินออกนอกลู่นอกทางแม้แต่นิดเดียวถ้าใครมากล่าวหาเราตำหนิเรามาห้ามเรานั่นแหละไอ้พวกกบฏ
ตมานี่กล่าวหาเลยกบฏเพราะฉะนั้นมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานเวลาเคารพธงชาติกลับมาจากโรงเรียนถามเขาหลานเอ้ยลูกเอ้ยโรงเรียนเขาสอนไหมสิ่งที่บ้านเมืองเราที่บรรพชนเราสืบสารรักษาต่อยอดกันมานานโรงเรียนเขาสอนไหมลูกสอนว่าไงเหรอตายายพ่อแม่เด็กถามกลับเราก็ตอบเลยที่สอนว่าสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นโรงเรียนเขาได้สอนไหมลูกเด็กก็จะตอบและเราก็จะรู้ทันทีว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันดูไม่ยากหรอกเพียงแค่นี้ก็รู้แล้วไงนี่แหละคือผลไงฮะผลจากการบริหารกิจการบ้านเมืองมันออกมาตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจึงเป็นเครื่องส่องให้เห็นถึงผู้บริหารกิจการบ้านเมืองด้วยว่าเป็นอย่างไรนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมทำรายการลักษณะเช่นนี้เพื่อหวังให้บ้านนี้เมืองนี้เดินกันให้ถูกทางอย่าเดินผิดทางกันอีกอย่าไปหลงเชื่อใครอื่นองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ตรัสเตือนพวกเราไว้แล้วนะพระนครนี้เป็นถิ่นที่ของคนนับถือพระพุทธศาสนามาแต่เดิมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปพระองค์ตรัสว่าเลยฮะตรัสว่าเลยว่าโลภล่วงเกินไปแล้วเพียงแค่นี้ถ้าคนมันมีสำนึกเนี่ยมันจะหลบมันจะลี้หนีหายไปเลยแล้วจะไม่ดื้อด้านเหมือนกับยุคปัจจุบันนี้ไอ้ปัจจุบันนี้ไอ้คนพวกนี้มันดื้อด้านมันไม่ยอมเอาไม่ยอมก็ต้องเจอกันสิเจอกับใครเจอกับพี่น้องชาวพุทธทั้งแผ่นดินทั้งประเทศทีนี้พวกเราที่เป็นพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกบาจิกาคฤหัสถ์ญาติโยมที่นับถือศาสนาพุทธน่ะเราจะเดินตามไอ้พวกนั้นพวกกบฏพวกนั้นหรือจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทองค์พระมหากษัตริย์ของเราเลือกเอาวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมให้เลือกเอาทุกคนคิดเองมีสำนึกเองอย่าให้ใครมาบังคับศาสนาพุทธไม่เคยบังคับพวกเราสอนให้พวกเราใช้ปัญญาพิจารณากันเองแล้วตัดสินใจซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากปัญญาเนี่ยแต่สิ่งที่เป็นความโง่ความเขลาเนี่ยมันไร้ค่าใครที่ไปหลงเชื่อตามคนอื่นอยู่ที่กระทำการตรงกันข้ามกับองค์บูรพมหากษัตริย์ของเราเนี่ยนั่นถือว่าคนโง่อาตมานี่กล้าพูดเลยว่าโง่แต่ถ้าใครยังดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทองค์บุรพมหากษัตริย์ของเราทั้งในอดีตและในปัจจุบันถือว่าเราเป็นคนที่มีปัญญาขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยเนื่องจากเวลาใกล้จะหมดโยมเชื่อไหมว่าเรื่องนี้ถ้าอาตมาภาพพูดเนี่ย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไม่พอท่านเชื่อหรือยังมันจะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่มาพูดให้พวกเราฟังกันมากมายเยอะแยะไปหมดซึ่งจากประสบการณ์ตรงที่อาตมาภาพไปสืบค้นข้อมูลไปติดตามสถานการณ์ต่างๆมาเนี่ยตลอด10 กว่าปีอาตมากล้ายืนยันได้เลยว่าอาตมาพูด3 ชั่วโมงไม่จบแล้วทุกคนก็จะได้ความรู้เยอะแยะมากมายแต่ไม่เป็นไรวันต่อวันแล้วกันโยมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามรับฟังกันต่อวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้อาตมาภาพจัดงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิของหลวงลุงเป็นวันแรกคือวันศุกร์ที่2 กันยายนเวลา 19 นาฬิกาณตึกมหาธาตุวิทยาลัย
วัดมหาธาตุยุวราชดังสฤษดิ์ใครที่สะดวกมาได้ก็ขอเชิญนะโยมนะจัดงาน3 วันขออนุโมทนาสาธุถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้ง3งามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จักริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ยิ่งเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดสะเดาะนพเคราะห์พิธีสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพและพุทธาภิเษกพระประจำวันนพเคราะห์จัดงานวันศุกร์ที่2 กันยายนพุทธศักราช 2565 โดยกราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระช่วงเช้า 9:30 นาทีเป็นรอบแรกรอบที่2 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันเนื่องในมหามงคลวโรกาสแห่งเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 อันเป็นปีมหาปีติยินดียิ่งของมหาชนชาวล้านนาและชาวไทยผู้มีจิตเลื่อมใสเปี่ยมล้นด้วยพลวะศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นปีที่เวียนรอบมาบรรจบครบ 144 ปีชาตกาลแห่งพระครูบาสลีวิจัยพระตนบุญตนยิ่งใหญ่ในเมตตาธรรม
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจริญพรสาธุชนนักศีลนักบุญพุทธบริษัททุกท่านร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาตามแนวสติปัฏฐานสี่สวดพระคาถาปารมี10 ทัศน์ตามฮีทหอยแห่งพระครูบาสลีวิจัยและสดับรับฟังพระเทศนาธรรมโวหารจากองค์พระมหาเถระผู้แตกฉานในอรรถธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปโดยจะเริ่มงานพิธีมหามงคลนี้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2565 เป็นวาระการครั้งที่ 1 ไปตราบกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนวันป่าเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงใหม่รวมได้วาระมหามงคล10 วาระ10 มหาปารมีปวงท่านมหาศรัทธานาบุญผู้มีความสนใจเข้าร่วมพิธีทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาสั่งสมปารมีทั้ง10 ทัศน์อันมีทานปารมีเป็นต้นและมีอุเบกขาปารมีเป็นที่สุดนั้นขอน้อมเจริญพรร่วมพิธีได้ที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และท่านที่มีจิตเจตจำนงประสงค์ใคร่ร่วมบำเพ็ญมหาทานปารมีถวายกันเทศแด่พระมหาเถระผู้แสดงพระธรรมเทศนาและถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้นขอน้อมร่วมทำบุญหรือแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์081-883-8752หรือที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์089-264-2485ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอมหาพลานิสงส์อันจะเกิดแต่เนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ของมหาศรัทธาทุกท่านอีกทั้งพระพุทธปารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระศรีสันเพชรหรือคลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมบุญจัดซื้อที่ดินถวายวัดกู่มาปินร้าง300 ปีบ้านป่าขุยหมู่ที่3ตำบลสันปูเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขยายพื้นที่วัดเพิ่มขึ้นเนื่องจากวัดมีพื้นที่น้อยจะทำการสร้างเป็นศาสนสถานที่ปฏิบัติธรรมสืบสานศาสนาต่อไปร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี772-015-2391ชื่อบัญชีวัดชัยสถานเพื่อบูรณะวัดกู่มาปินหรือร่วมบุญติดต่อโดยตรงที่พระธวัชชัยธีรปัญโย0801732709 065
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ก็มีความสนใจที่จะจัดทำหนังสือชุดความรู้เรื่องพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาทองสิริมังคโลศาสนบุคคลคุณภาพกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะมีการจัดพิมพ์ 2,500 เล่มภาษาไทย 2,000 เล่มภาษาอังกฤษ 500 เล่มท่านที่สนใจร่วมบุญบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 5111714-383 ชื่อบัญชีพระครูภาวนาโสภิตบุญญาวิสิทธิ์เมืองวงติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าสังเชียงใหม่โทร 0969521159 ได้ทุกวันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางแล้วก็สู่มีภาคก็เป็นการทำหน้าที่เป็นกระจกเงาของสังคมในรอบวันนะครับข่าวเหตุการณ์ของบ้านเมืองในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามก็เรียกว่าเหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายต่างๆนั้นก็เป็นธรรมชาติของการเกิดขึ้นนะครับของเหตุการณ์นะครับเรียกว่าข่าวสารสื่อสารมวลชนพี่น้องสื่อไทยสื่อเทศก็ทำหน้าที่เป็นกระจกเงากันครับก็ผมเกษตรเพชรสำเร็จก็ต้องขออภัยหลายท่านที่ติดตามข่าวชาวบ้านบางวันผู้ดำเนินรายการติดภารกิจด้านนอกก็ไม่ได้จัดรายการท่านก็อาจจะรอติดตามข่าวสารในรอบวันนะครับก็ต้องขออภัยมีแฟนขับรายการหลายท่านทั้งที่เป็นสื่อมวลชนด้วยกันแล้วก็ท่านที่เป็นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังซึ่งติดตามรับชมรับฟังท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.gawnawnews.com นะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์จากพี่น้องสื่อมวลชนจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคแล้วก็มีการรายงานข่าวจากต่างประเทศของพี่น้องสื่อมวลชนจากส่วนกลางอีกส่วนหนึ่งธรรมะก่อนข่าววันนี้นะครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในการบริหารบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ209ประเทศเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่ก็มีสภาพความเป็นอยู่ก็คือความเป็นมนุษยชาติของเรานะครับที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้อาจจะได้สัมผัสกับความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกันไปก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องของความสุขความทุกข์คนเราไม่ต้องการความทุกข์ต้องการความสุขแต่ในขณะที่เราได้ความสุขแล้วเราก็ยังไม่พ้นทุกข์เพราะเหตุว่าเรายังไม่รู้จักทางดับทุกข์นี่ก็คือเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่ามรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาส่วนเรื่องของทุกขสัจจะซึ่งเป็นผลสมุทัยสัจจะหรือว่าสมุทัยเป็นเหตุก็คือความอยากเพราะฉะนั้น209ประเทศมนุษยชาติเราจะเป็นประเทศใดๆก็ตามกำลังพัฒนารูปคือร่างกายพัฒนาจิตใจคือมันสมองหรือความรู้สึกนึกคิดนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทุกๆประเทศจะต้องพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจแต่ความสุขความทุกข์นั้นจะไม่เสมอเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเจอกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในเรื่องของความสุขความทุกข์ที่มากน้อยไม่เท่ากันแม้บุคคลในสถาบันครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกนะครับญาติพี่น้องก็อาจจะแตกต่างกันไปความสุขความทุกข์ความรวยความจนอะไรอย่างนี้หรือได้รับการศึกษาไม่มีการศึกษาก็แล้วแต่นี่แหละที่ชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ปรากฏนะครับเราก็ต้องย้อนไปที่เรื่องของการกระทำทางกายทางวาจาและทางจิตใจก็คือกรรมที่เราทำทางกายแสดงออกทางคำพูดหรือตัวหนังสือหรือทางอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์โซเชียลมีเดียทั้งหลายแล้วก็ทางจิตใจความรู้สึกนึกคิดชอบใจไม่ชอบใจหรือเฉยๆอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละเรียกว่าเราจึงไม่พ้นจากความทุกข์เราหวังความสุข
เมื่อได้ความสุขแล้วก็ยังกลับไปเป็นทุกข์อีกความสุขนั่นแหละเป็นวิปริณามทุกข์คือความสุขที่เจือเหมือนความสุขที่เจือด้วยยาพิษน้ำผึ้งที่เจือด้วยยาพิษเพราะว่าก็คือเราหลงอยู่ในความสุขแต่ความสุขนั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ก็ต้องกำหนดรู้ทั้งสุขทั้งทุกข์ว่าเกิดขึ้นทุกสุขเกิดขึ้นทุกสุขตั้งอยู่ทุกสุขดับไปอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างครับก็เป็นส่วนที่เราฝากไว้เป็นธรรมะก่อนข่าวประจำวันต่อขอบคุณหลายท่านที่เป็นแฟนรายการติดตามก็หวังว่าเราลิงก์ไปในสถานีเครือข่ายสถานีวิทยุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเราก็มีธรรมะก่อนข่าวฝากไว้ว่าเราควรจะได้แง่คิดที่จะไปติดตามข้อมูลข่าวสารวันนี้ตรงกับวันที่1 กันยายนพุทธศักราช 2565 ก็มีเรื่องราวที่เรามีมุมมองของผู้วิพากษ์วิจารณ์ก็มีเรื่องที่อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับมุมมองของผู้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็เราได้รับข้อมูลกันเข้ามานะครับจากวิสามัญบันเทิงสันสตอแมนนะครับเป็นผู้ที่มีมุมมองในเรื่องนี้ที่บอกกับท่านว่ามีวิจารณญาณนั้นอย่างไรเรื่องนี้ที่คอลัมน์นี้เขียนถึงหรือกล่าวถึงก็คือคุณสันสตอแมนก็บอกว่าในเรื่องของการบ้านการเมืองในคำพูดที่ว่าลองคิดดูถ้าเพ้อถึงขั้นว่าในเรื่องของนักการเมืองฝ่ายค้านก็ช่วยกระซิบนายเหนือหัวเถอะว่าพอได้แล้วครับนายหมายถึงฝ่ายค้านที่เป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับที่พยายามจะเรียกว่ามีวาทกรรมไม่จบไม่สิ้นคอลัมน์นี้จึงพูดถึงว่าพูดจาก็ไม่น่าเชื่อในสมองของแท้ถ้ามีเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะนำมาพิจารณาก็เป็นเรื่องที่หลายคนที่เคยอยู่ในกลุ่มนี้พรรคนี้ได้ถอยออกไปก็เป็นทำให้เขารู้สึกจุกเจ็บบ้างบางครั้งก็เหมือนหลอกกลุ่มหรือคนที่อยู่ในพรรคเดียวกันที่พูดถึงนี้ก็เป็นพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันของประเทศไทยก็คุยกันยาวไปเรียกว่ากระทบกระทั่งกันมากทีเดียวนะครับก็ฝากไว้ว่าคนเรานั้นมีมุมมองในเรื่องนี้ก็มีหลายคนทั้งเป็นศิษย์เก่าที่แบ่งพรรคแบ่งสีแบ่งฝ่ายแล้วก็แยกตัวไปนะครับในเรื่องของการบ้านการเมืองที่มีอยู่ในประเทศไทยตามยุคตามสมัยจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับวันนี้เราจะเปิดใจกว้างรับมุมมองของใครที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือนำมาเขียนถึงพูดถึงกล่าวถึงเราก็จะต้องเรียกว่าไปที่น่าส่องดูตัวเองว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงว่าถูกหรือผิดหรือใส่ร้ายป้ายสีอย่างไรมุมมองวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นระดับพรรคการเมืองหรือระดับท้องถิ่นก็ตามนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นมุมมองที่เราเห็นคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั้นอาจจะพยายามจะชี้เหตุผลนะครับก็เป็นเรื่องราวที่การบริหารบ้านเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านก็มีเป็นธรรมดาพอใจไม่พอใจก็มีมุมมองวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขอบเขตของกฎหมายไปทางด้านข่าวที่เกี่ยวกับข่าวภูมิภาคที่ทีมข่าวได้รายงานกันเข้ามาว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานกันเข้ามาโดยทางมติชนออนไลน์รายงานข่าวจากจังหวัดภูเก็ตนะครับว่าน่าสงสารหนูน้อยอายุ9 ขวบฉีดวัคซีนแล้วผมร่วงหน่วยงานในภูเก็ตเร่งเข้า
เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้ว31สิงหาคมที่ผ่านมาจากกรณีเพจหนึ่งได้รายงานแชร์โพสต์ว่าเด็กหญิง9 ขวบผมร่วงเพราะวัคซีนใช่หรือไม่น้องอายแค่นี้จะเติบโตมาอย่างไรจะมีปมไหมสื่อสังคมช่วยกันตรวจสอบส่งต่อเรื่องราวสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อยลูกสาว9 ขวบฉีดวัคซีนเข็ม2ประมาณเดือนพฤษภาคมพอถึงเดือนกรกฎาคมผมก็ร่วงจะหมดหัวเลยตอนนี้เกี่ยวกับวัคซีนไหมครับก็เป็นคำถามก่อนน้องนั้นไม่มีประวัติแพ้ยาปกติผมดกดำไม่มีกรรมพันธุ์คนในบ้านผมร่วงตอนนี้น้องมีอาการผมร่วงอย่างเดียวร่วงมากทีเดียวใกล้จะร้านแล้วหัวร้านแล้วผมไม่มีบนศีรษะไปตรวจตามคลินิกหมอผิวหนังเฉพาะและล่าสุดก็ตรวจกับหมอโรงพยาบาลหมอผิวหนังก็บอกว่าเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมน้องฉีดวัคซีนได้2 เดือนแล้วน้องมาติดโควิดเดือนกรกฎาคมอีกพอหายก็เริ่มผมร่วงมาตลอดน้องฉีดที่อาคารสนามบินภูเก็ตผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวัคซีนไหมแต่ปกติน้องก็แข็งแรงปกติทุกอย่างพอหายจากโควิดก็ร่วงหนักเลยตอนนี้เครียดมากสงสารน้องต้องใส่หมวกคลุมไปเรียนหนังสือล่าสุด 15:30 นาที31 สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นายบัญชาธนูอินทร์นายอำเภอถลางนายสถาพรวาจาสัตย์นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอถลางภูเก็ตก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถลางคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านสาคูนายขจรพงษ์ผู้เป็นพ่อนางจิรนันท์ผู้เป็นแม่เด็กหญิงเกลได้ร่วมประชุมหาข้อเท็จจริงและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงเกลที่โรงเรียนบ้านสาคูตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตด้านนายขจรพงษ์พ่อของน้องเกลกล่าวตอนหนึ่งว่าตอนแรกสภาพผมน้องปกติตอนไปฉีดวัคซีนมาแค่1 เข็มก็ไม่เป็นอะไรพอไปฉีดเข็มที่2อยู่มาประมาณเดือนกว่าคนที่บ้านติดโควิดกันทั้งบ้านน้องก็ติดโควิดไปด้วยในวันที่น้องติดโควิดก็มีอาการผมร่วงแต่ก็ไม่เยอะแต่พอนานไปผมร่วงเรื่อยๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุเพราะฉีดวัคซีนหรือเปล่าผู้เป็นพ่อกล่าวว่าสันนิษฐานแต่ปกติว่าน้องเป็นคนแข็งแรงเป็นเด็กมีการทำกิจกรรมคือเล่นกิจกรรมออกกำลังกายทุกอย่างแต่ตั้งแต่นั้นมาน้องก็ผมร่วงหมดเลยที่บ้านก็เครียดอยากวิงวอนให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูอาการของน้องผู้เป็นพ่อกล่าวเป้าหมายหลักก็คืออยากทราบสาเหตุของน้องว่าผมร่วงเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เพราะผมผู้เป็นพ่อก็บอกว่าพาน้องไปหาหมอหลายหมอมาแล้วถ้าเกิดจากวัคซีนจริงๆก็อยากให้เข้ามาเยียวยาดูแลรักษาแต่ใจจริงอยากให้คนมีความสามารถมารักษาน้องให้หายเรื่องนี้เกิดมาประมาณเดือนกว่าแล้วผมร่วงมาเป็นเดือนแล้วเครียดมาตลอดเลยลูกก็น่าจะเครียดแต่ทางบ้านทางครอบครัวทางโรงเรียนก็ให้กำลังใจว่าเดี๋ยวหมอรักษาก็หายก็ได้ใช้ชีวิตปกติแค่ผมร่วงอย่างเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกตินายขจรพงษ์ผู้เป็นพ่อกล่าวนะครับก็ในความรู้สึกของผู้เป็นพ่อกล่าวชี้แจงกับทีมข่าวส่วนนางสาวรัตนาวดีครูประจำชั้นน้องเกลก็กล่าวกับทีมข่าวตอนหนึ่งว่าตอนแรกที่เห็นเคสของน้องเกลก็ตกใจเหมือนกันเพราะไม่คิดว่าจะเกิดกับเด็กของตัวเองตอนแรกก็ปรึกษาคุณพ่อว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเป็นไปได้ไหมว่าเกิดจากการที่ฉีดวัคซีนเพราะทางโรงเรียนสำรวจให้ฉีดวัคซีนหลังจากนั้นก็เกิดอาการผมร่วงแต่ก็ไม่ทราบว่าเกิดเพราะสาเหตุอะไรว่าเกิดจากฉีดวัคซีนหรือไม่
ภูมิต้านทานของน้องแนะนำให้คุณพ่อไปปรึกษาแพทย์อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าหมอได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมก็ให้กำลังใจน้องตลอดเวลาและได้ปรึกษากับคุณพ่อของน้องแล้วให้กำลังใจน้องว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวไม่กี่เดือนผมก็งอกขึ้นมาอีกก็ทำให้น้องเขามีกำลังใจดีที่บ้านก็มีกำลังใจดีตลอดอยู่แล้วจากที่สังเกตน้องเกล ขอไปน้องเกลเดิมเป็นเด็กที่ร่าเริงพอเกิดเรื่องของน้องเองอย่างนี้ก็ทำให้มีความรู้สึกว่ามีคนรอบข้างทั้งครูทั้งพ่อแม่ให้กำลังใจดีทั้งที่บ้านที่โรงเรียนเพื่อนก็ให้กำลังใจโดยนางสาวสินีนาถวิมลพันธ์รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาคูก็กล่าวกับทีมข่าวเพิ่มเติมว่าทางโรงเรียนจะช่วยดูแลน้องในช่วงเวลาเรียนที่มาใช้ชีวิตในโรงเรียนให้น้องมีความสุขให้มีสุขภาพจิตที่ดีในเรื่องของอาหารการกินอาหารกลางวันก็ให้ครบ5 หมู่ไปตามโปรแกรมของไทยสคูลและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องลงมาดูแลให้กำลังใจกับผู้ปกครองและให้แนวทางที่จะรักษาน้องและมีประเด็นติดปัญหาติดขัดตรงไหนก็ให้คุยกับคุณหมอโดยตรงส่วนทางด้านน้องเกลก็กล่าวกับทีมข่าวว่าเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านสาคูอยู่ชั้นป.3 อายุ8 ขวบสาเหตุที่ผมร่วงเนื่องจากแพ้วัคซีนและโรคโควิดมาเพราะไปฉีดวัคซีนมาผมร่วงมานานแล้วประมาณเดือนกว่าๆตอนนี้ยังไปโรงเรียนปกติตอนไปโรงเรียนใส่ผ้าคลุมหัวรู้สึกอายเพื่อนเสียใจที่เป็นแบบนี้บอกเพื่อนว่าผมร่วงและเสียใจพ่อแม่บอกว่าเดี๋ยวหัวร้านสักพักเดี๋ยวก็หายแล้วรู้สึกเสียใจอยากให้ผมที่ร่วงกลับมาเหมือนเดิมอยากให้ผมเหมือนเดิมกลับมาตอนนี้เพื่อนๆก็ให้กำลังใจเพื่อนบอกว่าสู้เดี๋ยวก็หายเองน้องเกลกล่าวกับทีมข่าวส่วนทางด้านนายบัญชาธนูยินนายอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวกับทีมข่าวว่าวันนี้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมน้องและให้กำลังใจน้องและดูว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรและมีแนวทางอะไรที่จะดูแลรักษาซึ่งทางคุณหมอก็ได้อธิบายแล้วว่าขณะนี้ต้องให้แพทย์วินิจฉัยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมีแนวทางในการรักษาอย่างไรซึ่งจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหมอก็จะนัดไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตในวันที่2 กันยายนที่จะถึงนี้ส่วนทางด้านนายสถาพรวาจาสัตย์นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอถลางภูเก็ตก็กล่าวกับทีมข่าวว่าทางสาธารณสุขชี้แจงว่าตอนนี้ในขั้นตอนการดูแลของแพทย์ในเรื่องการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเป็นผู้ดูแลนะครับเราไม่ได้มองไปเรื่องของวัคซีนเสียทีเดียวเป็นเรื่องของแพทย์ที่จะวินิจฉัยกระบวนการว่าถ้าเป็นผลกระทบอย่างไรตอนนี้เรื่องอยู่ในการทรงตัวการรักษาทางโรงพยาบาลถลางก็ได้ทำหนังสือมายังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตซึ่งสุขภาพของน้องก็แข็งแรงสมบูรณ์ปกติส่วนรายละเอียดการรักษาอยู่กับแพทย์นายสถาพรกล่าวนะครับก็ข่าวคืบหน้าจะได้รายงานข่าวนี้นะครับก็ขอบคุณมติชนออนไลน์รายงานข่าวภาพข่าวนะครับก็เป็นเรื่องของน้องเกลที่ผมร่วงแล้วก็มีศีรษะร้านนะครับก็เป็นข่าวที่ทำให้ส่งผลกระทบทางด้านจิตใจทั้งผู้ปกครองครูอาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าไปเยียวยาดูแลคือคุณหมอนะครับจากโรงพยาบาลถลางส่งตัวไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับข่าวคืบหน้าทางทีมข่าวจะได้รายงานให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวภูมิภาคจากจังหวัดภูเก็ตได้รายงานข่าวนี้กันเข้ามาจากมติชนออนไลน์ข่าวอื่นๆในช่วงนี้ก็มีเรื่องที่เราติดตามข้อมูลกันอยู่นะครับหลากหลายเรื่องราวโดยเฉพาะ
ข่าวจากต่างประเทศทั้งช่วงนี้เราก็ติดตามข้อมูลกันเพื่อให้เราได้รับรู้รับทราบโดยทีมข่าวจากแนวหน้าออนไลน์รายงานข่าวต่างประเทศว่าเกาหลีใต้เลิกบังคับตรวจโควิดก่อนเข้าประเทศเริ่ม3 กันยายนนี้31 สิงหาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ประกาศว่าตั้งแต่วันเสาร์ที่3 กันยายนที่จะถึงนี้ผู้ที่เดินทางเข้าเกาหลีใต้ทั้งชาวเกาหลีและชาวต่างชาติจะไม่จำเป็นต้องยื่นผลตรวจโควิด -19 แบบ PCR ที่เป็นลบก่อนออกเดินทางแล้วแต่ยังต้องตรวจหาเชื้อโควิดแบบ PCR ภายใน24 ชั่วโมงหลังเดินทางมาถึงการผ่อนคลายมาตรการล่าสุดมีขึ้นในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันในเกาหลีใต้ลดลงจากระดับ 180,000 คนเมื่อช่วงกลางเดือนมาอยู่ประมาณ 100,000 คนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาการตัดสินใจมีขึ้นหลังจากคณะกรรมการที่ปรึกษาโรคติดเชื้อแนะนำรัฐบาลให้ยกเลิกข้อบังคับแสดงผลตรวจแบบ PCR ก่อนเข้าประเทศขณะที่ปัจจุบันนักเดินทางขาเข้าต้องแสดงผลตรวจโควิดแบบ PCR ที่มีผลเป็นลบภายใน48 ชั่วโมงหรือผลตรวจแบบ ATK ภายใน24 ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศนะครับนอกจากนี้รัฐบาลเกาหลีใต้มีแผนฉีดวัคซีนมีประสิทธิภาพป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.5 ที่เป็นสายพันธุ์หลักในการระบาดระลอกล่าสุดในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ก็มุ่งฉีดให้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปหรือผู้มีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มขณะที่สถานการณ์ระบาดมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 13,961 คนทำให้ยอดสะสมเพิ่ม 23,246,398 คนมีผู้เสียชีวิตรายใหม่ 75 รายทำให้ยอดสะสมเพิ่มเป็น 26,764 รายตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเมื่อเทียบกับช่วงสูงสุด 180,000 คนในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาท่ามกลางการระบาดของสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวจากเกาหลีใต้ไปทางด้านข่าวต่างประเทศที่เป็นความคืบหน้าของจีนโดยแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานข่าวว่าภารกิจคืบหน้าจีนเผยผลดาวเทียมสำรวจดวงอาทิตย์31 สิงหาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวจินหัวรายงานว่าองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนแถลงว่าจีเหอดาวเทียมสำรวจดวงอาทิตย์ดวงแรกของจีนสังเกตการปะทุของดวงอาทิตย์เกือบ100 ครั้งแล้วเสร็จสิ้นการทดสอบและทดลองในวงจรหลายรายการเจ้าเจียนหัวหน้านักออกแบบประจำโครงการเก้าเฟิร์นกล่าวในงานแถลงความคืบหน้าของดาวเทียมซีเหอว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ได้จากการสังเกตการณ์ของดาวเทียมข้างต้นถูกนำไปเผยแพร่อย่างเป็นทางการและแบ่งปันกับทั่วโลกดาวเทียมซีเหอถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเดือนตุลาคมปีก่อนและปฏิบัติงานในวงจรแบบสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ที่มีความสูงเฉลี่ย517 กิโลเมตรโดยมีเครื่องถ่ายภาพเส้นสเปกตรัมไฮโดรเจนถึงอัลฟาเป็นอุปกรณ์หลักเจ้ายังกล่าวถึงว่าดาวเทียมดวงนี้จับภาพโครงสร้างสมบูรณ์ของเส้นสเปกตรัมไฮโดรเจนอัลฟาซิลิคอนที่เป็นกลางและไอคอนที่เป็นกลางในวงจรได้ครั้งแรกของโลกซึ่งสามารถสะท้อนลักษณะการปะทุของดวงอาทิตย์โดยตรงองค์การตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานในวงจรและการประยุกต์ในทางวิศวกรรมของเทคโนโลยีแพลตฟอร์มดาวเทียมซีเหอซึ่งมาพร้อมความแม่นยำและความเสถียรสูงเป็นพิเศษภายใต้ความร่วมมือกับบริษัทวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอวกาศของจีนมหาวิทยาลัยหนานจิงสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน
เจ้ากล่าวเพิ่มเติมว่าแพลตฟอร์มดาวเทียมใหม่นี้แตกต่างจากแบบดั้งเดิมเนื่องจากใช้งานเทคโนโลยีการควบคุมแม็กเลฟเพื่อรับรองว่าการบันทึกภาพจะ ไม่ได้รับผลกระทบจากการสั่นสะเทือนรวมถึงเพื่อให้ได้ภาพที่เสถียรและแม่นยำยิ่งขึ้นพร้อมคาดการณ์ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในหลายภารกิจอวกาศของจีนในอนาคตเช่นการสำรวจระยะไกลความละเอียดสูงการตรวจจับดวงอาทิตย์แบบ3 มิติตลอดจนการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบนะครับก็ขอบคุณแนวหน้าออนไลน์ที่ได้รายงานข่าวต่างประเทศเรื่องนี้กันเข้ามาวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรเพชรธนิตบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและพี่น้องสื่อมวลชนในส่วนของภูมิภาคทั้งสื่อไทยสื่อเทศที่ได้รายงานข่าวก็เป็นส่วนหนึ่งของกระจกเงาของสังคมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.9hnanews.com ขอบคุณเครือข่ายสถานีวิทยุที่ได้รายงานข่าวขอบคุณในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นวิทยุออนไลน์ทีวีออนไลน์ในส่วนของข่าวสารข่าวชาวบ้านวันนี้ขอทุกคนทุกท่านได้ปฏิบัติภารกิจประจำวันเดินทางขึ้นร่องใต้ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาประจำภูมิภาคเดินทางปลอดภัยโชคดีสวัสดีครับวันนี้มาปะกันอีกในรายการปกิณกะแห่งธรรมะกิณกะแห่งธรรมะสเพหิระก็มาปะกันเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้เนาะและก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้โดยตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่มาปะกับญาติกับโยมเป็นประจำเอาละญาติโยมต่อไปเอามาไหว้พระสวดมนต์นำสิ่งดีๆไว้ในจิตในใจของเฮาเพื่อว่าเอาจะได้มีความสุขไปข้างหน้าเอาว่าพร้อมกันนะบัดนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวคำนมัสการว่าเถิดกันไปเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉ
ชามิกรมอุตุประกาศได้บอกว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวาตอนเจ้ามาจนถึงปัจจุบันเวลาบัดเดี๋ยวนี้แถวบริเวณวัดหนองตองและใกล้เคียงไม่มีฝนตกหนักแต่ว่าตกเย็นมาประมาณ4 โมงกว่าคือ16 นาฬิกากว่าก็มีลงมามิดมัดได้สักกำก็หายไปตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีฝนตกอีกบ้านพ่อแม่พี่น้องญาติโยมไม่ออกที่อยู่วังเหนือลำพางเป็นจะได้ ฝนตกก็ทั้งแจ้ห่มเป็นจะได้ผ่องฝนตกบ่โยมทั้งหลายเมื่อตะวันวาเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้นั่งจาสนทนาธรรมกับญาติกับโยมเพิ่นก็เป็นด็อกเตอร์เนาะแต่เอานี่ไม่ได้เป็นด้วยเปิ้นเรียนจบนักธรรมชั้นเอกเรียนจบการศึกษาผู้ใหญ่ระดับ5คือม.6 เลยมาได้ต่อปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์เหมือนกับเปิ้นแต่ด็อกเตอร์คนนี้เป็นคนวัดคนวาหุ่มกินหุ่มตาลหุ่มในเรื่องของศีลธรรมเพราะว่าเป็นชาวพุทธอย่างที่แท้จริงถึงครอบครัวญาติโยมพอออกไม่ออกแต่ว่าเป็นมาไว้มาสาก็เลยมีโอกาสให้นั่งสนทนาธรรมกันสิ่งที่มาสนทนากันนั้นก็อู้กันถึงเรื่องคุณค่าของคนเป็นก็เริ่มต้นว่าโอ้หลวงพ่อคนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางเตื้อก็บอกว่าเป็นชาวพุทธแต่บหันไหว้พระสวดมนต์บหันปฏิบัติตามหลักศีลหลักธรรมในตามพุทธศาสนาสักต่อใดแล้วก็บางท่านบางคนนั้นก็ยังว่านั่นก็ว่าอย่างนอกไม่ได้ยมด็อกเตอร์เพิ่นก็เหมือนเพิ่นก็มาวัดแต่เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นก็มีศีลเนอะเท่าที่พ่อเพิ่นนี้จึงมีธรรมโดยเพิ่นปฏิบัติโดยแต่บางคนนี่ถึงเมาไหนเลยมาสร้างคุณค่าแก่ตัวเองดอกเตอร์คิดอย่างอันกะมันเป็นแค่เนี้ยท่านพระครูพี่น้องก็เรียกว่านั่งสนทนากันพูดถึงกล้าของคนคนนี้ในเมื่อมีชีวิตอยู่เนี่ยญาติโยมเอามักจะได้ยินเป็นว่ากล้าของคนอยู่ที่ผลของงานถ้างานดีกล้ามันก็ดีงานบ่ดีกล้าก็บ่ดีเอาสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบอู้กันแต่มาก็ว่าเอายกตัวอย่างรถยนต์เนาะที่มันวิ่งไปวิ่งมาตามถนนหนทางนะท่านด็อกเตอร์มันชื่ออย่างเดียวรถยนต์รถจักรยานยนต์แต่ละรถยนต์แต่ละคันนั้นจะมียี่ห้อมีกามันประกาศว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ทีนี้ราคาของมันเนี่ยก็เลยแตกต่างกันไป
เหตุที่มันแตกต่างกันไปนั้นเพราะคุณค่าของมันน่ะมันแข็งแกร่งมันสูงกว่ามันดีกว่ามั่นคงกว่ารถยนต์นั่นน่ะบางคันราคา7-8 แสน4-5 แสนบางคันนั้นก็ตกเป็นล้านปลาย2 ล้าน3 ล้าน4-5 ล้านเป็น30 ล้านปุ่นน่ะ มันก็รถยนต์อย่างเดียวกันนะแต่ว่าคุณค่าของมันเนี่ยราคาของมันเนี่ยมันแตกต่างกันเหมือนคนเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพุทธนะดอกเตอร์อย่างเขาจงว่าพุทธซีแลนด์ก็มีเป็นเจ้าพุทธแต่มันบัดตื่นสักเตื้อมันรับสนิทไม่คิดทำอะไรมันก็อยู่ของมันเฉยๆทำบาปทำกรรมไปจวนไปไหว้พระสวดมนต์นี่เขาตึ้มมาหรอกไปนี่อย่างไปได้กินอย่างนั้นหมัวกับวัดกับวาไปได้กินอย่างแม่นเนาะไปได้กินอย่างอ่ะก็มันไปได้สร้างคุณงามความดีนะกะถ้าอู้เขานะด็อกเตอร์บางเตื้อนี่เขาว่าอยู่ไหนก็ได้สร้างความดีไปวัดสร้างบาปก็ได้สร้างบุญก็ได้อยู่บ้านสร้างบุญก็ได้สร้างบาปก็ได้แต่เต้าที่ดูมันเนี่ยที่มันอู้นั่นน่ะมันสร้างบาปมันสร้างบาปสร้างกรรมสร้างสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมเมาเหล้าวันค่ำไปปอจุวันนั้นหลอกคนนี้อันฆ่าสัตว์ทั้งปวงมันต้องฆ่าอยู่ตลอดเป็นอาจินของมันแม่นอยู่ที่ไหนสร้างก็ได้บุญอยู่ที่ไหนสร้างก็ได้ความดีมันอยู่ที่ตัวมันมาสร้างคุณค่าของมันเนี่ยในด้านของศีลธรรมความดีมันก็เลยตกต่ำมันก็เลยตกต่ำบางคนมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีสัมปติแต่ว่ามีของโก้ของโกดมีเฝ้าอยู่บ่ได้บ่กินบ่ใจบ่กินบ่ทานบ่นุ่งบ่ห่มหยังมีเงินนักพอเหมือนกระยาจกเนี่ยนั่นด็อกเตอร์บางคนนะผู้ด็อกเตอร์ฟังเนี่ยด็อกเตอร์ก็คงจะหันแล้วเนาะครับผมนี่แหละ มันนั่งอู้กันหมดหรออู้ธรรมะมันเข้ากันลงบางคนนี่เปิ้นจ่าล่ำจ่าโรยนะหาโต๊ะกินคำเปิ้นพยายามสร้างคุณค่าของเปิ้นคำว่าชาวพุทธของเปิ้นเนี่ยบัดได้ขาดวันศีลวันธรรมมีการมีงานเรื่องบุญเรื่องศีลเรื่องธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติตามศีลธรรมเปิ้นก็ทำมาตลอดตัวถึงจะทุกข์ยากอับจนหาเจ้ากินคำถ้าอู้ไปคุณค่าในด้านศีลธรรมในการสร้างคุณงามความดีคนมอกเมื่อนั่นนะโอ้ด็อกเตอร์สมเข้าใจเหมาะอันอย่างเมื่อ ก็คือว่าคนเปิ้นบัดล่ำบัดรวยบ่มีทรัพย์สมบัติตกจนแท้เปิ้นก็บาดจนแต่เปิ้นก็พอมีกินมีใจแต่คุณค่าในด้านศีลธรรมเนี่ยในด้านแห่งความดีเปิ้นสูงมันมีค่าตรงกันข้ามกับคนที่เปิ้นมีแต่ว่าเปิ้นได้สร้างค่าแห่งความดีไว้ฉะนั้นน่ะเรื่องคุณค่ามันจะแตกต่างกันเหมือนกับวิทยุเนาะ วิ
วิทยุมือถือนี่นะหรือโทรศัพท์นี่นะบางอย่าง2 ปัน 3 ปันจะได้ก็ได้เสียเว้ยหมดบางชนิดบางยี่ห้อ7-8 ปัน10,000 20,000 30,000 40,000ความเร็วของมันก็ผิดกันความทนทานของมันก็ผิดกันจ้องใจของมันก็ผิดกันมันกันคุณภาพบดีราคามันก็ต่ำฉะนั้นคนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันแต่มันเหมือนกันนะมีตาหูจมูกลิ้นมีอวัยวะเพศเหมือนกันหมดแต่บางคนเนี่ยมันเป็นคนอย่างเดียวกันแต่มันเหมือนกันนะแม้แต่รูปร่างลักษณะก็เหมือนกันโยมทั้งหลายลองคิดดูบางคนเกิดมามีสติปัญญาบรรจบสูงนะแต่มีสติปัญญามีความสามารถไหวพริบปฏิภาณดีแก้ปัญหาเฉพาะในสามารถสร้างหลักฐานความเป็นอยู่ของชีวิตตัวเองให้อยู่ดีได้ก็เพราะมันเป็นคนมีสติปัญญาตาไปพอให้น้อยหูฟังให้น้อยเป็นคนตากว้างหูกว้างฟังเป็นอู้ฟังเป็นจ๋าในสิ่งที่ดีๆตาพอปัญญาอย่างเป็นอย่างอันเป็นทำอย่างใดเป็นหนึ่งล่ำถึงร้อยท่านทั้งหลายบางคนมีความโม้ท่วมหัวเอาตัวมารอดก็ไปติดคุกติดตารางเนี่ยเสื่อมเสียวงตระกูลเสื่อมเบียพี่เบียน้องญาติทั้งหลายตัวเพราะมีความโม้ท่วมหัวแต่เอาตัวมารอดแต่บางคนนั้นน่ะมันมีความสามารถสร้างสิ่งที่ดีๆได้สร้างฐานะความเป็นอยู่ของตัวเองได้ญาติโยมขอฝากอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยการดำเนินชีวิตอยู่ของเราเนี่ยโยมตาขายก็ถึงวันอับจ้างก็ถึงวันเนาะสิ่งที่บอกควรอวดก็คือรายได้ของตัวเองแต่ว่านี่ได้3,000 บาทบางวันก็2,000 บาทบางวันก็ได้มาเป็น5,000 6,000 7,000บางวันก็ได้เป็นหมื่นอวดอู้เพิ่นฟังอย่างว่าต้องอวดเป้าหมายแห่งชีวิตก็บ่ได้บ่ได้อวดทำไปตามเป้าหมายของตัวเอาสร้างคุณค่าสร้างฐานะสร้างอะไรอย่างก็จ้างเถอะจะขายจะเปิดร้านจะทำอะไรอย่างก็ตามตั้งเป้าหมายไว้แต่พอดีไปบอกกับคนอื่นฟังเดี๋ยวนี้จะทำนั้นทำนี้หรออวดไปก็ได้อีกประการหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยนะญาติโยมไม่ว่าโยมกับอาตมาภาพเราได้มันนั่งอยู่อย่างยากการงานอย่างได้กินได้อยู่ได้ได้จ๋าได้ฟังได้หูได้หันกันอย่างเงี้ยที่ลืมบ่ได้ที่สุดคือพ่อแม่ถ้า
ลืมพ่อลืมแม่นี่แย่ที่สุดแสดงว่าเกิดมาเสียชาติเกิดเพราะลืมผู้ที่ให้กำเนิดและชีวิตของตัวเองนะรายได้บอกวนอู้ไปฟังเป้าหมายชีวิตก็บอกวนอู้ไปฟังแต่ตั้งใจทำจนสำเร็จเมื่อสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามบุคคลลืมบัดคือพ่อแม่นอกนั้นในฐานะเป็นเจ้าพุทธเอาก็ลืมไปได้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องกินเรื่องทานเรื่องเจริญเมตตาภาวนาศีลธรรมต้องมีอยู่ในจิตในใจโยมทั้งหลายถึงเอาเกิดมาบะล่ำบะโรยบะเหมือนเปิ้นเอาว่าต้องตั้งเป้าหมายตั้งความพยายามไว้ลองพ่อกะหนูตัวน้อยๆนะมันยังขุดหูอยู่ได้เนาะพึ่งมันยังสร้างรังได้ต่อก็ยังสร้างรังได้นกกระจอกกระจิบยังสร้างหางมันได้ต้องแล้วก็งามด้วยนะที่มันจะห้อยต้องแต่งตามต้นไม้ตามกิ่งเป้าในสมัยก่อนน่ะประเดี๋ยวบอกข้างหันเอาเว้ยตัวมันจ้าใหญ่นะไปกาบหญ้าที่ไหนมั้งเอามาแปลงงางมันเนี่ยยมหนูก็สามารถขุดรูอยู่ได้นกกระจิบกระจอกต่างๆก็อุตส่าห์สร้างรังมันได้โหเราเกิดมาเป็นคนเอาสร้างมาได้ฐานะของตัวเองก็ดีมาได้มันต้องได้นอกจากเอาจะไปสมเลเทเมาหน้ากะขี้ขาหน้ากะเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกงเอาเบิ้ลพิษศีลพิษธรรมหน้ากะนอกใจผัวนอกใจเมียนี่ระวังเนอะระวังจะไปมีถ้ามีมันเดือดร้อนประจุมันก็จะจุมาหลอกมันก็จะหลอกโยมทั้งหลายต้องมีศีลมีธรรมอยู่ประจำจิตประจำใจต้องมีความพยายามสร้างฐานะของตัวเองนี่ให้ได้ให้ประสบผลสำเร็จนี่ก็ฝากไว้กับพอออกไม่ออกแต่ก็เช่นกันเอาว่าปากเปิ้นหมื่นละได้เป็น10เป็น20 ปีกว่าเมื่อเป็นเน้นเป็นตุเคยไปเทศแต่บางอันกันเป็น20 ปีเนาะยมแสงล่าดาวเรืองนี่นะเพิ่นอยู่ในเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเพิ่นพาลูกสาวมาทำบุญใส่หน้ากากกันเตียวเข้ามาเอาก็หมูจับเปิ้น แต่เปิ้นจำเขาได้เขาเป็นตัวเจ้าหรอกนี่ไผ่วะนะแล้วก็จับหน้ากากอ๋อยมกา ก็บอกไปตะกี้แล้วเนาะชื่ออย่างเปิ้นก็75แต่มาก็76เปิ้นเดียวนะโมละแข้งขาบักคดีละ ว่าเข้าเสียไปละยางมันหิหัวแล้วเนาะก็มาทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็ถวายก็เช่นเดียวกันแฟนรายการธรรมะ
แม่อำไพกองราชเนี่ยอ้นบ้านแม่คือพร้อมกับยมดำรงยมอำพรมูลศรีนี่ก็อยู่แม่คือพุทธนายสวัสดิ์รอดเทศคุณพัฒนากองราชเด็กชายณัฐพงศ์กองราชนี่ก็มาเยี่ยมมาใจมาเอี่ยวมาหามาทำบุญซื้ออาหารมาถวายตุลุงขอบใจนักๆเนอะได้ฉันละขอบใจนักๆอันนี้ได้กินก็เพราะธรรมะมาพบมาปะก็เพราะธรรมะถ้าจิตใจบ่มีธรรมะทอกปะมันนี่อย่างตัวเจ้าเข้ามานี่อย่างวัดขย้อนเป็นมีศีลมีธรรมที่เป็นเจ้าพุทธนะเป็นถึงไม่เอี่ยวมาใจมาหามากินมาทานสปะสเปดอันนี้ก็ขอบใจนักๆเอาละญาติโยมวันนี้อู้ไปอู้มาเนาะอันเวลาก็พอสมควรละอายุวันโนสุขังพลังพบกันไม่เนอะโอกาสหน้าเจริญพร